ระผู้นำธรรมคำแผ่นดินไทยดำรงพระธรรมวินัยวิสุทธิใสนอกในงดงามหาได้ยากยิ่งในแผ่นดินที่แดนสยามน้อมอัญชลีวาดขออนุญาตเอ่ยนามก้องไปในโลกทั้งสามท่านคือหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวสิ้นความว้าวุ่นขุ่นมัวจิตใจล้วนใสกระจ่างพบทางสว่างและช่ำเย็นวิสุทธิธรรมแห่งใจกว่าจะได้มาท่านทนฝืนตนฟันฝ่าแทบล้มเลือดตากระเด็นไม่ห่วงใยว่าตายหรือเป็นจนได้เห็นแจ้งจริงยิ่งในอุราเทพเทพินอินพรหมยมยักษ์ชื่นเย็นรู้เห็นประจักษ์ยิ่งนักในธรรมหลวงตาแสนเทิดทูนด้วยรู้คุณค่าเคารพบูชาศรัทธาเปี่ยมล้นมานานท่านทรงเคราะห์ทั้งโลกและเทวโลกดังหยาดอุทกชุ่มโชคโลกพรหมพิมานแต่ประเภทปัทภปรมาตกลับมาต่อต้านและอีกมากมายไม่รู้ซึ้งในคุณท่านยังเอิญอัปมาณมีการกลัวบาปกรรมก่อนหลวงตาจะลาสังขารอนุปาทิเสสนิพพานขาดขันเหลือเพียงแต่น้ำโอ้ชนเอ่ยอย่าเฉยมองข้ามรีบมารับบุญหนุนนำล้ำเลิศจริงยิ่งจากหลวงตาเมตตาล้ำวังน้ำสัตว์พ้นวิโยคแผ่ไปดังสายลมโบกทั้งโลกและพรหมพิมานไม่เว้นว่างเลยแม้เพียงสักวันหวังใจให้ทุกวิญญาณทั่วทั้งพวงเลยล่วงบ่วงกรรมก่อนหลวงตาจะลาสังขารอนุปาทิเสสนิพพานขาดขันเหลือเพียงแต่น้ำโอ้ชนเอ่ยอย่าเฉยมองข้ามรีบมารับบุญหนุนนำล้ำเลิศจริงยิ่งจากหลวงตาหลวงตาม
เมื่อวันที่ 4 มีนาคมคือเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานที่ผ่านมาในช่วงเช้าก็มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายภัตตาหารเพลเช้าแล้วก็ได้ทำพิธีขอขมาศพของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนและอาราธนาศพของหลวงตาลงจากศาลาการประเรียนเพื่ออัญเชิญมาประดิษฐานณเมนและมีการเชิญโกรธศพแห่เวียนนะคะแล้วก็มาเชิญมาตั้งที่ศาลาด้วยนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2554 ช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาค่ะคณะญาติโยมที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาพักค้างแรมภายในวัดกว่า 30,000 คนทีเดียวมีการร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายแก่หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนนะคะแล้วในเวลา 10 นาฬิกาค่ะมีการทำพิธีขอขมาจากหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนด้วยนะคะค่ะครับในการเคลื่อนสรีระหลังสังขารพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมยานบุรีหลวงปู่จันทร์ศรีจันททิโพนะครับแล้วก็นับเป็นพระมหาพระกรุณาธิคุณนะครับเป็นล้นพ้นนะครับที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะพระองค์ท่านได้ร่วมในการเชิญสรีระร่วมขบวนนะครับในการเชิญสรีระหลวงตาจากศาลาที่ตั้งมาเป็นกุศลแล้วมาสู่เมนชั่วคราวนะครับที่ด้านหน้าวัดป่าปันตาดครับมีการจัดรูปขบวนเพื่ออัญเชิญหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงตานะคะแล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 อัญเชิญขบวนหีบขึ้นสู่จิตกาทานนะคะขบวนอัญเชิญหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงตามหาบัวได้นำโดยหลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโปวัดโพธิสมพรอำเภอตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหลวงปู่บุญมีปริปุณโญวัดป่าบ้านนาคูนอำเภอบ้านผือนะคะจังหวัดอุดรธานีและหลวงปู่ลีกุศลพุทธโรนะคะวัดภูผาแดงอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีและมีพระอาจารย์อินทวายสันตตัสสโกนะคะเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อยตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีและนอกจากนั้นก็ตามด้วยพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มีพรรษามากกว่า40พรรษาค่ะในการเคลื่อนสรีระของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนเมื่อวานนี้นะคะก็มีน้องสาวขององค์หลวงตานะคะคือคุณแม่จันดีโลหิตดีเข้าร่วมเคลื่อนสรีระหลวงตาค่ะซึ่งขบวนก็ได้เลี้ยวผ่านไปตามถนนจากนั้นก็เลี้ยวผ่านหน้าพระพารับเสด็จแล้วก็คณะพระสงฆ์ได้นำสรีระหลวงตาขึ้นบนจิตกาฐานนะคะตลอดระยะทางที่เคลื่อนสรีระของหลวงตามหาบัวนั้นก็ปรากฏว่าพุทธศาสนิกชนกว่า 50,000 คนนะคะก็โมทนาสาธุพร้อมเปล่งเสียงสาธุไปตลอดเส้นทางค่ะเรียนท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเมนชั่วคราวนะครับในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะครับก็เป็นการจัดสร้างนะครับที่เรียบง่ายนะครับตามปฏิปทาของพระป่านะครับคือไม่มีการประดับตกแต่งที่สวยงามนะครับเน้นความเรียบง่ายเป็นหลักนะครับลักษณะของเมนนะครับก็จะมีความหมายนะครับที่สำคัญนะครับก็คือลักษณะของเมนจะเป็นรูปทรงกลมนะครับ3 ชั้นนะครับในชั้นแรกนะครับความหมายของเมนนั้นก็คือหมายถึงศีลนะครับชั้นที่2สมาธินะครับชั้นที่3ก็หมายถึงปัญญานะครับถ้าว่าไปแล้วนะครับก็คือชั้นล่างสุดก็คือศีลเป็นที่รองรับสมาธินะครับชั้นที่2เมื่อสมาธิพร้อมแล้วนะครับชั้นที่3ก็คือปัญญานะครับเป็นส่วนที่รองรับปัญญาในส่วนบนสุดก็คือจิตกาทานนะครับเป็นที่ตั้งสรีระหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะครับความหมายในตรงนี้ก็คือหมายถึงวิมุตติคือความหลุดพ้นนะครับข้างบนสุดนั่นก็คือกรดนะครับเป็นกรดใหญ่นะครับ
ที่พระป่านะครับเวลาท่านจะปฏิบัติธรรมนะครับในสถานที่ต่างๆก็จะมีอุปกรณ์ที่สำคัญคือใช้กรดนะครับเป็นที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมนะครับในการเดินธุดงค์ต่างๆลักษณะกรดนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด38ซี่ความหมายนั้นก็คือมงคล38ประการนะครับก็จะเห็นได้ว่าการประดับตกแต่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหน้าที่ตรงนี้นะครับที่เมนชั่วคราวก็จะมีความหมายเพื่อให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้น้อมนำธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัตินะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือที่ประดับตกแต่งนะครับโดยรอบก็คือดอกบัวนะครับก็เป็นความหมายของชื่อของหลวงตานะครับหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นธรรมะก็คือบัว4เหล่าที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยบอกไว้นะครับว่าบัวพ้นน้ำนะครับบัวระดับปริ่มน้ำนะครับบัวใต้น้ำแล้วก็บัวที่โคนตมนะครับค่ะซึ่งในเวลา 16:30 นาทีในวันนี้นะคะเครื่องบินพระที่นั่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานีค่ะจากนั้นนายคมสันต์เอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายสังคมเมฆอรุณลักษณ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานีพลตำรวจโทสมพงษ์คงเพ็กศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4และนาวาอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีผู้บังคับการกองบิน 23 เฝ้ารับเสด็จค่ะพลโททวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาค 2 กล่าวบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพนะคะซึ่งหลังจากนั้นพระองค์จะประทับรถยนต์พระที่นั่งเพื่อเสด็จมายังวัดเกศรศิลกุลวัดป่าบ้านตาดนะคะซึ่งห่างจากสนามบินประมาณ 15 กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะค่ะสำหรับงานพิธีพระราชทานเพลิงศพพระธรรมวิสุทธิที่มงคลโดยหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนนี้นะคะก็มีแขกผู้มีเกียรติที่ได้เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะมาร่วมในพิธีมากมายทีเดียวโดยทั้งท่านนายกรัฐมนตรีนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะและท่านผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสักการะศพของหลวงตานะคะก็ได้มาร่วมพิธีมากมายนะคะพูดถึงโครงการที่ได้จัดในพิธีพระราชทานเพลิงศพอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือพิธีบรรพชาหมู่253รูปที่มีขึ้นในช่วงที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงตาด้วยค่ะครับในช่วงของการเตรียมงานพระราชทานเพลิงศพหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะครับก็มีโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่นะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจนะครับจากพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมนะครับในการอุปสมบทเป็นจำนวนมากนะครับถึง253รูปด้วยกันนะครับซึ่งในการบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้นะครับก็มีเงื่อนไขว่าผู้ที่มีความประสงค์นั้นจะต้องบวชอย่างน้อย1พรรษานะครับถึงจะศึกได้นะครับการบวชในครั้งนี้นะครับไม่ได้เน้นว่าจะต้องบวชอุทิศส่วนกุศลนะครับเพราะว่าหลวงตาท่านพ้นแล้วนะครับบวชเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนานะครับในการบวชในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่ามีผู้มีความจำนงในการบวชเป็นจำนวนมากนะครับก็เลยแบ่งออกเป็น5 จุดนะครับในการอุปสมบทนะครับโดยอุปสมบทเมื่อวันที่1 มีนาคม 2554 ที่ผ่านมานะครับที่วัดโพธิสมพรพระอารามหลวงนะครับ51 นาคนะครับวัดป่ากกสะทอนอำเภอเมืองอุดรธานี61 นาควัดป่านาแองญาณสัมปันโนอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ45 นาควัดป่าศรัทธาถวายวัดถ้ำเต่าอำเภอหนองบัวซออุดรธานีนะครับ46 นาคและวัดป่าสุทาวาสจังหวัดสกลนคร44 นาคนะครับรวม253 นาคถ้าดูสถิติแล้วจะเห็นว่าผู้ที่มีอายุสูงสุดคือ77 ปีน้อยที่สุดก็คือ13 ปีอันนี้คือสามเณรนะครับ6 รูปนะครับก็อยากจะเรียนว่าในครั้งอดีตที่ผ่านมานะก็มีพระเถระนะครับที่เคยบวชภาษาบ้านเราเรียกว่าบวชหน้าไฟนะครับก็คือหลวงปู่ลีกุศลทโลนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนก็เคยบวชหน้าไฟในสมัยที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับในการประชุมเพลิงในครั้งนั้นนะครับแล้วก็อยู่มาจนเป็นพระเถระในปัจจุบันนี้นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่เรานำให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะภาพความรายละเอียดต่างๆของเมนของหลวงตานะคะเมนชั่วคราวที่จัดขึ้นที่วัดเกศรศิลกุลหรือวัดป่าบ้านตาดนี่นะคะก็จะมีลักษณะเมนที่บอกว่าเป็น3ชั้นนะคะที่อธิบายความหมายในเรื่องของความเป็นศาสนานะคะ
ความหมายที่ลึกซึ้งมากทีเดียว แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วประดับตกแต่งโดยใช้สีขาวเป็นส่วนใหญ่นะคะเครื่องสดที่นำมาตกแต่งก็จะมีลักษณะที่สวยงามนะคะโดยออกแบบโดยเจ้าหน้าที่บริหารงานในพระองค์ฝ่ายพัฒนาบุคลากรด้านศิลปะกองศิลปกรรมสำนักพระราชวังและคณะนะคะได้ดำเนินการตกแต่งเครื่องสดและประดับเมนในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนค่ะท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือภาพของคลื่นพุทธศาสนิกชนนะคะที่มาเฝ้าร่วมในการรอรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะในการเสด็จพระราชดำเนินในการพระราชทานเพลิงศพพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาบัวยานสัมปันโนที่เมนชั่วคราววัดเกศรศิลคุณบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะอย่างที่เห็นในภาพจะเป็นประชาชนจำนวนมากทีเดียวมากกว่า 500,000 คนทีเดียวนะคะค่ะที่วัดป่าบ้านตาดแห่งนี้นะคะหรือที่เราเรียกชื่อเป็นทางการว่าวัดเกศรศิลคุณมีความเป็นมาและมีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะครับสำหรับวัดป่าบ้านตาดนะครับประวัติความเป็นมาเป็นวัดที่เริ่มก่อตั้งนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2498 นะครับและก็ได้รับการประกาศตั้งเป็นวัดนะครับที่ขึ้นทะเบียนในกองพุทธศาสนาฐานของแต่ก่อนก็คือกรมการศาสนานะครับเดี๋ยวนี้ก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2513 นะครับโดยให้ชื่อว่าวัดเกศรศิลคุณนะครับแต่ก็เป็นที่ทราบกันดีในนามของศิษยานุศิษย์ก็คือวัดป่าบ้านตาดนะครับลักษณะของวัดป่าบ้านตาดนะครับก็อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับว่าหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนั้นนะครับท่านได้ยึดหลักครูบาอาจารย์พระเถระโดยไม่ได้เน้นในเรื่องของการก่อสร้างนะครับเป็นการก่อสร้างที่เรียบง่ายนะครับเท่าที่จำเป็นอย่างกุฏินะครับก็เป็นกุฏิที่สามารถจะอยู่ปฏิบัติธรรมนะครับได้เพียงเท่านั้นนะครับไม่มีไฟฟ้าไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบไฟฟ้าในวัดป่าบ้านตาดนั้นจะไปอยู่แค่ศาลาการประเรียนถ้าไปเข้าไปกุฏิวิหารภายในวัดจะไม่มีระบบไฟฟ้านะครับก็หมายถึงว่าหลวงตานั้นท่านอยากจะให้พระที่เข้ามาจำพรรษานะครับได้มีเวลาปฏิบัติธรรมมากที่สุดครับจริงว่าหลวงตาองค์นี้บอกว่าเกินดอกว่าอยากเฮ็ดอย่างใดเฮ็ดโลดขอโทษนะครูบาอาจารย์ท่านรู้จักความพอดีนะหรือหลวงปู่หลวงตานี่คนบ่รู้จักความพอดีบ่ในเมื่อท่านว่าพอดีแล้วมันเกินแล้วก็น่าจะพักผ่อนกันหลวงตาท่านจะได้อยู่อย่างท่านจะได้มีโอกาสได้พักผ่อนอย่างสงบสุขใครต้องการให้หลวงตามีโอกาสได้พักผ่อนอย่างสงบสุขทุกท่านทุกคนให้อยู่อย่างสงบสุขหลวงตาจะชื่นใจเพราะหลวงตาสอนตั้งแต่เริ่มสอนเจ้าของมาเข้าถึงความสงบสุขอันแท้จริงหลวงตาสอนทุกบาททุกคาถาเพื่อความสงบสุขทั้งนั้นไม่ได้สอนให้เกินและไม่ได้สอนให้ขาดหลวงตายังไม่ได้เผาแล้วนี่หลวงตายังไม่ได้เผานะหลวงปานี่ก็ว่ามันโทษหลวงตานี่ก็ว่ามันโทษแม่นบอกเมื่อกี้หลวงตานี่ว่าเป็นมันพอดีประชาธิปไตยแบบคนไทยประชาธิปไตยแบบพระพุทธเจ้างดงามตลอดไม่เกินไม่ขาดขอเรียนพี่น้องเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเขาจะว่าว้าวหลายไว้นี่ล่ะหลวงตาจะมีแต่ชื่นใจชื่นชมลูกหลานที่อบรมสั่งสอนไว้ไม่เสียแรงไม่มันเรียกคุ้มเหนื่อย
ถ้าหากว่าแสดงความเกินความขาดหลวงตาจะเหนื่อยมากเพราะว่าสอนแล้วไม่ได้ผลอะไรหลวงตาสอนทั้งหมดสอนไม่ให้เกินสอนไม่ให้ขาดสรุปคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นมัชฌิมาหลวงตาจะสอนอยู่ในกรอบพระสัทธรรมไม่สอนไม่ให้เกินสอนไม่ให้ขาดเดี๋ยวนี้เราก็มัชฌิมากันนะขนาดไหนพอดีพองามเอาตรงนั้นละบรรยากาศจะสู่ความสงบมันตรงนั้นก็ดังตรงนั้นก็ดังตรงไหนก็ดังต่อดังมาดันกันมันก็พังเท่านั้นล่ะดังต่อดังเอามารวมกันนั่นความสงบสุขอันแท้จริงขอโทษนะผมเคยเกิดขึ้นมาบ้างอย่างเต็มเหนียว เข้าถึงความสงบสุขอันแท้จริงผมขนเล็บฟันหนังของหลวงตาสงบตลอดกาลมาจะเกิดได้ชาติไหนพบไหนผมขนเล็บฟันหนังสงบอยู่แล้วผมอยู่กับผมขนอยู่กับขนเล็บอยู่กับเล็บฟันอยู่กับฟันไม่เคยเห็นจะปีนเกลียวกันใจก็เช่นเดียวกันใจก็เป็นใจจะเป็นใจเขาไม่ได้ยุ่งกับท่านผู้ใดมีแต่กิเลสเท่านั้นนะกวนจริงกระทั่งจวนเดียนจนกระทั่งใครๆก็ว่าศาสนามีโอกาสพังเพราะตัวกิเลสประเทศชาติมีปัญหาไม่มีทางที่จะแก้ไขเป็นเพราะพระสัทธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเหรอเป็นเพราะกิเลสที่มีอยู่ในหัวใจที่ไม่สนใจที่จะแก้ไขกันนี่เขาว่าใครๆไม่มีคนอาราธนาก็กระโดดขึ้นธรรมาสน์อย่างนั้นใช่ไหมไม่มีใครอาราธนาก็กระโดดธรรมาสน์ดิอันนี้มันผิดหลักวิชาการนี่โยมทั้งหลายแสดงออกนี่ละเป็นการอาราธนาแสดงความเกินแสดงความขาดแสดงความไม่เป็นที่อย่างที่หลวงตาสอนเอาไว้นี่คืออาการคือการอาราธนาแม่นบอกหลวงตาทุยเดี๋ยวจะว่าไม่มีใครอาราธนากระโดดขึ้นธรรมาสน์วะความจริงขอโทษนะมันโลดบอดอ้าวนี่มันเสียหายตรงไหนอยู่อย่างกันอย่างสำรวมกายและใจมันเสียหายตรงไหนวะฟังเทศหลวงตาถึงจะไม่มีโอกาสมาใกล้ชิดมากแต่ก็ฟังมาตลอดนะสอนเพื่อความสงบกายวาจาและใจสอนให้กายสงบวาจาสงบทั้งนั้นกายสงบวาจาสงบนั่นละเป็นมัชฌิมาคำสอนพระพุทธเจ้าสรุปลงกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือมีความพอดีพองามงดงามเสมอต้นเสมอปลายนี่ดูไม่ออกวะใครก็มีฝีมือใครก็มีฝีมือใครก็มีฝีปากหรือว่าลูกศิษย์หลวงตาท่านมีฝีมือท่านมีฝีปากขอโทษนะพูดอย่างนี้นี่ใครว่าหลวงตาไม่มีฝีปากวะเรื่องเทศนานี่หาใครมาเกินฝีปากเกินหลวงตามีบอก
แล้วลูกศิษย์หลวงตามันต้องมีฝีปากเห็นไหมล่ะฝีปากต้องฝีปากเป็นไปเพื่อความกำจัดสิ่งที่เป็นข้าศึกกระจายจึงเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังฝีปากของบางรายนะกวนใจกวนกิเลสคนเข้าใจบอกเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนั้นก็คิดว่าจะนั่งอยู่ข้างหลังนั่งอยู่ตรงนี้มันมาเห็นใกล้ๆก็คิดว่ามันจะอดไม่ได้ก็หลีกอยู่นะเตรียมความสงบเรียบร้อยคอยต้อนรับสมเด็จพระนางเจ้าไม่ต้องเอาอะไรมากเอาความเรียบร้อยนั่นน่ะเรียกว่าสมบูรณ์แล้วหรืออะไรมีค่ากว่าความเรียบร้อยของสัตว์ของพี่น้องพระสงฆ์นิกรที่มาคอยที่จะต้อนรับสมเด็จพระนางเจ้าจะดอกไม้ขนาดไหนอะไรมีค่ามากองค่าเท่าความสงบเรียบร้อยของพระสงฆ์นิกรไม่ได้จึงพากันสร้างความคุณค่าให้แก่ศิษย์หลวงตากันถ้าหากว่าไม่พากันสร้างคุณค่านะจะมีส่วนทีเดียวทำสิ่งที่คนตรงกันข้ามไม่เป็นไรเราพูดกับใครพูดใครก็ว่าให้มันเราก็คอยนั่งตามสบายก็ต้องกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับในระหว่างที่หลวงตานะครับท่านละสังขารเมื่อวันที่30 มกราคมที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันประกอบพิธีพระราชทานเพลิงนะครับตลอดระยะเวลานะครับไม่ว่าในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็ได้รับพระกรุณาธิคุณนะครับเป็นล้นพ้นที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วชิรลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับพระองค์ท่านได้เสด็จมาบำเพ็ญกุศลนะครับทรงบาตรนะครับแล้วก็ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับแล้วก็รับฟังการแสดงพระธรรมเทศนานะครับเป็นประจำนะครับทุกเสาร์อาทิตย์แต่ละจุดที่ได้มีการเส้นทางของรถที่จะเคลื่อนขบวนเข้ามานะคะรถยนต์พระที่นั่งที่จะเคลื่อนขบวนเข้ามาก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะคะเฝ้ารอรับเสด็จตามรายทางตั้งแต่เข้าเส้นทางเข้าสู่วัดนี้ประมาณกี่กิโลคะประมาณ15 กิโลเมตรนะคะถือว่าเป็นเส้นทางที่ยาวมากนะคะแล้วก็มีพุทธศาสนิกชนมาเฝ้ารอรับเสด็จตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะนั่งเฝ้ารอเพื่อที่จะได้รับเสด็จในช่วงเวลาแค่นิดเดียวนะคะแต่ว่าทุกคนก็จะมีจุดที่สามารถที่จะชมภาพของการถ่ายทอดสดได้ด้วยนะคะแต่ละจุดจะมีภาพให้เห็นพิธีการต่างๆค่ะในทุกจุดก็จะมีการถ่ายทอดสดให้พี่น้องประชาชนนะครับได้รับชมนะครับบรรยากาศ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายสาโรจน์แสงอรุณพลโททวัฒน์สุขปลั่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะหลังจากนั้นแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระพลาที่ประทับนะคะในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านรองนายกรัฐมนตรีนายสนั่นขจรประสาทนะคะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายสวิทย์กุลกิติก็ได้มาร่วมรับเสด็จด้วยนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินขึ้นสู่เมนเพื่อทรงทอดผ้าไตร10 ไตรที่จิตรกาฐานรอบโกฐศพค่ะเป็นลำดับต่อไปนะคะสำหรับโกฐของหลวงตามหาบัวนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกฐให้แก่หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนด้วยค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินขึ้นเมนนะคะการก่อสร้างเมนชั่วคราวนี้ถือเป็นการก่อสร้างเมนเป็นรูปทรงกลมเปิดโล่งค่ะปรับยกพื้นเล่นระดับเป็น3ชั้นนะคะตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวโดยรอบทั้ง3ชั้นด้านบนสุดเหนือฐานชั้นที่3จะเป็นจิตรกาฐานสำหรับวางหีบบรรจุศพหลวงตามหาบัวและเหนือจิตรกาฐานก็จะมีกรดขนาดใหญ่กางกั้นอยู่ด้านบนแล้วก็มีทางลาดพระบาทเชื่อมต่อไปถึงศาลาหลังใหญ่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะส่วนการปรับระดับพื้นดินตรงจุดที่สร้างเมนชั่วคราวก็มีการปรับยกพื้นเป็นรูปทรงกลมขนาดใหญ่ยกระดับ3ชั้นเช่นเดียวกันค่ะเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินขึ้นเมนแล้วนะคะจะทรงทอดผ้าไตร10 ไตรที่จิตรกาฐานรอบโกฐศพค่ะสำหรับผ้าไตรที่พระราชทานทอดในวันนี้นะคะมีพระสงฆ์ที่ได้กราบนิมนต์พิจารณาผ้าไตรพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนอดีตเจ้าอาวาสวัดเกษรศิลกุลวัดป่าบ้านตาดนะคะพระไตรที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระราชทานก็คือมีผู้รับพิจารณาพระไตรก็คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศารามสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศวิหารพระพรหมมุนีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระธรรมวราภรณ์วัดเครือวันวรวิหารค่ะและพระไตรที่กราบนิมนต์พระราชาคณะและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พิจารณาพระไตรพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะประกอบไปด้วยพระพรหมวชิรยานวัดยานนาวาพระธรรมเจติยาจารย์วัดพระศรีมหาธาตุพระธรรมบัณฑิตวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกพระธรรมดิลกวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่นนะคะพระญาณสิทธาจารย์วัดสามัคคีอุปถัมภ์จังหวัดหนองคายค่ะเป็นผ้าไตรพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่กราบนิมนต์สมเด็จพระราชาคณะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พิจารณาผ้าไตรพระราชทานนี้10 ไตรด้วยกันค่ะและพระสงฆ์10 รูปจะบังสกุล
ระราชาคณะสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง10รูปได้พิจารณาผ้าไตรพระราชทานและได้สวดบังสกุลเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงหยิบกระทงเข้าตอกดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางข้างโกศศพและทรงหยิบธูปเทียนดอกไม้จันทร์จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีทรงจุดไฟที่โคมตำรวจวังชูถวายพระราชทานเพลิงชาวพนักงานประโคมปี่กลองชนะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะเสด็จพระราชดำเนินลงจากเมรุไปประทับพระราชอาณาจักรค่ะครับหลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับได้เสร็จลงจากเมรุนะครับจากนั้นไปนะครับพระสงฆ์นะครับที่มีอายุพรรษา40 พรรษาขึ้นไปนะครับก็จะขึ้นวางไม้จิกนะครับซึ่งประกอบด้วยหลวงปู่บุญมีปริปุณโญวัดป่านาคุณอำเภอบ้านโผจังหวัดอุดรธานีท่านพระภาวนาวิสุทธิเถรหรือหลวงพ่อแบนท่านนาคาโรวัดดอยธรรมเจดีย์อำเภอพุทธศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครหลวงปู่บุญเพ็งเขมาพิระโตวัดถ้ำขุนเพงจังหวัดหนองบัวลำพูหลวงปู่ลีกุศลธโรวัดเกศรเสนคุณอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีหลวงพ่อปรีดาฉันทกโรวัดป่าดาบนิเวศจังหวัดหนองคายหลวงพ่ออุทัยสิริธโรวัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระยาณวิสิทธิ์หรือหลวงพ่อทองวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการหลวงพ่อประสิทธิ์บุญมากโรวัดป่าบุญใหม่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อจันเรียนคุณวโรวัดถ้ำสหจันทร์นิมิตรอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีหลวงพ่อมหาสมัยสุขสมโยวัดป่าพุทธรังสีนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียท่านพระครูพุทธิสารสุนทรหรือหลวงปู่หรือหลวงพ่อบุญกู้อนุวัฒโนวัดป่าวัดพระศรีมหาธาตุพระครูอุดมญาณโสพลหรือหลวงพ่อหลอวัดถ้ำพวงอำเภอสองดาวสกลนครหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกวัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีพระโพธิญาณมุนีหรือหลวงพ่อมือวัดมัชฌิมาวาสอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พระอาจารย์เชอรี่อภิเกโตประเทศแคนาดาวัดป่าบ้านต่างอำเภอเมืองอุดรธานีท่านพระครูบริหารสมาธิคุณหรือหลวงพ่อคำศพวัดป่าพันเพิ่มอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีพระอาจารย์คลาดคารุธรรมโมวัดถ้ำบานเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะก็จะมีครูบาอาจารย์ขึ้นถวายเพลิงจำนวนมากนะคะประมาณ30รูปนะคะในลำดับนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้เสด็จขึ้นสู่เมรุนะคะโดยรถเข็นที่นั่งนะคะเพื่อที่จะหยิบธูปเทียนดอกไม้จันทร์นะคะเพื่อจะพระราชทานเพลิงหลวงตามหาบัวยาณสัมปันโนนะคะสำหรับโครงการช่วยชาติที่หลวงตามหาบัวได้นำรวมจิตใจของประชาชนคนไทยบริจาคทองคำเป็นดอลลาร์สหรัฐเพื่อนำเข้าคลังหลวงช่วยกอบกู้สถานการณ์ของประเทศนั้นนะคะ
ได้มีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นองค์ประธานด้วยนะคะโดยหลวงตามหาบัวนั้นตั้งเป้าที่จะระดมทองคำเข้าคลังหลวงให้ได้ทองคำน้ำหนัก10 ตันหรือ 10,000 กิโลกรัมและเงินดอลลาร์10 ล้านดอลลาร์สหรัฐนำเข้าท้องพระคลังหลวงบัญชีฝ่ายออกบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นศูนย์สำรองและเพิ่มทุนพระคลังหลวงให้แน่นหนามั่นคงมีเสถียรภาพเป็นศักดิ์ศรีและหลักประกันประเทศชาติในอนาคตและโครงการนี้ก็ได้สมดังเจตนารมณ์ของหลวงตาแล้วนะคะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้ทรงวางดอกไม้จันทร์ที่หีบศพของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนค่ะพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณนะคะถึงแม้ว่าโครงการช่วยชาติของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนจะเปิดรับบริจาคมาจนตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2541 จนถึงวันที่ 9 มกราคม 2553 ก็ได้มีการนำเงินเข้าคลังหลวงแล้ว 15 ครั้งนับรวมทองคำและดอลลาร์ที่มอบเข้าคลังหลวงไปแล้วทั้งสิ้นทองคำ 967 แท่งน้ำหนัก 12,087.50 กิโลกรัมดอลลาร์และรวมดอกเบี้ยด้วยนะคะรวมถึง 1803 ขออภัยค่ะ 18,600 ดอลลาร์สหรัฐค่ะพร้อมในบรรยากาศที่ประกอบพิธีในขณะนี้นะครับก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับอย่างล้นพ้นนะครับที่พระสงฆ์นิกรนะครับทุกหมู่เหล่านะครับได้ชมพระบารมีนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับผมท่านเสด็จในงานพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้นะครับทำให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าได้ชมพระบารมีนะครับของพระองค์ท่านนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะได้ประทับร่วมในเหตุการณ์โดยตลอดนะคะแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความรักและเทิดทูนหลวงตามหาบัวอย่างสูงสุดทีเดียวนะคะในฐานะที่เป็นศิษย์และเป็นบุตรบุญธรรมเป็นพระจริยวัตรที่งดงามและประทับใจแก่ทุกท่านที่ได้พบเห็นแล้วก็ประชาชนเองก็ได้นึกถึงกตัญญูตาธิคุณนะคะโดดเด่นลึกซึ้งและถึงจิตใจที่เป็นคติเป็นแบบอย่างให้แก่พระสงฆ์นิกรดำเนินตามรอยพระจริยวัตรต่อไปค่ะพระองค์ท่านได้เสด็จมาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลทุกวันนะคะในช่วงงานของหลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาดแห่งนี้ก็จะมีประชาชนพุทธศาสนิกชนรวมถึงศิษยานุศิษย์ที่ได้มาร่วมในพิธีนี้จำนวนมากแล้วก็หลายวันมาแล้วนะคะขณะนี้ก็มีพระภิกษุสงฆ์นะคะกับในวันนี้ก็จะมีพระมหาเถระผู้ใหญ่นะครับที่มีอายุพรรษานะครับ40 พรรษาขึ้นไปนะครับขึ้นวางไม้จิกนะครับเพื่อน้อมบูชาคุณพระแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะครับในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่กราบเรียนนะครับว่าการวางดอกไม้จิกนะครับกับดอกไม้จันทร์นะครับจะมีความแตกต่างกันตามความเชื่อถือของโบราณกาลนะครับ
ถ้าเป็นไม้จิกนั้นนะครับอัฐิที่ออกมานั้นจะมีความขาวนะครับความสวยของอัฐินั้นจะมีความเด่นชัดนะครับมากกว่าไม้จันทร์ สำหรับงานศพของหลวงตานี้นะคะงานนี้ก็ถือว่าไม่มีมหรสพรื่นเริงบันเทิงใดๆไม่มีการเรียรายไม่มีการซื้อการขายไม่มีการเช่าบูชาวัตถุมงคลการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเมนพิธีทำด้วยความเรียบง่ายเพียงพรวนดินให้สูงและก่อเตาตามแบบที่หลวงตาได้เคยจัดทำไว้ที่หน้าศาลานอกด้านบนมีกรดไม่มีการประดับประดาอะไรมากมายเรียบง่ายไม่หรูหราฟุ่มเฟือยเพื่อให้เป็นไปตามปฏิปทาที่ท่านดำริไว้ค่ะครับก็อยากจะกล่าวเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าในระหว่างที่บำเพ็ญกุศลนะครับในระหว่างที่หลวงตาท่านหลังจากที่ท่านละสังขารไว้แล้วนะครับหลวงตาได้สั่งไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าไม่ให้มีการสวดพระพิธรรมนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างที่หลังจากที่หลวงตาได้ละสังขารนั้นก็จะมีเพียงการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับแล้วก็ถวายเครื่องเทธรรมน้อมบูชาคุณนะครับเป็นการทำบุญทำกุศลที่ศิษยานุศิษย์นะครับจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะครับครูบาอาจารย์นะครับเพราะต่อระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเป็นเดือนไม่มีการสวดพระพิธรรมใดๆทั้งสิ้นและทางวัดเองนะคะก็ได้มีการจัดเตรียมไม้จิกไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนผู้มาร่วมงานเพื่อที่จะได้น้อมรำลึกถึงคุณของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนกันด้วยค่ะถ้าหากท่านผู้ชมที่เป็นศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนท่านใดนะคะได้ชมการถ่ายทอดสดในขณะนี้ขอได้เรียนทุกท่านให้ทราบนะคะว่าถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เดินทางมาที่วัดป่าบ้านตาดหรือวัดเกษรศิลคุณที่อำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ไม่ได้ร่วมเห็นเหตุการณ์เป็นส่วนหนึ่งแต่ท่านได้ชมการถ่ายทอดสดและได้น้อมจิตใจนะคะตั้งจิตอธิษฐานภาวนาสังโฆสังโฆสังโฆได้รำลึกถึงคุณงามความดีของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนที่มีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นพระที่เป็นพระปฏิบัติอย่างแท้จริงนะคะได้ทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งค่ะในวันนี้ก็เป็นวันที่ศิษยานุศิษย์นะครับได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับต่อผู้มีพระคุณหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะครับเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสุปฏิปันโนนะครับหลายท่านนะครับคงอยากจะทราบว่าหลังจากที่มีการประชุมเพลิงแล้วนะครับอธิธาตุของหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนั้นนะครับครูบาอาจารย์นะครับพระเถระศิษยานุศิษย์นะครับได้มีมติว่าจะแบ่งอธิของหลวงตานั้นออกเป็น2 ส่วนนะครับส่วนที่1นะครับจะเก็บไว้นะครับใส่พระอบทองนะครับเพื่อบรรจุหรือประดิษฐานที่เจดีย์นะครับที่จะมีโอกาสสร้างในโอกาสต่อไปอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมอบให้กับวัดนะครับในศิษยานุศิษย์ของหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนโดยจะมอบให้เป็นส่วนรวมนะครับไม่ได้มอบให้เพียงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลวงตานะครับท่านทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อส่วนรวมนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีพระราชทานผ้าไตรนะคะแล้วก็จะภัตตาหาร3 หาบหรือว่าของหลวงใช่ไหมคะแล้วก็มีการเก็บอัฐิของหลวงตาตามประเพณีที่กำหนดไว้นะคะอันนี้ก็เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะที่เฝ้ารอที่จะได้มาวางไม้จิกนะคะเป็นการน้อมรำลึกถึงพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนเป็นครั้งสุดท้ายค่ะก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ศิษยานุศิษย์นะครับได้มาพร้อมเพรียงกันนะครับเพื่อน้อมบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับในความโศกเศร้าเสียใจนะครับที่หลวงตาท่านละสังขารไปแต่ความปราบปลื้มปิติยินดีนะครับก็คือทุกคนนะครับได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนั่นก็หมายถึงว่าหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนั้นนะครับท่านเป็นผู้สืบสานพระพุทธศาสนานะครับนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมาให้พี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับได้รับกันอย่างมีความสุขนะครับ น
ในขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะก็ได้รับไม้จิกนะคะขึ้นสู่เมนเพื่อที่จะวางไม้จิกที่จิตรกาทานของหลวงตามหาบัวพร้อมกับท่านรองนายกรัฐมนตรีพลตรีสนั่น ขจรประสาทนะคะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายสุวิทย์ คุณกิติค่ะที่ได้เดินทางมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวในวันนี้ค่ะสำหรับพินัยกรรมของหลวงตาที่ได้ระบุไว้นั้นชัดเจนนะคะส่วนที่เป็นทองคำก็ให้หลอมเป็นทองคำแท่งส่วนที่เป็นเงินไม่ว่าสกุลใดก็ให้นำมาซื้อทองคำแท่งค่ะและให้ตั้งคณะกรรมการจัดงานศพและดูแลทรัพย์สินที่มีอยู่ในขณะมรณภาพและที่ได้รับบริจาคในงานศพด้วยนะคะซึ่งหลังจากที่มีงานศพหลวงตาในช่วงระยะเวลา1 เดือนกับอีก6 วันที่ผ่านมานี้นะคะก็ได้มีพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมทำบุญมากมายทีเดียวนะคะแล้วก็มียอดบริจาคทองคำและเงินอีกจำนวนมากค่ะท่านนายสุรเกียรติเสถียรไทยนะคะท่านองคมนตรีค่ะพลเอกสุรยุทธนะคะที่มาร่วมในวันนี้ด้วยค่ะพร้อมภรรยาค่ะในวันนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะนับแต่มีข่าวหลวงตามหาบัวประชาชนชาวไทยก็ได้รับฟังข่าวของหลวงตาทุกๆวันนะคะแล้วก็มีการร่วมในกิจกรรมของการทำบุญไม่ว่าจะเป็นการทำบุญในช่วงเช้านะคะฟังเทศมีพระภิกษุสงฆ์ทรงสมณศักดิ์มาเทศนาในงานศพของหลวงตาทุกๆวันนะคะบรรดาพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาหลวงตาเดินทางมาพักค้างแรมเพื่อที่จะร่วมงานของหลวงตาทุกๆวันไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็เดินทางกันมาค่ะในช่วงที่เปิดโอกาสให้ประชาชนนะคะมากราบศพหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนค่ะก็มีการจัดระเบียบเป็นอย่างดีนะคะเนื่องจากแต่ละวันนั้นมีพุทธศาสนิกชนเข้ามาเป็นจำนวนมากทีเดียวในขณะที่ทางวัดเองนะคะโดยคณะลูกศิษย์ลูกหามีการนำสื่อสิ่งพิมพ์มีการนำซีดีหรือแม้แต่หนังสือต่างๆนะคะมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะครับก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนนะครับที่หลวงตานะครับท่านได้อบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์นะครับมาโดยตลอดนะครับก็ขอเรียนเชิญชวนนะคะพุทธศาสนิกชนที่เป็นศิษยานุศิษย์หรือศรัทธาในคำสั่งสอนของหลวงตานะคะได้น้อมนำเอาคำสั่งสอนที่พูดถึงการรวมจิตใจของคนไทยทั้งชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในที่แห่งหนใดนะคะในภาพนี้คุณสรพงษ์ชาตรีนะคะได้มาร่วมงานของหลวงตาและได้ร่วมบริจาคเงินร่วมกับโครงการของหลวงตาด้วยได้ร่วมบริจาคเงินที่จะก่อสร้างเมนชั่วคราวของหลวงตาด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่านะครับทุกอาชีพนะครับทุกชาติชั้นนะครับก็ได้มาพร้อมเพรียงกันนะครับน้อมบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วชิรลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับท่านเสด็จพระราชดำเนินนะครับในครั้งนี้ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนับเป็นความปราบปลื้มดีกินดีนะครับของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะครับที่ได้ชมพระบารมีแล้วก็ได้มาน้อมนำน้อมบูชาคุณของหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนในครั้งนี้ครับครับอย่างที่กราบเรียนนะครับว่าปฏิปทาของหลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนนะครับเป็นปฏิปทาที่เรียบง่ายนะครับเอาธรรมเป็นหลักนะครับโดยปกติแล้วหลวงตาไม่มีพิธีรีตองนะครับถ้าเป็นงานการใดๆก็ตามนะครับจะไม่มีการไหว้พระรับศีลนะครับหล
ลวงตาท่านบอกว่าศีลอยู่กับตัวคนทุกคนแล้วนะครับเพียงแต่รักษานะครับไม่ต้องซื้อต้องหานะครับศีลอยู่กับตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นปฏิปทาของหลวงตานั้นท่านให้เอาธรรมเป็นหลักนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือปฏิปทาของหลวงตานะครับภายในวัดของท่านเองนะครับก็ถือว่าเป็นปฏิปทาที่เรียบง่ายถ้าจะว่าไปแล้วนะครับวัดป่าวัดตาดนั้นถือว่าเป็นวัดแบบอย่างวัดตัวอย่างก็ว่าได้นะครับ จุดไฟอยู่ทุกจุดก็จบไปครับผมถ้าอาจารย์เองก็คงจะพูดถึงเอาถึงจุดครับนับจากนี้ไปนะครับหลังจากที่หลวงตาท่านได้ละสังขารและก็มีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ศิษยานุศิษย์นะครับที่จะได้กระทำก็คือการน้อมนำหลักธรรมคำสั่งสอนของหลวงตานะครับที่ได้มาที่หลวงตาได้แสดงอยู่เป็นประจำนะครับนำมาประพฤติปฏิบัติตรงนั้นแหละคือการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะครับต่อหลวงตาของเราครับขณะนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเสด็จเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 ค่ะมีการพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานกล่าวส่งพระจันทร์หลังการสร้างทางค่ะตลอดทางขอเชิญพี่น้องประชาชนกล่าวส่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 นะคะหลังจากนั้นจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศและเครื่องบินพระที่นั่งจะถึงท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศและประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักจิตรดาโรงทานพระราชวังดุสิตเสด็จพระราชดำเนินถึงเวลาประมาณ 19:35 นาทีในวันนี้ค่ะรถยนต์พระที่นั่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกำลังเคลื่อนขบวนออกจากบริเวณวัดเกษรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะคะในวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาบัวยานสัมปันโนณเมนชั่วคราววัดเกษรศิลคุณอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีค่ะโดยมีพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์นะคะเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางค่ะ
อุปาจิตวานิรุตตันติเรสัมอุปาสโมโห ตอนนี้ยังไม่ต้อง ที่เลนเดี๋ยวจะลามาจัดการ มันลงเด้อมันลงเด้อเสียธุระแล้วไม่ใช่ธุระเรากราบให้ลงเลยนะอันนี้มันลงเลยนะครับกราบกันกราบกันเอากราบกันนะเอากราบกันนะเอากราบประวัติหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ชาติภูมิหลวงตาถือกำเนิดในครอบครัวชาวนาแห่งสกุลโลหิตดี ณ ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 ตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำ เดือน 9 ปีฉลู บิดาชื่อนายทองดี มารดาชื่อนางแพง ได้ให้มงคลนามว่า บัว วัยเด็ก ขณะที่แม่ตั้งครรภ์นั้น ได้ปรารภขึ้นในครอบครัวและหมู่ญาติว่า ธรรมดาทารกในครรภ์เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาต้องดิ้นบ้างไม่มากก็น้อย พอให้แม่รู้สึก แต่กับลูกคนนี้แปลกกว่าคนอื่น ตรงที่นอนนิ่งเงียบเหมือนไม่มีลมหายใจ จนบ่อยครั้งทำให้แม่คิดตกอกตกใจว่า ไม่ใช่ตายไปแล้วหรือทำไมจึงเงียบผิดปกตินัก ครั้นเวลาจะดิ้นก็ดิ้นผิดทารกทั่วๆไป คือดิ้นเสียจนแม่เจ็บในท้อง ครั้นพอถึงระยะจะคลอดก็เจ็บท้องอยู่ถึง3 วัน ก็ไม่เห็นว่าจะคลอดแต่อย่างใด ตอนเจ็บท้องอยู่นั้นก็ชนิดจะเอาให้ล้มตายไปเลย เสร็จแล้วก็หายเงียบไป จนกระทั่งคิดว่าไม่ใช่ตายไปอีกแล้วหรือ แล้วก็กลับดิ้นขึ้นมาอีก คุณตาของท่านทายถึงอุปนิสัยของทารกในครรภ์ว่า ถ้าหากเป็นชายชอบไปทางไหนเรียกว่าขาดเลยทีเดียว เป็นคนจิตใจหนักแน่น ลงได้ทำอะไรแล้วต้องจริงทุกอย่างไม่มีหล่อๆแหละๆเมื่อทารกคลอดออกมามีสายรกพาดเฉวียงบ่าออกมาด้วย คุณตาเห็นดังนั้นจึงพูดขึ้นว่าสายบาทสายบาทแล้วทำนายไว้เป็น3 อย่างคือ 1. สายบาทถ้าเป็นนักปราชญ์จะเหยียบแผ่นดินสะเทือน 2. สายกำยำถ้าเป็นนายพรานก็จะมีความชำนาญหรือลั่นสถานป่า 3. สายโซ่ถ้าเป็นโจรก็เป็นประเภทคุกตารางแตก การศึกษาท่านเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งมีความขยันอดทนและมีความรับผิดชอบสูงจะเห็นได้จากผลการเรียนอันดีเยี่ยมโดยสอบได้ที่ 2ในชั้นประถมปีที่ 1พอขึ้นชั้นประถมปีที่ 2ที่ 3ก็สอบได้ที่ 1มาโดยตลอดเมื่อเรียนจบชั้นประถมปีที่ 3ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับสูงสุดในสมัยนั้นแล้วท่านก็ไม่ได้เรียนต่อในชั้นใดอีกเลยอุปนิสัยท่านมีอุปนิสัยถือความสัตย์ความจริงทำอะไรก็ทำจริง
เวลาทำการทำงานจะไม่อยากให้คนรู้คนเห็น แม้ในยามบวชเป็นพระแล้วเวลาทำความเพียรท่านไม่ยอมให้ใครเห็นได้ง่ายๆทำทางจงกรมหลบอยู่ในป่าและในยามค่ำคืนต้องรอจนหมู่คณะขึ้นกุฏิหมดแล้วท่านจึงจะลงเดินจงกรมและที่เด่นมากก็คือมีความทรหดอดทนเป็นเลิศสังเกตได้จากการทำงานของท่านจะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จงานถ้าไม่มืดหรือไม่ใช่เวลากินข้าวกลางวันก็ไม่ยอมเลิกจนพวกน้องๆพากันมาบ่นให้พ่อแม่ฟังว่าถ้าพ่อแม่ไม่ไปทำงานด้วยพี่ชายทำงานไม่ยอมเลิกยอมหยุดยังกับว่าจะเอาให้น้องๆตายไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวมูลเหตุแห่งการบวชเมื่อท่านมีอายุครบสมควรจะบวชได้แล้วพ่อได้ปรารภเรื่องนี้ขึ้นในขณะที่กำลังรับประทานอาหารว่ามีลูกชายหลายคนแต่ไม่มีลูกคนใดคิดบวชให้พอให้ได้เห็นผ้าเหลืองก่อนตายได้ตายอย่างเป็นสุขหายห่วงลูกคนอื่นๆพ่อไม่สนใจพอจะอาศัยใครมีแต่ท่านเท่านั้นที่พอจะอาศัยได้พ่อท่านชมว่าลงได้ทำการทำงานอะไรแล้วพ่อไว้ใจได้ทุกอย่างพ่อทำยังสู้ไม่ได้แต่พอพ่อขอให้บวชให้ทีไรท่านไม่เคยตอบไม่เคยพูดเลยเหมือนไม่มีหูไม่มีปากบทเวลาพ่อตายแล้วจะไม่มีใครฉุดลากขึ้นมาจากหม้อนรกพ่อพูดว่าถ้าพ่ออาศัยท่านไม่ได้แล้วพ่อก็หมดหวังเพราะลูกชายหลายคนพ่อหวังใจอาศัยท่านเท่านั้นพอพ่อว่าอย่างนั้นน้ำตาพ่อร่วงปุ๊บปั๊บแม่เองพอมองไปเห็นพ่อน้ำตาร่วงแม่ก็เลยน้ำตาร่วงเข้าอีกคนเราเห็นอย่างนั้นเกิดอาการสะเทือนใจทนดูอยู่ไม่ได้ก็โดดออกจากวงรับประทานอาหารปุ๊บปั๊บหนีไปเลยนั่นแหละเป็นต้นเหตุให้เราตัดสินใจบวชสู่ร่มกาสาวพัสต์ท่านได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดโยธานิมิตรบ้านหนองขอนขว้างตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันอังคารที่12พฤษภาคมพุทธศักราช2477ตรงกับวันขึ้น9ค่ำเดือน7ปีจอพระอุปัชฌาย์คือท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลวัดโพธิสมพรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีได้ให้ฉายานามว่าญาณสัมปันโนแปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยญาณด้วยความที่เป็นคนมีอุปนิสัยจริงจังคิดว่าพอบวชแล้วเราจะตั้งหน้าบวชให้สมบูรณ์แบบไม่ให้ตำหนิติเตียนเจ้าของได้ในหลักธรรมหลักวินัยข้อใดเลยเราจะเอาจริงเอาจังจนกระทั่งวันศึกกะไว้อย่างนาน2 ปีจะทำหน้าที่บวชให้สมบูรณ์ที่สุดจะเรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่เถอะจะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แม้เรียนปริยัติก็ไม่ทิ้งเรื่องภาวนาท่านได้ไปถามคำภาวนาจากท่านพระครูกระผมอยากภาวนาจะให้ภาวนายังไงให้ภาวนาพุทโธนะเราก็ภาวนาพุทโธเหมือนกันท่านได้ฝึกหัดภาวนาอย่างไม่ลดละแรกจิตใจก็ไม่สงบเท่าใดนักแต่เมื่อทำอยู่หลายครั้งหลายหนจิตก็เริ่มสงบตัวลงไปโดยลำดับจนกระทั่งเห็นความอัศจรรย์ของจิตเมื่อเรียนธรรมะไปตรงไหนมันสะดุดใจเข้าไปเรื่อยๆนับตั้งแต่นวโกวาทที่เป็นพื้นฐานแห่งการศึกษาเบื้องต้นยิ่งได้อ่านพุทธประวัติทำให้เกิดความสลดสังเวชสงสารพระพุทธองค์ในเวลาที่ทรงลำบากเพราะทรมานพระองค์เองก่อนตรัสรู้ธรรมจนถึงกับน้ำตาร่วงไปเรื่อยๆพออ่านจบเกิดความสลดใจอย่างยิ่งในความภาคเพียรของพระองค์ซึ่งเป็นกษัตริย์ทั้งองค์ทรงสละราชสมบัติออกทรงผนวดเป็นคนขอทานล้วนๆซึ่งสมัยนั้นไม่มีศาสนาคำว่าการให้ทานได้บุญอย่างนั้นการรักษาศีลได้บุญอย่างนี้ไม่เคยมีพระองค์ก็ต้องเป็นคนอนาถาและขอทานเขามาโดยตรงและฝึกอบรมพระองค์เต็มพระสติกำลังทุกวิถีทางเป็นเวลา6 ปีถึงได้ตรัสรู้
เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ในขณะที่อ่านประวัติของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ธรรมรู้สึกอัศจรรย์อย่างยิ่งถึงกับน้ำตาร่วงเช่นเดียวกันเมื่อได้อ่านประวัติของพระสาวกอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านออกมาจากสกุลต่างๆกันตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์มหาเศรษฐีกุดุมพีพ่อค้าประชาชนตลอดคนธรรมดาท่านกล่าวว่าองค์ไหนออกมาจากสกุลใดหลังจากได้รับพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้วต่างก็ไปบำเพ็ญในป่าในเขาอย่างเอาจริงเอาจังเดี๋ยวองค์นั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่ที่นั่นองค์นั้นสำเร็จอยู่ในป่านั้นในเขาลูกนั้นในถ้ำนั้นในทำเลนี้มีแต่ที่สงบสงัดก็เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาทำให้ใจหมุนติ้วเรื่องภายนอกก็ค่อยจืดไปจางไปทีแรกก็คิดจะไปสวรรค์ไปพรหมโลกพออ่านประวัติพระสาวกมากๆเข้ามันไม่อยากไปละสิอยากไปนิพพานสุดท้ายก็อยากไปแต่นิพพานอย่างเดียวอยากเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวเท่านั้นไม่มีเปอร์เซ็นต์อื่นเข้ามาเจือปนเลยทีนี้จิตมันก็พุ่งลงตรงนั้นลงช่องเดียวความตั้งใจเดิมว่าจะบวชเพียง2 พรรษาแล้วละสิกขาลาเพศไปนั้นค่อยจืดจางลงไปทุกขณะกลับเพิ่มพูนความยินดีในเพศนักบวชมากเข้าไปทุกทีเรื่องธรรมะก็รู้สึกดูดดื่มยิ่งขึ้นเรื่อยๆจิตใจก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเหตุนี้เองในระยะต่อมาท่านจึงได้ออกจากบ้านตาดไปศึกษาเล่าเรียนในที่ต่างๆจนกระทั่งได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้เลยว่าเมื่อจบเรียน3 ประโยคแล้วจะออกปฏิบัติโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขเพราะอยากพ้นทุกข์เหลือกำลังอยากเป็นพระอรหันต์นั่นเองแต่ถึงกระนั้นก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าเวลานี้มรรคผลนิพพานจะมีอยู่เหมือนครั้งพุทธกาลหรือไม่ท่านได้เก็บความสงสัยนี้ฝังอยู่ภายในใจเพราะไม่สามารถจะระบายให้ผู้ใดฟังได้เป็นเหตุให้ท่านมุ่งหวังอยากพบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตซึ่งท่านเคยได้ยินชื่อเสียงมานานและเชื่อมั่นอยู่ภายในใจลึกๆว่าท่านพระอาจารย์มั่นจะสามารถแก้ข้อสงสัยนี้ได้ในปีพุทธศักราช 2484 ท่านเรียนจบปริยัติที่วัดเจดีย์หลวงนับได้7 พรรษาพอดีโดยสอบได้ทั้งนักธรรมเอกและปรริญญา3 ประโยคในปีเดียวกันท่านเล่าว่าในช่วงเรียนปริยัติอยู่7 ปีการปฏิบัติไม่ค่อยเต็มที่เท่าใดนักเป็นเพียงสงบเล็กๆน้อยๆธรรมดามีเพียง3 หนที่จิตลงถึงขนาดอัศจรรย์เต็มที่คือลงกึกเต็มที่แล้วอารมณ์อะไรขาดหมดในเวลานั้นเหลือแต่รู้อันเดียวกายก็หายเงียบเลยครั้นเมื่อเรียนจบแล้วท่านระลึกถึงคำสัตย์ที่ตั้งไว้แต่ต้นจึงเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหาโอกาสกราบลาพระเถระผู้ใหญ่อาจารย์ของท่านพอดีท่านรับนิมนต์ไปต่างจังหวัดจึงถือโอกาสนั้นเข้านมัสการกราบลาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสในขณะนั้นท่านก็ยินดีอนุญาตให้ไปได้ออกปฏิบัติเต็มตัวเป็นตายฝากไว้กับธรรมท่านออกเดินทางมุ่งสู่จังหวัดนครราชสีมาโดยพกหนังสือปฏิโมกข์เพียงเล่มเดียวติดย่ามไปเท่านั้นและเข้าจำพรรษาที่วัดในอำเภอจักราชเป็นปีพรรษาที่8ท่านเร่งทำความเพียรทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่มาถึงทีแรกจนตลอดพรรษาคราวนี้จะเอาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเหตุเต็มผลเอาเป็นเอาตายเข้าว่าเลยอย่างอื่นไม่หวังทั้งหมดหวังความพ้นทุกข์อย่างเดียวเท่านั้นจะให้พ้นทุกข์ในชาตินี้แน่นอนขอแต่เพียงท่านผู้หนึ่งผู้ใดได้ชี้แจงให้เราทราบเรื่องมรรคผลนิพพานว่ามีอยู่จริงเท่านั้นเราจะมอบกายถวายชีวิตต่อท่านผู้นั้นและมอบกายถวายชีวิตต่ออัตต่อธรรมด้วยข้อปฏิบัติอย่างไม่ให้อะไรเหลือหลอเลยตายก็ตายไปกับข้อปฏิบัติไม่ได้ตายด้วยความถอยหลังจิตปักลงเหมือนหินหักท่านออกเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานีตั้งใจว่าจะไปจำพรรษากับท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าโนนนิเวศ
แต่ก็ไม่ทันท่านเพราะท่านรับนิมนต์ไปจังหวัดสกลนครเสียก่อน ท่านจึงไปพักที่วัดทุ่งสว่างจังหวัดหนองคาย พอดีมีพระมาจากวัดบ้านโคกนามนเล่าให้ฟังว่าท่านพระอาจารย์มั่นดุมากไม่เพียงแต่ดุเท่านั้นพอไล่ได้ก็ไล่หนีเลยท่านฟังแล้วรู้สึกถึงจิตถึงใจกับความเด็ดของท่านพระอาจารย์มั่นและแอบคิดอยู่แต่ผู้เดียวในใจว่าอาจารย์องค์นี้ล่ะจะเป็นอาจารย์ของเราต้องให้เราไปเห็นเองท่านจะดุแบบไหนครูบาอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยมานานขนาดนี้จะดุด่าขับไล่สายส่งโดยหาเหตุผลไม่ได้นี้เป็นไปไม่ได้พบท่านพระอาจารย์มั่นท่านพักอยู่ที่วัดทุ่งสว่างประมาณ3 เดือนพอถึงเดือนพฤษภาคม 2485 เป็นพรรษาที่ 9 ของท่านก็ออกเดินทางจากหนองคายไปสกลนครเพื่อมุ่งสู่ท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งพักอยู่ที่บ้านโคกตำบลตองโขกอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครถามทางชาวบ้านเดินลัดเลาะไปตามทางด่านถึงวัดพอดีมืดค่ำก็ไปเห็นศาลาหลังหนึ่งเกิดสงสัยขึ้นถ้าเป็นศาลามันก็ดูว่าเล็กไปถ้าว่าเป็นกุฏิก็จะใหญ่ไปพอดีท่านพระอาจารย์มั่นกำลังเดินจงกรมอยู่ที่ข้างศาลาท่านก็เดินไปพบท่านพระอาจารย์มั่นบนทางจงกรมท่านพระอาจารย์มั่นจึงถามขึ้นว่าใครมานี่ท่านกราบเรียนว่าผมครับท่านพระอาจารย์มั่นก็กล่าวขึ้นอย่างดุพร้อมกับใส่ปัญหาให้คิดในทันทีว่าอันผมนี้ตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผมตรงที่มันไม่ล้านพอได้ยินดังนั้นท่านรู้สึกว่าพลาดไปอย่างถนัดใจจึงกราบเรียนขึ้นใหม่ทันทีว่าผมชื่อพระมหาบัวครับก็ว่าอย่างนั้นสิมันถึงจะรู้เรื่องกันอันนี้ว่าผมใครมันก็มีผมเต็มหัวทุกคนพอได้โอกาสจึงได้เข้ากราบเรียนถวายตัวเป็นศิษย์และเรียนให้ท่านทราบถึงที่มาที่ไปพอท่านได้รู้จักพอกราบเรียนเสร็จก็ครุ่นคิดวิตกกังวลอยู่ภายในใจไม่อยากได้ยินเลยคำที่ว่าที่นี่เต็มแล้วรับไม่ได้แล้วกลัวว่าหัวอกจะแตกสักครู่หนึ่งท่านพระอาจารย์มั่นก็พูดว่านี่พอดีนะนี่เมื่อวานนี้ท่านเนตรไปจากนี้และวันนี้ท่านมหาก็มาไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้อยู่กุฏิไม่ว่างท่านพระอาจารย์มั่นพูดธรรมดาถึงจะเมตตารับท่านไว้แล้วก็ตามแต่ก็ทำให้ท่านรู้สึกหวาดเสียวอดใจหายใจคว่ำไม่ได้เพราะเกรงว่าจะไม่ได้อยู่สิ้นกังขาในมรรคผลนิพพานท่านพระอาจารย์มั่นพูดเหมือนจะล่วงรู้วาระจิตของท่านจึงพูดจี้เอาตรงๆในคืนแรกนี้เลยว่าท่านมาหามรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟฟ้าอากาศเป็นฟ้าอากาศแร่ธาตุต่างๆเป็นของเขาเองเขาไม่ได้เป็นมรรคผลนิพพานเขาไม่ได้เป็นกิเลสจริงๆมรรคผลนิพพานจริงๆอยู่ที่หัวใจขอให้ท่านกำหนดจิตจ่อด้วยสติที่หัวใจท่านจะเห็นความเคลื่อนไหวของทั้งธรรมของทั้งกิเลสอยู่ภายในใจแล้วขณะเดียวกันท่านจะเห็นมรรคผลนิพพานไปโดยลำดับลำดาท่านพระอาจารย์มั่นแสดงเรื่องมรรคผลนิพพานชนิดที่ถอดออกมาจากใจท่านแท้ๆทำให้ท่านเกิดความมั่นใจและเชื่อแน่ว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่จริงความสงสัยในเรื่องนี้ที่เคยค้างคามาแต่เดิมก็หมดสิ้นไปทุกข์เพราะจิตเสื่อมเพราะเหตุทำกรดทำให้สมาธิของท่านเริ่มเสื่อมลงเป็นสภาวะที่จิตรู้สึกเข้าสมาธิไม่ค่อยสนิทเหมือนที่เคยเป็นมาบางครั้งเข้าสงบได้แต่บางครั้งเข้าไม่ได้ภาวะเสื่อมนี้มันถึงขนาดจะเป็นจะตายจริงๆเพราะทุกข์มากเหตุที่ทุกข์มากเพราะได้เคยเห็นคุณค่าของสมาธิที่แน่นปึงมาแล้วและก็กลับเสื่อมเอาชนิดไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเลยมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาหัวใจตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนจึงเป็นทุกข์เพราะอยากได้สมาธินั้นกลับมาก็เป็นมหันตทุกข์จริงๆแต่ด้วยความเด็ดเดี่ยว
ความมุ่งมั่นจริงจังเพื่อที่จะครองชัยชนะในการต่อสู้กับกิเลสนี้ให้ได้ท่านพูดเสมอว่าถ้ากิเลสไม่ตายเราก็ต้องตายเท่านั้นจะให้อยู่เป็นสองระหว่างกิเลสกับเรานั้นไม่ได้ท่านได้รับอุบายจากท่านพระอาจารย์มั่นในตอนจิตเสื่อมว่าจงปล่อยความคิดถึงมันเสียแล้วให้คิดถึงพุทโธติดกันอย่าลดละพอบริกรรมพุทโธถี่ยิบติดกันเข้ามันวิ่งกลับมาเองคราวนี้แม้มันกลับมาก็อย่าปล่อยพุทโธมันไม่มีอาหารกินเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมาหาเราพรรษาที่ 9เป็นพรรษาแรกที่ท่านได้จำพรรษากับท่านพระอาจารย์มั่นณบ้านโคกจังหวัดสกลนครท่านตั้งคำมั่นสัญญาขึ้นว่าอย่างไรจะต้องนำคำบริกรรมพุทโธมากำกับจิตตลอดเวลาไม่ว่าเข้าสมาธิออกสมาธิไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแม้ที่สุดปัดกวาดลานวัดหรือทำกิจวัตรต่างๆจะไม่ยอมให้สติพลั้งเผลอจากคำบริกรรมนั้นเลยด้วยความมุ่งมั่นจริงจังจิตก็เป็นสมาธิไม่เสื่อมอีกต่อไปผมเร่งความเพียรเต็มกำลังนั่งสมาธิตลอดรุ่งพรรษาที่ 10จำพรรษาที่บ้านนามนจังหวัดสกลนครเป็นปีที่2ของการไปอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นในพรรษานี้ท่านเร่งความเพียรอย่างเต็มเหนี่ยวยิ่งกว่าธรรมดาหักโหมทั้งร่างกายและจิตใจกลางวันไม่นอนเลยเว้นแต่วันที่นั่งสมาธิตลอดรุ่งวันนั้นจึงจะยอมให้พักกลางวันถ้าวันไหนทำความเพียรธรรมดากลางวันท่านจะไม่ยอมพักเลยในคืนที่นั่งสมาธิตลอดรุ่งนั้นท่านจะไม่ยอมให้พลิกเปลี่ยนหรือขยับแข้งขาใดๆความทุกข์ทรมานที่ปรากฏนั้นท่านเล่าว่าเหมือนกับก้นมันพองไปหมดกระดูกเหมือนจะแตกทุกข้อทุกท่อนกระดูกมันต่อกันตรงไหนหรือแม้แต่ข้อมือเหมือนมันจะขาดจากกันทุกขเวทนาความเจ็บปวดเวลาขึ้นมันขึ้นหมดทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมในร่างกายเลยการโหมความเพียรหลายต่อหลายครั้งนั่งสมาธิตลอดรุ่ง9 คืน10 คืนเช่นนี้ทำให้ก้นของท่านถึงกับพองและแตกเลอะเปื้อนใส่สบงเลยทีเดียวแต่ท่านได้เห็นความอัศจรรย์ของจิตก็ตอนต่อสู้กับเวทนาจากการนั่งตลอดรุ่งนี่เองดังนั้นท่านที่สามารถพิจารณาทุกขเวทนาจนถึงความจริงของกายของเวทนาของจิตได้ย่อมเห็นธรรมอย่างประจักษ์ใจติดสมาธิอยู่5 ปีในระยะนั้นสมาธิของท่านมีความแน่นหนามั่นคงมากถึงขนาดที่ว่าจะให้แน่วอยู่ในสมาธิสักกี่ชั่วโมงก็ได้และเป็นความสุขอย่างยิ่งไม่อยากจะออกยุ่งกับอะไรมีความพอใจกับการที่จิตอย่างลงสู่ความรู้อันเดียวแน่วแน่อยู่อย่างนั้นสุดท้ายก็นึกว่าความรู้เด่นๆนี่เองจะเป็นนิพพานท่านติดสุขในสมาธิอยู่เช่นนี้ถึง5 ปีเต็มจนท่านพระอาจารย์มั่นต้องใช้อุบายฉุดลากออกมาท่านจะนอนตายอยู่นั่นหรือท่านรู้ไหมสุขในสมาธิเหมือนเนื้อติดฟันท่านรู้ไหมสมาธิของพระพุทธเจ้าสมาธิต้องรู้สมาธิปัญญาต้องรู้ปัญญาอันนี้มันเอาสมาธิเป็นนิพพานเลยมันบ้าสมาธินี่สมาธินอนตายอยู่นี่หรือเป็นสัมมาสมาธิน่ะเพลินทางด้านปัญญาพอออกจากสมาธิด้วยอำนาจธรรมอันเผ็ดร้อนของท่านพระอาจารย์มั่นเข็นเอาอย่างหนักก็พิจารณาทางด้านปัญญาอย่างรวดเร็วหมุนติ้วทั้งกลางวันกลางคืนไม่ได้หลับได้นอนก็มาตำหนิสมาธิว่านอนตายอยู่เปล่าๆไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรอันที่จริงถ้าพอดีสมาธิก็เป็นเครื่องพักจิตเป็นเหมือนหินลับปัญญาให้แหลมคมท่านพระอาจารย์มั่นจึงเข็นเอาอีกว่านั่นละมันบ้าสังขารบ้าหลงสังขารเพราะใช้สังขารจนเลยเถิดเกินประมาณสังขารก็กลายเป็นสมุทัยหากใช้ให้พอเหมาะพอดีสังขารจึงเป็นมรรคฆ่ากิเลสพิจารณาผ่านกามราคะท่านพิจารณาด้านอสุภะมองดูคนมีแต่หนังห่อกระดูกมีแต่เนื้อแต่หนังแดงโร่ไปหมด
ราคะนี้ไม่ปรากฏเลยค่อยหมดไปหมดไปโดยไม่บอกการบอกเวลาบอกสถานที่ว่าหมดไปขณะนั้นเวลานั้นท่านจึงต้องพลิกเอาสุภะเดินจงกรมเอารูปสวยๆงามๆเข้ามาบังคับติดแนบกับตัวเองท่านเอาวิธีการนี้มาปฏิบัติได้4 วันเต็มๆพอคืนที่4สัก3-4 ทุ่มล่วงไปแล้วมันมีลักษณะยุบยับภายในจิตเหมือนจะกำหนัดในรูปสวยๆงามๆนั่นแสดงว่ายังไม่สิ้นจากนั้นก็นั่งกำหนดอสุภะไว้ตรงหน้าตั้งให้คงที่อยู่อย่างนั้นแล้วจิตเพ่งดูด้วยความมีสติจดจ่อดูว่ากองอสุภะนี้จะเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนตัวไปไหนมาไหนพอกำหนดเข้าไปอสุภะที่ตั้งอยู่ตรงหน้านั้นมันถูกจิตกลืนเข้ามาอมเข้ามาหาจิตสุดท้ายเลยรู้เห็นว่าเป็นจิตเสียเองเป็นตัวอสุภะนั้นน่ะจิตตัวไปกำหนดว่าอสุภะนั้นมันกลืนเข้ามากลืนเข้ามาเลยมาที่จิตเสียเองไปเป็นสุภะและอสุภะหลอกตัวเองจิตก็ปล่อยพลุทันทีปล่อยอสุภะข้างนอกว่าเข้าใจแล้วทีนี้เพราะมันขาดจากกันมันต้องอย่างนี้สิมหาสติมหาปัญญาตอนที่จิตว่างเต็มที่ความรู้อันนี้จะเด่นเต็มที่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันรู้รอบหมดแล้วมันปล่อยของมันหมดไม่มีอะไรเหลือแต่ความรู้นี้อย่างเดียวมันมีความปฏิพัทธ์อ้อยอิงอยู่อย่างละเอียดสุขุมมันมีความดูดดื่มอยู่กับความรู้อันนี้อย่างเดียวพออาการใดๆเกิดขึ้นพับมันก็ดับพร้อมถ้าครั้งพุทธกาลเรียกว่ามหาสติมหาปัญญาแต่สมัยทุกวันนี้เรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติก็เหมาะสมกันแล้วจิตดวงนี้ถึงได้เด่นและสว่างไปหมดท่านนำเรื่องนี้ไปเล่าถวายท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็พูดอย่างขึงขังตึงตังว่าถูกต้องแล้วได้ดักได้เกณฑ์แล้วอย่างนี้ละผมเป็นที่ถ้ำสาริกาเป็นอย่างท่านมหานี่ละเอาเลยได้การดับอวิชชาทำลายกรงขังแห่งวัฏฏะพรรษาที่16เป็นปีที่9แห่งการออกปฏิบัติณวัดดอยธรรมเจดีย์วันจันทร์ที่15พฤษภาคม2493คืนเดือนดับแรม14ค่ำเดือน6เวลา5 ทุ่มตรงเป็นคืนแห่งความสำเร็จระหว่างกิเลสกับธรรมภายในใจตัดสินกันลงได้ท่านได้เมตตาเล่าขณะจิตตอนนั้นว่าพอสติปัญญาเริ่มหันความสนใจเข้ามาพิจารณาจิตดวงนี้ความรู้ชนิดหนึ่งที่ไม่คาดไม่ฝันก็ผุดขึ้นมาภายในใจว่าความเศร้าหมองก็ดีความผ่องใสก็ดีความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีเหล่านี้เป็นสมมุติทั้งสิ้นและเป็นอนัตตาทั้งมวลเท่านั้นแหละสติปัญญาก็ยังทราบว่าจิตที่ถูกอวิชชาครอบงำอยู่นั้นว่าเป็นสมมุติที่ควรปล่อยวางโดยถ่ายเดียวไม่ควรยึดถือเอาไว้หลังจากความรู้ที่ผุดขึ้นบอกเตือนสติปัญญาผู้ทำหน้าที่ตรวจตราอยู่ขณะนั้นผ่านไปครู่เดียวจิตและสติปัญญาเป็นราวกับว่าต่างวางตัวเป็นอุเบกขามัธยัสถ์ไม่กระเพื่อมตัวทำหน้าที่ใดๆในขณะนั้นจิตเป็นกลางๆไม่จดจ่อกับอะไรไม่เผลอส่งใจไปไหนปัญญาก็ไม่ทำงานสติก็รู้อยู่ตามธรรมดาของตนไม่จดจ่อกับสิ่งใดขณะจิตสติปัญญาทั้งสามเป็นอุเบกขามัธยัสถ์นั่นแหละเป็นขณะที่โลกธาตุภายในจิตอันมีอวิชชาเป็นผู้เรืองอำนาจได้กระเทือนและขาดสะบั้นบรรลัยลงจากบัลลังก์คือใจกลายเป็นวิสุทธิจิตขึ้นมาแทนที่ฝึกตนเองดีแล้วจึงฝึกผู้อื่นชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้าหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนถือเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีคุณูปการต่อชาวไทยอย่างใหญ่หลวงข้อวัดปฏิปทาอันหมดจดงดงามย่อมเป็นเนติแบบอย่างที่ดีแก่อนุชนรุ่นหลังได้เจริญรอยตาม
การทำอัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ตนก็ถึงที่สุดแล้วโดยอยู่จบพรหมจรรย์เสร็จกิจในพระพุทธศาสนาบรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุดการทำญาตถจริยาคือการสงเคราะห์ญาติมิตรก็ถึงที่สุดแล้วโดยเทศนาอบรมพระเนนและโปรดโยมมารดาจนตั้งอยู่ในอริยภูมิการทำโลกัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อโลกก็ถึงที่สุดแล้วด้วยเมตตาธรรมอันเปี่ยมล้นแผ่ไปในเหล่าสรรพสัตว์ดังเช่นการช่วยเหลือโรงพยาบาลหน่วยงานราชการโรงเรียนต่างๆผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบทุกข์ภัยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาการจัดตั้งเครือข่ายสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนและที่สำคัญยิ่งคือเทศนาธรรมที่ตรงแนวต่อมรรคผลนิพพานถือเป็นธรรมสมบัติอันล้ำค่าที่องค์หลวงตาได้มอบไว้แก่ปวงศิษย์ทุกคนแม้ในวาระสุดท้ายที่ดับขันเข้าสู่พระนิพพานกระแสแห่งเมตตาธรรมขององค์หลวงตายังคงแผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วผืนแผ่นดินไทยหลวงตาเคยพูดไว้ศพของเราจะเผาด้วยฟืนส่วนเงินให้เอาไปซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงพวกเราเคยได้ยินคำพูดเช่นนี้ที่ไหนบ้างไม่เคยได้ยินใครพูดเช่นนี้มาก่อนเลยแต่หลวงตาซึ่งอยู่ในวัยอัญชราภาพมากแล้วกลับพูดได้อย่างองอาจกล้าหาญและไม่สะทกสะท้านท่านเป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงมีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือมากมายใช่แต่เท่านั้นหลวงตายังเป็นท่านพ่อของทูลกระหม่อมน้อยเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีดังนั้นหากจะกระทำการใดๆเพื่อความยิ่งใหญ่แบบโลกแล้วจะให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็สามารถทำได้แต่มาบัดนี้สิ่งที่ปรากฏท้าทายต่อสายตาของพวกเราทุกคนกลับเป็นเชิงตะกอนแบบสมถะเรียบง่ายแต่สง่างามและภูมิฐานอยู่ในทีจิตกาทานอันเป็นที่ตั้งสรีระสังขารขององค์หลวงตาจะกลายเป็นภาพความงามที่ประทับอยู่ในความทรงจำของปวงศิษย์ทุกคนและตรึงทุกสายตาให้หยุดนิ่งเมื่อยามได้ประสบพบเห็นหลวงตาได้ใช้สรีระสังขารของท่านหล่อหลอมหัวใจของคนไทยทั้งชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกลายเป็นทองคำศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานในคลังหลวงเปล่งรัศมีเหลืองอารามงามตระการตามอบเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายคือหัวใจทองคำนี้แก่ลูกหลานชาวไทยให้ช่วยกันปกป้องคุ้มครองคลังหลวงให้อยู่คู่ชาติไทยไปตลอดอนันตกาลบัดนี้หลวงตาได้ละสังขารเข้าสู่แดนอมตะมหานฤพานลาลับจากพวกเราไปแล้วไปลับไม่หวนคืนกลับพวกเรามาส่งท่านณจุดสุดท้ายปลายแดนอันเป็นรอยต่อระหว่างสมมุติกับวิมุตติเมื่อหวนรำลึกถึงคำกล่าวขององค์หลวงตาที่ว่าเวลามีชีวิตอยู่นี้เราจะทำความดีให้โลกทั้งหลายได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงามและทำด้วยความเมตตาสงสารต่อโลกเพราะหลังจากนี้แล้วเราตายแล้วเราจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกต่อไปเป็นตลอดอนันตกาลนี้ช่างเป็นคำกล่าวที่องอาจกล้าหาญดุจพระยาไกรสอนศรีหราชผู้เป็นจอมไพรบรรลือศรีหนาถด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ภิกษุผู้เฒ่าในวัยอัญชราภาพมากแล้วได้ประกาศแสนยานุภาพแห่งพระพุทธศาสนาด้วยเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ล้ำค่าไม่มีประมาณก่อให้เกิดคุณูปการแผ่ไปในเหล่าสรรพสัตว์เปรียบหยาดน้ำฝนตกจากหน้าผากาศรดราดผืนพระสุธาอันแห้งผากให้ชุ่มฉ่ำเย็นฉะนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตาของปวงศิษย์ทุกคนผู้เปรียบประดุจร่มโพแก้วร่มไทรทองที่ให้ความร่มเย็นแก่ปวงศิษย์มาช้านานพลันมาละสังขารลาลับจากพวกเราไป
ช่างยากเย็นยิ่งนักที่จะข่มจิตหักใจหักห้ามน้ำตามิให้หลั่งไหลศิษย์ทั้งหลายจะขอปฏิบัติบูชาตามรอยบาทขององค์หลวงตาเข้าสู่พระนิพพานเมืองแก้วให้จงได้พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาได้ดับขันปรินิพพานจากไปแล้วเหลือไว้แต่พระคุณนามอันเพลิดเพร้วบันเจิดจ้ากิตติศัพท์อันงามเฟื่องฟุ้งทั่วไตรโลกาเปล่งรัศมีธรรมงามสง่าให้โลกนี้ได้ร่ำลือว่านี่คือหลวงตาพระมหาบัวยานะสัมปันโนผู้เป็นมหาบุรุษรัตน์อัศจรรย์ยิ่งใหญ่ผู้ทรงคุณธรรมอันล้ำเลิศมีคุณูปการแผ่ไปในไตรโลกธาตุไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนผู้เหยียบแผ่นดินสถานสะเทือนเอวังอายุก็เข้าใกล้เขาใกล้ร้อยแล้วได้อายุเขาใส่98ครับผม98นั่นแล้วเกือบร้อยแล้ว98อายุไปเท่าไหร่นี่ก็ไปเท่าไหร่เลยไปรู้ไปเขาโง่เราเขาโง่สื่อได้เป็นกันเองที่เขาเป็นโอกาสที่ว่าซะบ้างธรรมดาบ่เคยว่าหรอกแล้วนี่จะไปจะอยู่เขาบ่มีอะไรแต่ไหนเขาหมุนหัวหมุนใจตัวนี้เอาในใจเขาขาดหมดเลยไม่มีอะไรเหลือในใจเป็นจิตที่ว่างจิตว่างที่เหตุว่างทุกอย่างมีแต่ทำบ้างก็แบบนี้เลยอายุ90ก็98แล้วผม98อย่างก็ว่าเลยมันก็ใกล้แล้วเลยใครที่ไปก็ไปเข้าโบราณโมหานได้ที่สื่ออยู่มันทำเต็มหัวใจทุกอย่างบางเช่นทำมันเต็มหัวใจหายห่วงเลยเห็นมีกำลังกายกระปุกกระภาพมันจะไปเมื่อไรก็ไปแล้วเนี่ยโอ้ไปอยู่นี่อ่ะต้องห่วงกำไรอะไรบ่มีมดใครพยายามสะดวกสบายอ่ะสิ่งสุดไปได้ยศโหมันก็ขันสิเขาไม่เคยบอกหรอกเขาหมองมุ้ยบางทีดูมาดูอะไรว่าพวกเปรตพวกผีมันก็จะหาเอาของเพื่อนของไฟไม่อยู่หมดโอ้ที่เป็นถ้ำพวกเปรตพวกผีมันโบเป็นน้ำเลยหาว่าโอ้โบอวดไปนั่นพวกเป็นประโยชน์กับพวกเปรตพวกผีหรอกเป็นประโยชน์แต่ผู้เป็นอะไรเป็นทั้งนะที่ว่าซื้อเดี๋ยวหมดเราได้ไงหมดทุกอย่างละที่กับจีกับหมดภพชาติกับหมดได้ชาตินี้เท่านั้นเราไม่ติดต่อไปอีกแล้วโอ้ยฟังกับคักแล้วเอาปฏิบัติมาได้ขนาดไหนเอาจริงเอาจังทุกอย่างได้เอาจริงเอาจังมันก็เห็นจริงเห็นจังได้ผมมีวนสงสัยแล้วเพราะเราไม่ใหญ่ขาดเด็กได้แล้วรถก็ต้องแสวงหาภาษาบนใดอีกปัญหามาพอแล้วภาษาบนเกิดบนตายอันนี้โมหะแล้วต่อไปนี้โมหะนั่นพ่อแล้วด้วยมองเส้นว่างกระเต็มกำลังก้อนสาวว่าเอาเสียงเอาสั่งตัวการมองเส้นทำเพื่อละที่เดิมนี้จริงจังมากทีเดียว
จนกิเลสขาดสะบันเห็นปัจจัยให้ใส่อยู่อันนี้อยู่แบบหายห่วงแบบบวชงานก็จะมีงานใดถ้ามีต่อไปบ่มีหมดโซ่ก็บ่มีว่างงานหรอกจิตใจที่สิ่งกิเลสจะว่างหมดงานตลอดตั้งกับตั้งกันไปแล้วก็ว่างอยู่กันเป็นจังหวะนิพพานเตียงอะไรเส้นนี้มันถึงวันพอดีแล้วเส้นท้องเส้นคางท้องมันถึงที่พ่อกดนี่มันค่อยอ่อนถึงเส้นท้องถึงอันไหนถึงหมดคนเจอจะเลยเสียงแห้งหักแห้งหิ้งเขาได้ถึงด้วยการเกิดปัญหาว่าการทั้งหมดที่ทั่วโลกอยู่แล้วนี่ผมไม่ได้เชิดเอาปริยัติมาเชิดนะถ้าเอาปริยัติมาเชิดไม่ได้ความจำต้องไปวิ่งอยู่กับปริยัตินี่ความจำของเราไม่ออกเราจะเอาความคำเชิดมาจากไหนล่ะออกปริยัติคัมภีร์นั้นคัมภีร์บาลีนั้นบาลีนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่ออกนะเลยความเชื่อขึ้นกับนี้ทันทีเลยไม่ออกไปไหนปัจจุบันคนนี้มันถึงเชื่อไปได้นะผู้ว่าเนี่ยพูดทั้งนี้เดินไม่ตรงไหนพูดออกจากใจเลยธรรมะล้วนออกจากใจหมดวางนั่นเลยไม่ได้ไปอ้างอิงคัมภีร์ไหนเพราะนี่เป็นคัมภีร์ตายตัวคัมภีร์บุญเจ้าคัมภีร์พระอรหันต์ท่านตรงเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยใจที่บริสุทธิ์ล้วนจึงไม่บกพร่องที่ตรงไหนท่านถอดออกมาสอนโลกนะไม่ไปเอาคำพีแล้วคำพีนี่ตามคู่วันนี้นะอันนั้นคำพีความจำอันนี้มันความจริงมันต่างกันอันนี้พูดโกงแล้วเอาแต่ความจริงออกถอดออกไปว่าเลยพูดก็ไม่ทราบมันจะไปถึงไหนแล้ว มันอ่อนหมดแล้วทุกวันเลยนี่มันได้ยินไหมล่ะเนี่ยถ้าไม่เสียงกังวานนี่มันก็ไม่กวนประเทศทุกแห่งมันเสียงกังวานกวนไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะถ้ามีแต่เสียงเราออกล้วนๆมันก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้มาสะท้อนอย่างนี้เทศที่ไหนไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่มันก็ทนเอาเทศให้ประชาชนฟังแกงหม้อใหญ่อย่างว่าให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เต็มไม่ว่าทำขั้นไหนเสียงอันนี้มันกระทบมันกวนใจไม่ได้ออกพุ่งเต็มเหนียว นี่เป็นการเข้าพรรษาวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาได้ออกวาจาพร้อมหน้ากันว่าวันเข้าพรรษาในวันนี้ดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้การเข้าพรรษาคือไม่ได้เที่ยวสัญจรไปมาที่ไหนท่านให้อยู่เป็นที่เป็นฐานแต่การประกอบความภาคเพียรนั้นไม่ว่าอยู่ที่ไหนความภาคเพียรเป็นสำคัญตลอดเวลาสำหรับพระในครั้งพุทธกาลท่านปฏิบัติมาอย่างนั้นเวลานี้ศาสนาจะยังเหลือตั้งแต่ตัวหนังสือยังเหลือแต่คัมภีร์นะขอให้เราทั้งหลายได้สำนึกรู้ตัวเสียจะไม่มีศาสนาอันแท้จริงเหลืออยู่ในวงพระพุทธศาสนาแล้วเวลานี้เพราะอะไรก็เพราะความสกปรกโสมมของกิเลสนั่นแหละมันก่อกวนทับถมตลอดเวลาไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางจนมองไม่ทันผู้มองนั้นเรียกว่าจะมองไม่ทันไอ้ผู้ไม่มองหลับตาให้มันสับมันเขกอยู่นี้มันมีมากต่อมากสำหรับพระของเราไม่มีความหมายอะไรในความเป็นพระเลยบวชเข้ามาแล้วก็
มาประกาศตนว่าเป็นพระเพียงเท่านั้นนอกนั้นให้กิเลสเอาไปถลุงหมดความคิดความปรุงทุกด้านทุกทางเป็นเรื่องของกิเลสนำไปถลุงเสียทั้งหมดกิริยาอาการคำพูดคำจาความเคลื่อนไหวไปมาของพระเลยไม่มีเหลือติดเนื้อติดตัวสตินิดหนึ่งที่จะดูหัวใจคิดปรุงแต่งไปในที่ต่างๆซึ่งเคยสั่งสมกิเลสมานมนานนั้นก็ไม่สนใจ ยับยั้งความคิดความปรุงของตนด้วยสติบ้างเลยเรื่องปัญญาจึงไม่ต้องพูดถึงเมื่อสติไม่อยู่กับตัวแล้วก็มีแต่กิเลสทำงานทั้งวันทั้งคืนอิริยาบถไม่เลือกเรื่องกิเลสทำหน้าที่ของมันสั่งสมกองทุกข์เข้ามาสู่จิตใจของผู้ปฏิบัติเราเช่นพระเรานี่สำคัญมากนะในครั้งพุทธกาลท่าน เป็นแบบเป็นฉบับจริงๆบวชเข้ามาเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆไม่ว่าจะออกมาจากสกุลใดชาติชั้นวรรณะใดก็ตามเมื่อก้าวเข้ามาสู่ วงกาสาวพัสแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนมาหมดความคิดความปรุงการพูดการจากิริยาความเคลื่อนไหวไปมาต่างๆหมุนเข้าเพื่ออัดเพื่อทำทั้งนั้นไม่ได้หมุนเพื่อไปเป็นกิเลสเพราะท่านสลัดมาแล้วท่านก็มุ่งหน้ามุ่งตาต่อการบำเพ็ญเพื่อชำระสสารกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของท่านให้จางลงไปด้วยความภาคเพียรสติติดแนบกับตัว ดูหัวใจเจ้าของตลอดเวลานี่ชื่อว่าผู้มีความเพียรในอิริยาบถใดก็ตาม ถ้ามีสติกำกับใจอยู่เรียกว่าเป็นความเพียรทุกอิริยาบถจะเดินจงกรมไม่เดินจงกรมความเพียรคือสติจับกันกับจิตซึ่งเป็นตัวภัยออกมาจากกิเลสปรุงแต่งออกมานั้นจับตลอดเวลาไม่ละเว้นนี่คือผู้มีความเพียรนอกจากนั้นจะพิจารณาทางด้านปัญญาแยบคายไปในแง่ใดภูมิใดสติก็ไม่ปราศจากมีสติครอบอยู่เสมอเรียกว่าเป็นความเพียรทั้งด้านสติทั้งด้านปัญญากำหนดอยู่นั่นโลกอันนี้เหมือนไม่มีเพราะโลกนี้เป็นโลกของกิเลสทั้งมวลไม่ว่าสัตว์ตัวใดบุคคลใดสร้างตั้งแต่กิเลสเข้าสู่ภายในใจเผาโลนจิตใจให้รุ่มร้อนทั่วถึงกันหมดนี่เป็นเรื่องของกิเลสเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่คิดออกไปหาเรื่องโลกเรื่องสงสารเพราะเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวลให้คิดเข้ามาสู่จิตใจดูจิตใจผู้ที่จะเสาะแสวงหาผลประโยชน์ของมันด้วยอำนาจของกิเลสผลักดันออกไปนั้นอยู่ทุกขณะไม่มันคิดออกไปผู้กำหนดคำบริกรรมภาวนาที่ยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์เป็นสมาธิเลยก็ให้ถือคำบริกรรมภาวนานั้นเป็นหลักเกณฑ์ด้วยสติตั้งติดแนบอยู่กับคำบริกรรมที่ติดกันอยู่กับพุทธกับความรู้นั้นนี่เรียกว่าผู้มีความเพียรไม่ปล่อยปละละเลยไปไหนเลย นี่เรียกว่าความเพียรขอให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้ผมได้ดำเนินมาอย่างนี้เมื่อเสาะแสวงหาจุดอันตายตัวยังไม่ได้ก็เสาะพยายามเสาะที่ว่าจิตเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมเพราะไม่รู้จักวิธีรักษาเบื้องต้นจิตก็เป็นสมาธิแน่นหนามั่นคงประหนึ่งว่าภูเขาทั้งลูกแน่นหนามั่นคงมากแต่ก็เพราะไม่รู้จักวิธีรักษาปล่อยใจเวลามาประกอบความภาคเพียรมันก็เสื่อมเมื่อเสื่อมไปแล้วดึงกลับคืนไม่ได้พลิกกลับคืนไม่ได้นี่แหละการเสาะแสวงหาหลักยึดที่จะเป็นของตายตัวให้ได้ดำเนินอย่างแนบสนิทมันหาไม่ได้ คิดไปย่นมาจึงมาระลึกถึงเรื่องความขาดสติเพราะไม่มีคำบริกรรมกำกับใจจึงต้องได้ปักจิตใหม่
เอาแต่นี้ต่อไปเราจะให้อยู่กับคำบริกรรมอย่างเดียวจิตจะเสื่อมก็ตามเจริญก็ตามเราจะไม่สนใจกับสิ่งเหล่านั้นเลยคำว่าเสื่อมว่าเจริญเราก็เคยเห็นเคยรู้มาแล้วห้ามเท่าไหร่ก็ไม่อยู่เสื่อมไปต่อหน้าต่อตาบัดนี้จะห้ามด้วยพุทโธแต่ไม่ได้กีดกันความเสื่อมความเจริญอยากเสื่อมก็ให้เสื่อมไปอยากเจริญก็แล้วแต่จะเจริญแต่คำบริกรรมนี้เกาะติดไม่มีละเลยนี่แหละตั้งจิตตั้งอย่างนี้ตั้งแต่ขณะตัดสินใจลงอย่างนี้แล้วคำว่าพุทโธกับจิตไม่ห่างจากกันเลยตื่นนอนขึ้นมาพุทโธติดแนบจนกระทั่งหลับไม่ยอมให้คิดไปไหนเลยมันจะเสื่อมไปไหนก็ให้เสื่อมจะเจริญก็ให้รู้ในหัวใจของเรานี้จะเสื่อมก็ให้รู้เพราะมันเคยเสื่อมเคยเจริญมาเสียจนอิจฉาละอาใจบัดนี้จะไม่เอาความเสื่อมความเจริญมาเป็นอารมณ์นอกจากคำว่าพุทโธคำเดียวเท่านั้นเอาเสื่อมก็ให้เสื่อมกับพุทโธเจริญให้เจริญกับพุทโธเอาเท่านี้เท่านั้นจากนั้นก็จับติดบังคับจิตไม่ให้นอกเหนือไปจากคำว่าพุทโธบริกรรมอยู่ตลอดไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนคำว่าพุทโธกับสตินี่ติดแนบกันเอาจริงเอาจังเพราะเราเป็นนิสัยอย่างนี้มาด้วยจริงทุกอย่างไม่มีคำว่าหล่อแหละเมื่อคำบริกรรมกับพุทโธติดแนบกันไปทุกวันจิตก็ค่อยสงบตัวเข้ามาให้เห็นชัดคำบริกรรมนี้ไม่ยอมปล่อยตลอดเวลาจนกระทั่งได้เห็นชัดเจนว่าคำบริกรรมนี้เมื่อจิตเข้าสงบเต็มที่ของมันละเอียดเต็มที่แล้วคำบริกรรมไม่มีก็เกิดความสงสัยขึ้นมาอีกว่าทำไมที่นี่ความบริกรรมไม่มีจะเกาะอะไรยึดอะไรแต่ก่อนแล้วยึดคำบริกรรมคือพุทโธติดกับสติอยู่ตลอดเวลาแล้วบัดนี้คำบริกรรมนี่หายกำหนดยังไงให้ปรากฏเป็นคำบริกรรมขึ้นมาก็ไม่มีหมดต่อหน้าต่อตาเห็นชัดๆแต่ความรู้ละเอียดสุขุมมากทีเดียวตอนนั้นมีแต่ความรู้นึกพุทโธก็ไม่ออกไม่ปรากฏเหลือแต่ความรู้ล้วนๆนี่ทราบได้ชัดว่าถึงเวลาจิตที่ละเอียดจริงๆแล้วนึกคำบริกรรมไม่ออกนะไม่มีไม่มีก็ตามเราจะอยู่กับความรู้อันนี้สติตั้งกับคำบริกรรมเมื่อคำบริกรรมสิ้นไปแล้วไม่มีเหลือแล้วจะตั้งอยู่กับความรู้อันนี้ไปไหนเจริญหรือเสื่อมให้รู้จะไม่ปล่อยจะเอาความรู้อันนี้แทนคำบริกรรมสติจับอยู่นั่นพอถึงการเวลาที่มันจะคลี่คลายตัวเองมันหักมีพอถึงเวลาคลี่คลายก็ค่อยคลี่คลายออกมาพอนึกคำบริกรรมได้ก็เอาคำบริกรรมติดเข้าไปเลยเป็นอย่างนี้ประจำแล้วพอถึงวาระที่มันละเอียดเข้าไปอีกมันก็เป็นอีกทีนี้ต่อมาก็ค่อยทราบเรื่องถึงเวลาจิตที่ละเอียดเต็มที่แล้วนึกคำบริกรรมไม่ปรากฏให้อยู่กับความรู้นั้นดังที่เคยปฏิบัติมาเป็นไหนเป็นกัน พอคลี่คลายออกมาก็พิจารณาก็คำบริกรรมเข้าไปอีกอันนี้จุดเบื้องต้นที่เราตั้งรากตั้งฐานได้จิตเจริญขึ้นแล้วไม่เสื่อมอีกจิตไม่เสื่อมค่อยสงบเย็นเข้าไปค่อยแน่นหนามั่นคงขึ้นเป็นลำดับที่นี่พอเจริญขึ้นถึงขั้นที่เคยเสื่อม 2-3 วันเจริญขึ้นแล้วเสื่อม 2-3 วันเจริญขึ้นอยู่นั้นอยู่ได้เพียง3 วันเสื่อมต่อหน้าต่อตาบังคับยังไงก็ไม่อยู่ทีนี้พอถึงขั้นนี้แล้วแทนที่จะเสื่อมลงไปอีกเราก็ปล่อยความเสียดายทั้งหมดนี่เราเคยเห็นมาแล้วเรื่องความเสื่อมนี่ถึง3 วันเสื่อมไปคราวนี้เอาจะเสื่อมไปไหนก็เสื่อมเราไม่สนใจกับความเสื่อมความเจริญอะไรเลยแต่คำบริกรรมพุทโธนี่เราจะไม่ปล่อยเสื่อมก็เสื่อมไปเราเคยเสื่อมมาพอแล้วจนอกจะแตกเพราะความเสื่อมจิตเป็นทุกข์มากที่สุดคราวนี้เราจะไม่อะไรเสียดายกับความเสื่อมความเจริญนอกไปจากคำบริกรรมที่ติดแนบอยู่กับสติกับความรู้นี่เท่านั้นไม่สนใจขึ้นถึงนี้แล้วจะลงหรือไม่ลง
พุทโธไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยสุดท้ายถึงขั้นที่จะเจริญขึ้นไป2-3 วันแล้วเสื่อมนั้นไม่เสื่อมทีนี้ค่อยตั้งตัวได้เป็นลำดับลำดา เราก็ไม่เป็นอารมณ์กับมันจะเสื่อมไปไหนเจริญไปไหนแล้วทอดอะไรตายอยากหมดแล้วนี่หนักเข้าจิตก็ค่อยแน่นหนามั่นคงขึ้นมาจึงแน่ใจได้ว่าจิตเล่าที่จะเสื่อมที่เจริญนั้นเพราะเราขาดสติไม่มีคำบริกรรมกำกับเพียงแต่กำหนดเอาเฉยๆมันเผลอไปที่ไหนก็ได้ด้วยเหตุนี้เองจิตจึงเสื่อมบัดนี้ไม่เสื่อมเพราะคำบริกรรมกับสติติดแนบตลอดเวลายึดอันนี้เป็นหลักจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่สมาธิอันแน่นหนามั่นคงได้เอาคำบริกรรมไม่ถอยจนกระทั่งความแน่นหนามั่นคงของจิตนี้เป็นจุดตั้งแห่งสติได้เรียบร้อยแล้วสติก็จับอยู่กับจุดแห่งผู้รู้นั่นเลยทีนี้คำบริกรรมก็ขาดปล่อยกันไปเองปล่อยโดยความประจักษ์ตัวเองควรแก่การกำหนดกับผู้รู้นี้ด้วยสติแล้วก็กำหนดนั่นทีนี้ไม่เสื่อมตลอดไปนี่แหละการตั้งหลักฐานของจิตเราเคยตั้งมาอย่างนี้เห็นผลอย่างนี้ประจักษ์ตัวเองจากนั้นก็ไม่เสื่อมตั้งเป็นสมาธิจิตแนบแน่นเหมือนภูเขาทั้งลูกเพราะความมั่นคงของจิตในขั้นสมาธินี้เต็มภูมิก็รู้ว่าสมาธินี่เต็มภูมินี่อาการตั้งจิตในเบื้องต้นให้พากันตั้งอย่างนี้อย่าทำแล้วแหละโลเลโลกเลขหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ถ้าปฏิบัติเราปฏิบัติจนกระทั่งวันตายจะไม่ผลประโยชน์อะไรเลยถ้าไม่มีหลักยึดนี่หลักยึดได้สอนให้รู้แล้วทุกอย่างเราดำเนินมาแล้วได้หลักมาแล้วอย่างนี้ยังขอให้ยึดหลักนี้เป็นสำคัญมากทีเดียวอย่ากำหนดเอาความรู้เฉยแบบโลเลโลกเลขไม่เกิดประโยชน์อะไรนะภาวนาไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้หลักได้เกณฑ์สุดท้ายก็ยินหนาละอาใจและปล่อยวางงานนี้ไปเสียเอางานของกิเลสเข้ามาแทนที่ทีนี้มีแต่เรื่องของกิเลสทั้งมวลเต็มหัวใจไม่มีอะไรเหลือแล้วจอจิตเข้าสติเข้ามาหาจิตจอไม่ได้ความฟุ้งซ่านวุ่นวายกับกิจการงานต่างๆกับโลกกับสงสารมันดึงออกไปทีนี้จิตก็เพ่นไปตามมันเสียนี่แหละนักภาวนาล้มเหลวเพราะเหตุนี้เองพากันจำเอาไว้นะเพราะจอจิตเข้ามาไม่ได้กองไฟของกิเลสมันแสดงเผาทันทีมันไม่ยอมให้จ่อสติเข้ามานี้ได้แล้วมันลากดึงออกไปหาอารมณ์ภายนอกเทินเป็นบ้าไปเลยนั่นนี่แหละนักภาวนาล้มเหลวท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะมันร้อนขนาดไหนฟาดบรรลงที่นั่นนั่นละกองไฟอยู่นั่นกิเลสอยู่ที่นั่นมันผลิตไฟคือกองทุกข์ขึ้นมาเผาเรามันเผาขึ้นจากกิเลสตัวมันผลิตขึ้นมาหนุนขึ้นมานั่นแหละสติจ่อลงไปให้มันรู้อยู่กับตรงนั้นเอามันจะเป็นไฟทั้งกองอยู่ในจิตตรงนี้ให้สติรับคำบริกรรมนั้นจ่อกันตรงนั้นเผากันตรงนั้นต่อไปอันนี้ก็จางไปเองนั่นจางไปเองเพราะไม่ยอมให้คิดออกไปหาอาหารของกิเลสภายนอกมาเป็นไฟเผาเราจิตก็แน่นขึ้นมาอีกให้จำเอาไว้นะวิธีการเหล่านี้ผมก็ไม่ได้สอนละเอียดละอออย่างนี้วันนี้สอนวิธีการให้รู้ผู้มาปฏิบัติจะได้หลักได้เกณฑ์คำบริกรรมอย่าปล่อยนะปล่อยไม่ได้ฟัดกันในเต็มเหนี่ยวเลยนะยืนเดินนั่งนอนอย่าไปสนใจยิ่งกว่าสติกับจิตกับคำบริกรรมให้ติดแนบกันเมื่อถึงขั้นที่จะจิตถึงขั้นที่จิตสงบเด่นดวงแล้วคำบริกรรมก็ค่อยจางไปเองถือความเด่นดวงของความรู้นั้นเป็นที่จุดที่ตั้งของสติจับอยู่ตรงนั้นเรื่อยๆเลยนั่นทีนี้ได้หลักเข้าไปเรื่อยๆละความสงบนั้นก็จะแน่นเข้าไปเรื่อยเพราะสติจ่อตลอดแทนคำบริกรรมนั่นแน่นหนามั่นคง จากนั้นให้พิจารณาทางด้านปัญญาเมื่อจิตสงบแล้วจิตย่อมอิ่มตัวไม่อยากคิดถึงทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสซึ่งเคยวุ่นวายก่อกวนเรามาเป็นนานแล้วพอมีสมถะธรรมคือความสงบเป็นอาหารเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจก็ได้ดื่มความสงบนี้แล้วไม่คิดวุ่นวายกับอารมณ์ภายนอกเรียกว่าอิ่มอารมณ์ทีนี้พาพิจารณาทางด้านปัญญา ปัญญาพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์แยกสกุลกายทุกสัตว์ทุกส่วนตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกพิจารณาไปหมดในส่วนพางร่างกายของเราจะเป็นร่างกายภายนอกภายในได้ทั้งนั้นขอให้เป็น
สติจับตลอดเวลาก็แล้วกันกายนอกคือกายของเขาก็ดีกายในคือกายของเราก็ดีพิจารณาได้ทางนั้นทางแยกทางด้านปัญญาพิจารณาอสุภะอสุภังอสุขังอนิจจังอนัตตาถ้าเราพิจารณาร่างกายของเรายังไม่ได้ชัดเอาข้างนอกมากำหนดพินิจพิจารณาเอาอันไหนมันสดสวยงดงามพิจารณาหาความสวยงามมันอยู่ตรงไหนเนี่ยการพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์คลี่คลายออกถลกหนังออกคลี่คลายออกเอาหนังออกแล้วเป็นยังไงมนุษย์เราเรียกว่าหญิงว่าชายเรียกว่าเขาว่าเราว่าความสวยความงามอยู่ที่ตรงไหนไม่มีแต่หนังห่อกระดูกอยู่เท่านั้นแหละมันหลอกลวงโลกท่านจึงสอนว่าตะโจถึงนั้นแล้วหยุดเพราะหนังเป็นตัวสำคัญมากห่อคนทั้งคนห่อกระดูกทั้งกองห่อตับไตไส้พุงของจักรพรรดิทั้งปวงหนังห่อไว้เท่านั้นจึงมาหลอกตาบุรุษตาฟางได้แล้วก็หลงตามนั้นเอาคลี่คลายออกนี่เรียกว่าปัญญาให้ท่านทั้งหลายพิจารณาอย่างนั้นคลี่คลายออกให้ชัดเจนไม่ใช่หนหนึ่งหนเดียวนะเอานี้เป็นงานพอปล่อยจากงานนี้ก็เข้าสู่สมาธิทำความสงบใจปล่อยอารมณ์แห่งของการทำงานด้วยปัญญานี่เข้าสู่ความสงบใจพักจิตให้เป็นสมาธิสงบใจแล้วสมาธิเป็นเครื่องหนุนปัญญาให้ก้าวเดินออกอย่างคล่องตัวพอออกนี้พิจารณาอีกอันเก่านั่นแหละพิจารณาให้มันคล่องแคล่วว่องไวพิจารณาข้างนอกเทียบข้างในพิจารณาข้างในเทียบข้างนอกเอาหลายครั้งหลายหนจนมีความชำนิชำนาญความชำนิชำนาญนี่ของทางปัญญานี่มันชัดเจนมากนะเวลาได้ชำนิชำนาญแล้วมองดูอะไรนี่ขาดสะบั้นนี่ได้พิจารณามาพอแล้วนะดูอะไรเมื่อปัญญาคล่องตัวว่องไวแล้วนี่ดูคนนี่สมมติว่าเราพิจารณาเข้าไปเห็นแต่เนื้อเห็นแต่เอ็นกระดูกนี่พอพิจารณาไปหนังจะไม่เห็นเลยนะมันจะพุ่งเข้าข้างในนั่นมันไม่ได้ดูหนังที่ว่าสวยงามนี่นะมันจะพุ่งเข้าข้างในพิจารณาสกุลกายทุกสัตว์ทุกส่วนมีแต่ของปฏิกูลเต็มเนื้อเต็มตัวทั้งหญิงทั้งชายทั้งสัตว์ทั้งบุคคลแต่เหตุใดกิเลสมันมาหลอกว่าเป็นของสวยงามได้เห็นไหมมันตบตาเราด้วยของปลอมๆของจริงเวลาปัญญาหยั่งเข้าไปมันเห็นไปหมดแล้วจะเอาของสวยของงามมาจากไหนแล้วจะติดกันที่ตรงไหนจะรักชอบกันที่ตรงไหนจะติดจะพันกันที่ตรงไหนมันเห็นชัดเข้านี่คือความจริงไม่ต้องหลอกมันปฏิกูลจริงๆตามหลักธรรมชาติของมันแต่เราเสกสรรปั้นยอว่ามันสวยมันงามนั่นคือเรื่องของกิเลสตัวจอมปลอมมันหลอกเราก็หลงเครื่องหลอกทีนี้เมื่อหลงแล้วก็ตื่นกับมันไปเลยเป็นเรื่องกองทุกข์เผาตัวเองไปเรื่อยๆนี่แหละปัญญาให้พิจารณาอย่างนี้นะเอาเป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆนะทำงานด้วยปัญญาก็เอาจริงเอาจังพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าตั้งขึ้นลงมาพิจารณาอีกแตกลงไปพิจารณาอีกแล้วย้อนเข้ามาดูตัวของเราพิจารณาตัวของเราเอาแตกลงไปเมื่อมันแตกลงไปแล้วจิตมันยิ่งจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาภายในจิตใจแล้วความสว่างกระจ่างแจ้งของจิตนั้นก็ไม่มีประมาณพลังของจิตมีมากขึ้นความคล่องแคล่วของจิตมีมากขึ้นการพิจารณารวดเร็วมากขึ้นนั่นคือปัญญาทำงานแล้วเห็นโทษเห็นภัยแห่งสิ่งทั้งหลายที่เคยเห็นว่ามันเป็นคุณเป็นประโยชน์น่ารักใคร่ชอบใจนี่จางออกไปเลยต่อไปก็เหลือตั้งแต่กองกระดูกนี่ละปัญญากองกระดูกกองเนื้อกองหนังซากศพเป็นซากศพตายเป็นอันเดียวกันนั่นไม่มีอะไรผิดแตกต่างกันมีหนังหุ้มห่อไว้เท่านั้นนี่เรียกว่าปัญญาพิจารณาให้คล่องตัว อย่าไปคิดจะไปคาดว่าจะถอนกิเลสตัวนั้นตัวนี้อย่าไปคาดนะให้ดูความจริงนี่ความจริงจะบอกขึ้นมาควรถอนตรงไหนมันจะถอนเอง ควรอิ่มพอตรงไหนมันจะปล่อยของมันเอง ร่างกายทุกสัตว์ทุกส่วนเมื่อเวลาพิจารณาด้วยความพอแล้วมันจะถอนเองเคยพิจารณาพัวพันกันมาขนาดไหนก็ตามเหมือนกับเรารับทานเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยพออิ่มแล้วมันก็ปล่อยเองนี่ก็เหมือนกัน เมื่อพิจารณาขั้นนี้จนทำนี้ชำนาญแล้วมองไปที่ไหนมองบุคคลผู้ใดสัตว์ตัวใดผู้หญิงผู้ชายนี่มันจะเป็นสภาพเหมือนเราพิจารณาแล้วทั้งนั้นหนังห่อกระดูกแล้วก็มีเห็นตั้งแต่โครงกระดูกเห็นแต่เนื้อแต่หนังแล้วแต่มันจะชัดเจนด้วยปัญญาของเราในแง่ใดให้เราถือแง่นั้นเป็นหลักเกณฑ์พิจารณาเป็นหินรับปัญญาตลอดไป นี่คือการพิจารณาทางด้านปัญญาเนี่ยเมื่อมัน
มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการพิจารณาเพราะการพิจารณานี่เป็นงานของจิตทางด้านปัญญาย่อมทำงานตลอดไปเมื่อทำงานมากๆแล้วย่อมมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถอยเข้ามาพักในทางสมาธิเพื่อเอากำลังจิตเมื่อเข้าสู่สมาธิแล้วย่อมปล่อยวางงานทั้งหลายเข้าสู่ความสงบตัวสบายเย็นปล่อยวางภาระเหมือนถอดเสี้ยนถอดหนามเวลานั้นอยู่กับความสงบนั้นเสียไม่ต้องยุ่งกับงานเวลาให้สงบจริงๆไม่ต้องยุ่งอย่าให้มาเกี่ยวข้องกันเวลาให้สงบจริงๆนี่เรียกว่าสมาธิพอตัวแล้วถอยขึ้นมาพิจารณาทางด้านปัญญาอีกทีนี้ไม่ต้องยุ่งกับสมาธิเอาทางปัญญาให้เหนียวแน่นมั่นคงมีความชำนิชำนาญเข้าไปโดยลำดับพอเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเราก็รู้เราเองเข้ามาพักสมาธินี่เปรียบว่าการพิจารณาอย่างราบรื่นดีงามไม่หนักไม่เบาตรงไหนนี่เคยผ่านมาแล้วจึงได้รู้ได้นำมาสั่งสอนหมู่เพื่อนถึงขั้นปัญญาเพลินตัวนี้เพลินจริงๆนะไม่ใช่ธรรมดานะปัญญาถึงขั้นเห็นเหตุเห็นผลของร่างกายเป็นสิ่งสำคัญมากนะเพราะราคะตัณหาอยู่กับร่างกายโลกทั้งหลายป่วนปั่นวุ่นวายกันตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากที่สุดเราจะเห็นได้เวลาขึ้นเวทีไม่มีกิเลสตัวใดจะหนักหน่วงทวงจิตใจ บังคับจิตใจยิ่งกว่ากามกิเลสอยู่กับร่างกาย เมื่อร่างกายเบาลงสิ่งเหล่านี้ก็เบาไปตามๆกัน เมื่อพิจารณาร่างกายรอบสลัดสิ่งเหล่านี้ออกมาแล้วเรื่องกามกิเลสมันก็ขาดไปด้วยกันอันนี้เราจะไม่บอกเรื่องขอให้พิจารณาตามนี้ก็แล้วกันผลจะปรากฏขึ้นมาแก่ผู้บำเพ็ญเพราะบอกไปแล้วมันคาดมันหมายไม่ดีเป็นผลที่จะปรากฏขึ้นจากผู้บำเพ็ญโดยเฉพาะยังไงก็ตามขอให้พิจารณาร่างกายให้ช่ำชองให้ชำนิชำนาญมองดูอะไรให้มันเป็นกระดูกเป็นกองกระดูกเป็นกองเนื้อกองหนังไปหมดไม่เห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายไม่เห็นว่าหนังเป็นยังไงไม่เห็นมันทะลุเข้าไปหมดเลยนี่เรียกว่าปัญญาชำนาญเป็นเองนะเวลาถึงขั้นชำนาญแล้วคล่องแคล่วว่องไวหมุนตัวเป็นเกลียวไปเลยนี่จากนี้ไปแล้วก็เป็นปัญญาอัตโนมัตินี่แหละขั้นเริ่มเป็นปัญญาอัตโนมัติก็เริ่มปัญญาขั้นพิจารณาร่างกายคล่องแคล่วว่องไวเฉียบขาดทันกับกามกิเลสเป็นลำดับลำดานี่แหละปัญญาขั้นนี้เป็นปัญญาที่ผาดโผนโจรทยานมากทีเดียวเหมือนกับน้ำไหลโจรลงจากภูเขาเสียงสนั่นหวั่นไหวปัญญาขั้นกามกิเลสขั้นร่างกายนี้เป็นปัญญาที่ผาดโผนโจรทยานมากเช่นนั้นเหมือนกันหากเป็นในหลักธรรมชาติของมันเองเพราะตัวนี้เป็นตัวที่หนักหน่วงทวงจิตใจมากสติปัญญาที่จะฟาดฟันหันแหลกกับกิเลสประเภทนี้จึงต้องผาดโผนโจรทยานมากมันหากพอเหมาะพอดีกันนั่นแหละกับผู้ปฏิบัติหากรู้ตัวเองนะจะไปทำอ่อนข้อไม่ได้มันทักเป็นอยู่ในตัวเองถึงขั้นคล่องแคล่วว่องไวนี่พลิกสันเป็นคมพลิกคมเป็นสันพลิกไปพลิกมาได้ร้อยสันพันคมอำนาจของปัญญาที่คล่องตัวนี่แหละการพิจารณาร่างกายเป็นสำคัญเอาให้มันแหลกแตกกระจายนี่คือการพิจารณาร่างกายเอาให้เห็นทุกสัตว์ทุกส่วนเวลาเอาไปจริงๆแล้วมันชำนิชำนาญพอตัวแล้วให้รู้ทีนี้นะเอาที่นี่ตั้งกองอสุภะนั้นไว้จะเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามเป็นเราก็ตามเป็นเขาก็ตามเอาตั้งกองอสุภะไว้ที่ตรงหน้าของเรานั่นแหละเรามันเรื่องของการทำลายมันรวดเร็วนะพอตั้งขึ้นภาพนี่พิจารณานี่มันขาดสะบั้นไปทันทีทีนี้เมื่อชำนาญถึงขนาดนั้นแล้วเอาตั้งขึ้นดูมันต้นเหตุของสุภะของอสุภะมันมาจากไหนให้ตั้งเอาไว้ตรงนั้นให้เพ่งดูมันจะเคลื่อนไหวไปไหนให้ดูนี่แหละตัวสำคัญที่จะจับเงื่อนมันได้นะเอาตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายของการพิจารณาร่างกายเมื่อชำนาญเต็มที่แล้วให้เอามาตั้งไว้ที่หน้าเรานี่แหละคือไม่ทำลายถ้าเป็นกองอสุภะก็ให้มันเป็นอสุภะอยู่นั้นให้จ้องดูความเคลื่อนไหวของอสุภะที่ประจักษ์อยู่กับต่อหน้าต่อตาแล้วนี่มันจะเคลื่อนไหวไปไหนเอาจ้องดูนั้นมันจะมาจากมันจะเคลื่อนไปไหนเอาพิจารณาให้ชัดเจนถ้ายังมาชัดเจนพิจารณาอีกเอาจนกระทั่งแตกกระจายเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาเมื่อพิจารณาแล้วมีความชำนาญแล้วตั้งอีกดูอีกกำหนดความเคลื่อนไหวของมันจะไปไหนมาไหนเอาจนกระทั่งถึงรู้ต้นเหตุของมันว่าออกมาจากไหนอสุภะอสุภังนี้ออกมาจากไหนใครเป็นผู้มาปรุงมาแต่งใครเป็นผู้มาสำคัญมั่นหมายว่าเป็นสุภะอสุภะจับไว้ให้ดี
แล้วมันจะหมุนเข้าสู่ใจทีเดียวนั่นละรากฐานที่มันจะถอนกามกิเลสมันถอนตรงนี้นะพอกำหนดเข้าไปแล้วมันจะหมุนตัวเข้ามาเองโดยไม่มีใครบอกก็ตามไหลเข้ามาสู่ใจงานตรงนี้แหละตรงที่จะตัดสินกันระหว่างกามกิเลสกับเรื่องของร่างกายจะตัดสินกันที่ตรงนี้แต่นี่อธิบายเพียงเป็นเงื่อนนิดหน่อยอธิบายมากเกิดความสำคัญมั่นหมายและไม่เกิดประโยชน์อะไรให้ผู้ปฏิบัติ นั่นพิจารณาเองโดยเปิดทางให้เนี่ยให้พิจารณาอย่างนี้แล้วเวลาเข้าไปเห็นตัวจริงเป็นสันติโกแล้วไม่ต้องถามใครจะรู้ตัวเอง นี่คือการพิจารณาร่างกายนี่สำคัญมากนะเอาให้คล่องแคล่วเอาให้ชำนิชำนาญแล้วอย่าปล่อยอย่าวางนี่แหละคือทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์อยู่จุดนี้นะไม่ได้อยู่ที่อื่นนะนี่แหละสวากขาธรรมจัดไว้ชอบจัดอย่างนี้แหละให้เราพิจารณาตามที่ว่านี้ด้วยความมีสติสตังอย่าปล่อยอย่าวางอย่าเลาะแหละนะการประกอบความภาคเพียรของหมู่เพื่อนผมรู้สึกหนักใจมากทีเดียวนะเพราะไม่เคยทำมาอย่างนั้นมันขวางหูขวางตาทนเอาเหมือนตาบอดหูหนวกดูหมู่เพื่อนประกอบความภาคเพียรเนี่ยดูขนาดนั้นเราดูหมู่เพื่อนเพราะเจ้าของไม่ทำอย่างนั้นเอาจริงเอาจังทุกอย่างคิดดูที่ไปเที่ยวกรรมฐานเอาใครไปด้วยเมื่อไหร่ก็เขาจ่ออย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยไม่มีว่างไม่มีเว้นเลยเชียวไปอยู่ที่ไหนสติกับจิตติดกันแนบตลอดเวลางานการอะไรจึงมายุ่งไม่ได้คนใครก็ตามมายุ่งไม่ได้อยู่ลำพังคนเดียวฟาดกันตลอดเวลาอย่างนี้เนี่ยเราเอาจริงเอาจังอย่างนั้นมานี่เวลามาเห็นหมู่เห็นเพื่อนประกอบความภาคความเพียรย่องหยอกแยกเอ้ยมันดูไม่ได้นะไม่ใช่ความเพียรเพื่อชำระกิเลสมันความเพียรเพื่อสั่งสมกิเลสด้วยความพลั้งเผลอไม่รู้เนื้อรู้ตัวตลอดไปพอเป็นได้สำหรับความเพียรนี้มันจึงไม่มีหลักมีเกณฑ์ทางด้านจิตใจถ้าลงตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมพระเจ้าทรงสอนจริงๆแล้วยังไงก็ไม่พ้นมรรคผลนิพพานประจักษ์อยู่กับทุกคนเป็นอากาลิโกนั่นน่ะทำเป็นอากาลิโกไม่มีการสถานที่เวลาใดมาทำลายได้ถ้ามีความเพียรจดจ่อต่อเนื่องกันตลอดเวลาแล้วกิเลสจะพังไปโดยไม่มีการเวลาสถานที่เหมือนกันนี่ให้เอาจุดนี้ให้ดีนะหมายที่ว่ามรรคผลนิพพานสิ้นเสียสิ้นสมัยมันสิ้นได้โดยกันนั่นแหละทุกวันนี้มีแต่คนไม่มีมรรคผลนิพพานน่ะมันสิ้นเสียสิ้นสมัยเหลือตั้งแต่ร่างกระดูกเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกสงสารเห็นไหมคนสิ้นเสียสิ้นสมัยจากมรรคผลนิพพานมีแต่กิเลสกักตวงเอาความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายเผาในหัวใจแต่ละดวงทั่วแดนโลกธาตุนี้มีแต่ฟืนแต่ไฟทั้งนั้นตรงไหนที่มีความสุขความสบายตรงไหนที่ว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมันเจริญรุ่งเรืองที่ไหนแม้ที่มีแต่กิเลสเผาหัวใจคนเพราะคนไม่มีมรรคผลนิพพานไม่สั่งสมมรรคผลนิพพานสั่งสมแต่กิเลสมันก็ได้แต่ฟืนแต่ไฟมาเผาอยู่นั่นเองสิเนี่ยสำคัญตรงนี้นะก็นี่เราสั่งสมอัดสั่งสมทำด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเราตลอดเวลาแล้วจะไม่เป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาได้ยังไงพระพุทธเจ้าสอนทำทุกบุญทุกบาทสอนเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งนั้นไม่ได้สอนเพื่ออย่างอื่นอย่างใดนะแต่เรามันทะเลทลายออกไปด้วยอำนาจของกิเลสไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วสุดท้ายก็มาโจมตีธรรมของพระพุทธเจ้าว่าศาสนาหมดมรรคหมดผลศาสนาหมดเขตหมดสมัยศาสนาคลืมศาสนาล้าสมัยก็กิเลสมันมาเสกหลอกลวงสัตว์โลกผู้ตาบอดต่างหากอันไหนที่ทันสมัยก็มีแต่กิเลสเท่านั้นน่ะทันสมัยทุกวันนี้มีแต่กิเลสทันสมัยนะเหยียบแหลกมนุษย์ไม่มีเหลือนะเวลานี้อันนั้นเจริญอันนี้เจริญอะไรก็เจริญทุกสิ่งทุกอย่างเจริญไปหมดถ้าขึ้นชื่อว่ากิเลสจะพอกพูนหัวใจเอาไฟเผาตัวแล้วเจริญไปหมดไฟมันก็ต้องเจริญในหัวใจคนน่ะสิเมื่อคนเป็นบ้ากับกิเลสก็ต้องได้รับเคราะห์ร้ายที่คือหัวใจน่ะเป็นฟืนเป็นไฟตลอดแล้วหาดูที่ไหนในโลกอันนี้ใครจะทรงอัดทรงทำเป็นความสงบร่มเย็นได้แล้วอย่าเอาเรื่องกิเลสหลอกลวงนั้นมาอวดมาอ้างนะอย่าไปหลงสำคัญนะว่าคนมั่งคนมียศถาบรรดาศักดิ์บริษัทบริวารสมบัติเงินทองก็ของมีมากมีน้อยคนนั่นคือเขามีความสุขอะไรนั่นคือเครื่องหลอกของกิเลสเอาไฟมาเผาหัวใจคนต่างหากมีมากมีน้อยความสุขไม่ได้ความทุกข์มันเหมือนกันหมดนะเพราะเป็นเรื่องของกิเลสหลอกลวงเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของธรรมใครยศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำขนาดไหนเสกกันไปอย่างนั้นแหละมีแต่กิเลสพาให้เสกหลงตามกิเลสความทุกข์จึงไม่ได้ลดหย่อนลงไปทั้งคนมีคนจนคนโง่คนฉลาดเป็นความทุกข์เหมือนกันหมดฉลาดก็ฉลาดไปตามกิเลสเสียเนี่ยโง่ก็โง่ไปตามกิเลสเสียเอาความสุขมาจากไหนฉลาดโดยธรรมนั่น
นั้นถึงจะมีความสุขนี่แหละเรื่องของโลกเราอย่าไปคาดไปหมายกิเลสมันเคยหลอกลวงมากี่กับกี่กันแล้วให้สัตว์ล่มจมอยู่ในวัฏสงสารนี้กี่ภพกี่ชาติเราคนเดียวนี่นับได้หรือจนตั้งวันนี้นับตั้งแต่วันเกิดมาถึงวันตายของเราว่าเราเกิดกี่ภพกี่ชาตินับไม่หยุดไม่ถอยตายอยู่นี้กี่กับกี่กันก็เพราะกิเลสหลอกลวงนั่นเองมีต้นมีปลายที่ไหนกิเลสหลอกลวงสัตว์โลกกิเลสไม่มีคำว่าเท่าแก่ชราค่ำคร่านะหลอกตลอดไปหลอกตลอดไปไม่มีคำว่าไวกิเลสหลอกเรื่อยๆถ้ามีธรรมสกัดลัดกั้นแล้วยังไงก็ไม่มีทางยุติกันลงได้เพราะฉะนั้นจึงต้องสกัดลัดกั้นด้วยการบำเพ็ญธรรมเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นนักปฏิบัติเอากำจัดมันลงไปกิเลสนะนี่ละสกัดลัดกั้นวัฏวนให้มันย่นเข้ามาเห็นประจักษ์กับใจของเราเองไม่ต้องไปคาดไปหมายที่ไหนล่ะเวลาจิตสกัดลัดกั้นกิเลสตัวยืดยาวสาวโซในเรื่องการเกิดแตกตายนั้นมันอ่อนตัวลงไปอ่อนไปวัฏวนก็อ่อนตัวเข้ามาอ่อนตัวมาหดย่นเข้ามาใจของเราก็ประจักษ์สมาธิเกิดขึ้นแล้วที่นี่มีทางที่จะก้าวทางด้านปัญญานี่ที่นี่จะตัดหัวกิเลสให้ขาดสะบั้นลงไปดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้เอาขั้นนี้ให้ดีนะกายกตาสติอย่าปล่อยเอาให้หนักให้ทำงานกับอันนี้ออกจากนั้นให้เข้าสู่สมาธิตั้งหน้าตั้งตาทำจากนั้นปัญญาอัตโนมัติจะไม่ต้องบอกแล้วเริ่มตั้งแต่ขั้นกามกิเลสขาดสะบั้นลงไปปัญญาอัตโนมัตินี่จะหมุนตัวเป็นเกลียวลื่นไปเลยได้ยับยั้งเอาไว้นะความเพียรขั้นนี้ขั้นสติปัญญาอัตโนมัติส่วนขั้นกายกตาสติการพิจารณาสุภาสุพังนี้มันเป็นปัญญาชุลมุนวุ่นวายเนี่ยแต่ว่าอัตโนมัติหรือมาอัตโนมัติมันก็ชุนละมุนของมันด้วยความชำนิชำนาญในสุภาอสุภานั่นโดยลำดับดาหมุนติ้วกันอยู่ในนั้นจะว่าอัตโนมัติก็ไม่ผิดแต่กิเลสมันไม่ค่อยสนใจแล้วเรื่องจะทำไม่ได้สนใจแล้วว่าอัตโนมัติให้กิเลสให้สิ่งเหล่านี้ได้ขาดสะบั้นลงจากหัวใจแล้วเป็นที่พอใจดึงเรื่องร่างกายของเราที่ว่าสวยๆงามๆมากี่กับกี่กันตายกองกันอยู่นี่เพราะอันนี้เองเมื่ออันนี้ได้ขาดลงไปด้วยอำนาจของปัญญาที่หมุนติ้วแล้วมันก็ผ่านเปิ่งไปแล้วที่นี่พูดได้อยู่แล้วต่อไปเนี่ยสติปัญญาจะหมุนเข้าสู่ธรรมละเอียดคือพวกนามธรรมกายนี่เรียกว่ารูปธรรมพิจารณานี่คล่องแคล่วตัดกิเลสกามกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากนี้แล้วมีแต่นามธรรมพิจารณาถึงเรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันปรุงขึ้นที่จิตปรุงขึ้นที่จิตปรุงขึ้นอะไรไม่ว่าดีว่าชั่วปรุงขึ้นแล้วดับมันมาจากไหนความปรุงนี่มาจากไหนไล่เข้าไปนั่นตั้งแต่ร่างกายนี่แหละไล่เข้าไปแต่ร่างกายฟาดร่างกายให้มันแตกกระจายลงไปแล้วโลกนี่ว่างไปหมดเพียงกามกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากใจเท่านั้นโลกนี้จะว่างไปหมดเลยนะตัวก่อเหตุตัวออกสนามรบเพื่อก่อไฟเผาโลกคือตัวนี้เองรู้ได้ชัดพอนี้ผ่านไปได้แล้วไม่มีอะไรเผาความภาคความเพียรหมุนตัวไปเองทีนี้ความเพียรได้รั้งเอาไว้นะขั้นนี้เป็นขั้นชุลมุนวุ่นวายหนักมากที่สุดความเพียรขั้นกามกิเลสนี้นะต้องเอาให้หนักผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อเอานี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วอันนี้พานเหมือนหนึ่งว่าอยู่ชั่วเอื้อมนะที่นี่นะกิเลสตัวนี้เองมันตัวปิดกั้นเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันปิดตันเอาไว้หมดไม่ให้เห็นอะไรเลยพอตัวนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วมรรคผลนิพพานอยู่ชั่วเอื้อมนั่นแหละคว้าตลอดเวลาด้วยสติปัญญาอัตโนมัติหมุนตัวเป็นเกลียวได้รั้งเอาไว้นะที่นี่สติปัญญาขั้นนี้จะหมุนตัวตลอดเวลาให้มันเห็นประชัดอยู่งั้นทีนักปฏิบัตินะเห็นแต่ชัดแล้วทำไมมันจะพูดไม่ได้วะพระพุทธเจ้าทรงถามใครวะพระอรหันต์ทั้งหลายท่านถามใครท่านทำไมเมื่อรู้แล้วท่านพูดได้เต็มปากก็มันรู้อยู่ที่หัวใจแล้วทำไมจะพูดมาได้ทอดออกมาจากหัวใจมาพูดทำไมจะพูดไม่ได้วะนี่เมื่อถึงขั้นมันเป็นแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะมันชัดขนาดนั้นนะผมไม่ใช่คุยนะการปฏิบัติธรรมมาเนี่ยทุกแง่ทุกมุมทุกระยะของการดำเนินของเรามันประจักษ์ตลอดมาตั้งแต่ขั้นสมาธิดังที่กล่าวแล้วล้มลุกคลุกคลานเจริญแล้วเสื่อมจนกระทั่งตั้งสมาธิได้แล้วก็มาติดสมาธิก็ดังที่กล่าวแล้วนั้นติดอยู่5 ปีเพราะมันไม่รู้ทางเดินเห็นสมาธินั่นจะเป็นนิพพานไปเสียตายอยู่ในนั้นด้วยความประมาทติดสมาธิอยู่ทั้งที่ไหนก็อยู่ได้จิตใจที่มีสมาธิแล้วมันอยู่ได้ทั้งนั้นสบายหมดอดอิ่มอะไรไม่สนใจ ทุกจนอะไรไม่สนใจเพราะอาหารของจิตพอแล้วอยู่ในใจ เพียงสมาธิก็พอตัวเมื่อยังไม่เห็นธรรมขั้นสูงจึงติดในสมาธิด้วยเหตุนี้ท่านจึงสอนให้ออกทางด้านปัญญา
สมาธินี่ทำให้ติดได้อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ขณะผมออกจากสมาธิผมไม่ได้ลืมนะ คือมันติดจริงๆมันเพลินอยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนอยู่ไหนอยู่ได้ไม่มีเดือนปีนาทีโมงนะอยู่กับนั้นมันสบายตลอดเวลานี่เวลาก้าวจากนี้ด้วยการพิจารณาทางด้านปัญญาขั้นแรกต้องได้บังคับออกนะออกจากสมาธิเนี่ยพอสงบแล้วให้บังคับออกพิจารณาทางด้านปัญญาไม่บังคับไม่ได้นะจะให้เกิดขึ้นมาเองนั้นอย่าหวังนะนี่เลยพิจารณามาแล้วติดสมาธิ5 ปีไม่เห็นเกิดปัญญาพอพ่อแม่ครูอาจารย์ลากออกทางด้านปัญญาก็มันพร้อมแล้วทางด้านสมาธิหนุนปัญญาพอออกทางด้านปัญญามันก็พุ่งเลยทีเดียวทีนี้ไม่ได้หลับได้นอนทั้งวันทั้งคืนหมุนติ้วติ้วติ้วเลย เนี่ยปัญญาทำงานพอหมุนติ้วเป็นลำดับก็เห็นผลเป็นลำดับลำดาฟาดแล้วกิเลสขาดสะบั้นเฉพาะอย่างยิ่งกามกิเลสที่เกี่ยวกับร่างกายนี่หนักมากนะสติปัญญานี่หมุนติ้วติ้วติ้วหรือว่าอัตโนมัติหรือไม่อัตโนมัติมันไม่ได้คำนึงกันมันชุนลมุนกันในขั้นนี้นะพอจากนี้แล้วมันก็รู้ได้ชัดเจนพอเรื่องกามกิเลสเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนี่ขาดสะบั้นลงไปแล้วโลกนี้ว่างไปหมดนะข้าศึกศัตรูเหมือนไม่มีมันก็มีตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเป็นเครื่องหนักหน่วงทวงจิตใจทรมานจิตใจมากที่สุดสัตว์โลกได้รับความทุกข์มากที่สุดเพราะตัวนี้เองนั่นมันประมวลมาได้หมดไม่ต้องไปถามใครเลยพอตัวนี้ขาดกระเด็นออกไปจากใจแล้วไม่มีอะไรโลกนี้ว่างไปเลยเนี่ยว่างในขั้นนี้ไม่มีกองทุกข์อะไรที่จะมายุแย่ก่อกวนให้เราได้รับความทุกข์ความทรมานมีแต่ความดูดดื่มทางด้านจิตใจเพื่อมรรคผลนิพพานขั้นสูงขึ้นไปละเอียดขึ้นไปยิ่งกว่านี้นี่แหละมันเป็นอัตโนมัติที่นี่นะเรื่องสัญญาอารมณ์ที่คิดปรุงต่างๆร่างกายมันหมดความหมายแล้ว มันอิ่มตัวแล้วมันพอแล้วมันไม่พิจารณานะนั่นน่ะร่างกายเมื่อพอในการมกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วร่างกายจะปล่อยเองนั่นมันอิ่มมันก็เป็นอย่างนั้นให้รู้เจ้าของเองสิไม่ใช่จะพิจารณานี้ตลอดไปนะถึงขั้นมันปล่อยบังคับให้พิจารณาก็ไม่ยอมพิจารณาก็มันรู้แล้วเนี่ยมันเอานี่มาดันทันทีแล้วก็ยอมรับกันทันทีแล้วก้าวทางด้านสัญญาด้านนามธรรมด้านนามธรรมดูดดื่มไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่เมื่อมันยังมีเชื้อไฟอยู่ที่ไหนไฟจะลุกลามไปเรื่อยๆเชื้อไฟในส่วนร่างกายหมดแล้วไฟคือสติปัญญาก็หยุดตัวไปเองผ่านไปเองพอถึงขั้นไหนที่ยังมีเชื้อไฟคือกิเลสอย่างกลางอย่างละเอียดมันมีตรงไหนนั่นแหละเชื้อไฟมันก็ตามกันไปเผากันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยพิจารณาเอาอสุภะอสุภังนี่แหละเอากิเลสตัวนี้เป็นเครื่องฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะไม่ใช่เสร็จแล้วนะมันหักฝึกซ้อมไปในตัวของมันเองฝึกซ้อมเรื่องการมกิเลสทั้งที่มันรู้แล้วขาดสะบั้นไปแล้วก็ตามมันเอานี่ฝึกซ้อมซะก่อนนี่มีนอกนี่มีในมันเอามาฝึกซ้อมภายในจิตใจจนกระทั่งนิมิตนี้ไม่มีเหลือส่วนร่างกายนี้มันหมดปัญหามันไปแล้วแต่ยังมีนิมิตอันหนึ่งที่มันอยู่ภายในจิตที่จะให้เป็นเครื่องเล่นของปัญญาขั้นนี้ให้การมกิเลสนี่ละเอียดเราสุดขีดเข้าไปขั้นระดับที่สอบได้มีนี่เช่นเราสอบได้ 50% เรียกว่าสอบได้นี่ขั้นกิเลสขาดลงไป 50% ได้แล้วที่ระดับของอันนี้ที่จะละเอียดเข้าไปเหมือนอย่างที่ว่าอนาคามีนั่นแหละละเอียดขึ้นไปนะอนาคามีเป็นผู้สิ้นกามความละเอียดไปอีกเดิมๆดับเนี่ยฝึกซ้อมอันนี้ละเอียดลงไปละเอียดลงไปเรื่อยๆถือขั้นกามกิเลสที่สิ้นไปแล้วเนี่ยนิมิตอันนี้แหละเป็นเครื่องฝึกซ้อมจิตให้มีความชำนาญในด้านนามธรรมอันนี้อะไรเกิดขึ้นมาเมื่อเวลาเราพิจารณาทางนิมิตอันนี้หมดจริงๆแล้วมันไม่มีนะที่นี่นิมิตตั้งขึ้นพับดับพร้อมตั้งขึ้นมันก็รู้หรือว่าตั้งขึ้นไปจากภายในใจไปเป็นภาพอะไรขึ้นมามันก็ออกจากภายในใจมันรู้แล้วนี้ดับลงจิตก็มีแต่ความว่างเรื่อยแล้วสัญญาอารมณ์คิดปรุงขึ้นมาอะไรก็ดับพร้อมตามกันไปเรื่อยนี่แหละเชื้อไฟคือสัญญาอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องนามธรรมนี่เป็นเชื้อไฟส่วนนี้แล้วสติปัญญาตามต้อนกันไปเรื่อยจนกระทั่งเข้าถึงจุดใจนั่นมันอย่างนั่นที่พิจารณานะมันอะไรเกิดขึ้นที่ไหนมันก็ออกมาจากจิตไม่ว่าปรุงดีปรุงชั่วหมายอะไรมันก็ออกมาจากจิตตามเข้าไปก็ไปถึงจิตตามเข้าไปก็ไปถึงจิตก็เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็เข้าถึงจิตจุดใหญ่แล้วสิมันออกมาจากอันนี้ออกจากอันนี้หมุนเข้าไปก็ถึงอวิชชาปัจจยาสังขาราโอ้ตัวใหญ่จริงๆมันอยู่ที่ตรงนั้นนานมันเห็นชัดเจนเข้าไปถึงนั้นแล้วก็พังกันตรงนั้นเลยมันเข้าตรงนี้เข้านี้พิจารณาเข้าในจุดนั้นที่จุดที่มันเกิดของสัญญาอารมณ์ทั้งหลายนี้เมื่อพิจารณาเข้าไปแล้วมันก็ถึงจุดนั้นพังกันเลยแล้วขาดสะบั้นลงไปหมด
ไม่มีอะไรเหลือแล้วถามหาทำไมนิพพานก็อันนี้เองปิดนิพพานพอเปิดจ้าขึ้นมาแล้วนิพพานหามาอะไรจอกแหนมันปิดน้ำไว้นี่พอเปิดจอกเปิดแหนออกจากน้ำที่ถูกจอกแหนปกคลุมหม้อไว้ออกหมดแล้วถามหาน้ำทำไมน้ำอยู่ในสานั้นบึงบ่อนั้นเต็มอยู่แล้วนี่ถามหานิพพานเท่าไหร่กิเลสนั่นเองปิดพระนิพพานเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งหมดเปิดจ้าเปิดออกหมดแล้วจ้าทันทีเลยถามพระพุทธเจ้าทำไมแม้ประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามเพราะเป็นของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันประจักษ์ใจภายในหัวใจแล้วถามท่านหาอะไรแล้วก็สิ่งที่มันเคยเป็นข้าศึกก่อให้เกิดภพเกิดชาติก็ตามสะกดรอยมันมาตั้งแต่ต้นนั่นพิจารณาร่างกายนี่เป็นสะกดรอยมาเรื่อยๆตั้งแต่สมถกรรมฐานบริกรรมภาวนานั้นเรียกว่าสะกดรอยแห่งความเกิดตายของตัวเองเข้ามาเป็นสมาธิเข้ามาเป็นปัญญาคลี่คลายออกมาเนี่ยสะกดรอยของกิเลสตัวพาให้เกิดคืออวิชชาเนี่ยมันวางขายไว้หมดนั่นเหล่านี้เป็นขายของวิชาทั้งนั้นเวลาพิจารณาเข้าไปเผาเข้าไปสัพพธรรมคือสติปัญญาศรัทธาความเพียรเผาเข้าไปจนกระทั่งถึงอะไรก็พังลงไปแล้วมันก็ผ่านไปพังอันไหนที่ยังมันก็ตามเผากันไปเรื่อยๆดังที่ว่าเนี่ยปัญญาส่วนหยาบส่วนกลางถึงขั้นสติปัญญาอัตโนมัติมันก็หมุนตัวของมันไปเองเผากันไปเองจนกระทั่งเป็นมหาสติมหาปัญญามันไปจากสติปัญญาอัตโนมัติที่ชำนาญตัวแล้วนั่นแหละไปเป็นมหาสติมหาปัญญาจากนั้นแล้วเราก็พูดไม่ถูกนะเนี่ยมันเวลามันประจักษ์ในจิตอย่างเนี้ยไปหาพระไตรปิฎกที่ไหนมาวะมันประจักษ์ในจิตแล้วไม่ถามใครอีกด้วยนะออกจากมหาสติปัญญาแล้วมันคืออะไรอีกนั่นน่ะที่ละเอียดกว่ามหาสติปัญญามันคืออะไรนั่นน่ะเห็นอยู่อย่างนั้นน่ะไม่มีในคัมภีร์ก็ตามก็มันเห็นอยู่อย่างนั้นจะว่าไงประจักษ์อยู่ในหัวใจนี่แล้วนี่แหละความละเอียดพอถึงขั้นมหาสติปัญญาแล้วยังมีอันหนึ่งอีกที่ละเอียดกว่านั้นนั่นแหละจะเผากิเลสที่ละเอียดสุดคืออันนั้นเองเผาก็ไปละเอียดซึมซาบนี่ซึมซาบคือว่าเผาแบบซึมซาบนะสุดท้ายก็พังทลายหมดไม่มีเหลือเลยหั่นเมื่อกิเลสพังทลายหมดแล้วไอ้เรื่องความเกิดตายมันก็ตามรอยมาจนกระทั่งถึงตัวมันคืออวิชชาเนี่ยตัวพาให้เกิดให้ตายมันติดมากับจิตนี่แหละตามเข้าไปจนกระทั่งถึงจิตถอนออกพรวดออกไปแล้วทีนี้อะไรจะมาพาให้เกิดให้ตายตัวพาให้เกิดให้ตายพังลงไปแล้วเห็นประจักษ์ต่อหน้าต่อตาแล้วอะไรจะมาเกิดมาตายอีกเหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์ล้วนแล้วสว่างจ้าครอบโลกธาตุจะมาเกิดตายที่ไหนอีกมันก็รู้อีกนั่นอันนี้ไม่ใช่ผู้เกิดตายผู้เกิดตายคือเชื่อของมันที่ฝังจิตมานั่นคืออวิชชาตัวนั้นพาให้เกิดตายตัวนี้พังลงไปแล้วไม่มีอะไรเกิดตายมันก็เห็นชัดๆอย่างนั้นที่ผู้ปฏิบัตินี่ละการปฏิบัติธรรมะบุญเจ้าสดๆร้อนๆนะอย่าเอากิเลสมาหลอกนะว่าทำมาสมัยนั้นสมัยนี้กิเลสมันมีสมัยที่ไหนเกิดมากับหัวใจของสัตว์โลกกี่กับกี่กันใครรู้เงื่อนก้นมันตายของมันที่ไหนแล้วมันแก่ชราไปเมื่อไหร่กิเลสนั้นมันก็เป็นกิเลสวันยังค่ำตลอดเวลาเหตุใดมันจึงมาตำหนิธรรมมาคำคร่าชราคือล่าสมัยไปได้นั่นเห็นไหมกิเลสหลอกคนธรรมะฟาดหัวมันลงไปสิกิเลสมันมามีมากี่กับกี่กันทำไมไม่เห็นคือเห็นล่าสมัยแต่ทำไมคือล่าสมัยนั่นฟาดกันลงตรงนี้สิกิเลสแตกลงไปแล้วไม่มีอะไรบ้างคือว่าล่าสมัยมีกิเลสอย่างเดียวมาว่าหั่นเอามันอย่างนั้นเลย การปฏิบัติธรรมนี่ผมสงสารหมู่เพื่อนนะยิ่งเฒ่ายิ่งแก่มา การเทศนาว่าการให้หมู่เพื่อนฟังก็ลดมาหลายปีหยุดมาหลายปีแล้วนี่ก็พอช่วยโลกช่วยสงสารด้วยความเมตตาโลกนั่นเองจะทำยังไงที่ได้บึกบืนทำนี้แหละเวลานี้ก็ดีนี่ละการปฏิบัติเมื่อถึงจุดนี้แล้วหมดปัญหา ไม่ต้องทูลถามพระพุทธเจ้าถึงนี่แล้วเหมือนกันหมดถามกันหาอะไรของเดียวกันเท่านั้นพอกระเทือนถึงกันหมดเลยนี่แหละจิตดวงนี้แหละแล้วพอเราก็มาแยกออกมาพูดนะมันแยกออกมาตามหลักธรรมชาติของจิตที่มันรู้มันเห็นประจักษ์ใจนี่แหละแล้วแม้ออกมาจากคัมภีร์ไหนล่ะเอามาจากความจริงที่ปรากฏกับหัวใจตนเองพอมาถึงขั้นผึ่งเนี่ยกิเลสพังลงขาดสะบั้นลงไปแล้วเนี่ยเหลือแต่ธรรมชาตินี้ล้วนๆแล้วนิพพานที่เราเคยคาดว่านิพพานเห็นจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ขาดสะบั้นไปหมดเลยอันนี้กับนิพพานที่เราคาดนี้กับธรรมชาตินี้เข้ากันไม่ได้เลยนะแต่ก็คือให้ชื่อว่านิพพานนั่นแหละจากนั้นก็แยกไปอีกนะให้มันถนัดใจจริงๆก็คือว่าเป็นธรรมธาตุแล้วนั่นนะจิตอันนี้เป็นธรรมธาตุพระพุทธเจ้ากระเทือนหมด
ทั่วแดนโลกธาตุเป็นอย่างเดียวกันนี้เป็นธรรมธาตุเรียบร้อยแล้วพระอรหันต์องค์ไหนตรัสรู้ปึ๋งเข้าไปเป็นธรรมธาตุอันเดียวกันเหมือนกับแม่น้ำที่สายต่างๆที่ไหลลงสู่มหาสมุทรสายไหนก็เรียกชื่อได้ว่าสายนั้นเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำบางปะกงเป็นต้นเวลาไหลเข้าถึงมหาสมุทรแล้วเรียกมหาสมุทรคำเดียวเท่านั้นกระเทือนกันหมดเลยจะเรียกว่าแม่น้ำสายไหนอีกไม่ได้นี่เหมือนกันจิตของผู้บำเพ็ญทั้งหลายไม่ว่าใครๆก็ตามผู้บำเพ็ญเทียบกับแม่น้ำสายต่างๆไหลลงมาคือว่าละเอียดเข้าไปใกล้เข้าไปการบำเพ็ญบารมีของตัวเองใกล้เข้าไปพอถึงนั้นปึ๋งเท่านั้นนั่นเรียกว่าเหมือนกับแม่น้ำสายต่างๆไหลเข้าสู่มหาสมุทรอันนี้แม่น้ำแห่งความรู้ของเรานี่เมื่อเต็มภูมิแล้วผึ่งเข้าไปเรียกว่าตรัสรู้ธรรมนั่นละถึงมหาวิมุตติมหานิพพานแล้วหรือเป็นธรรมธาตุเหมือนกันหมดกระเทือนพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ถามพระพุทธเจ้าหาอะไรว่าพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีตัวนี้เป็นเครื่องยืนยันแล้วกระเทือนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีมากขนาดไหนพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้มาแล้วกี่กับกี่กันใครนับได้เมื่อไหร่เบื้องต้นเบื้องปลายของพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้นี่ใครนับได้ว่านี่เป็นธรรมชาติด้วยกันหมดนั่นพระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีจำนวนมากขนาดไหนเมื่อเข้าถึงนี้แล้วเป็นมหาสมุทรทะเลหลวงเหมือนกันหมดหรือว่าเป็นมหาวิมุตติมหานิพพานหรือเป็นธรรมชาติเหมือนกันหมดนี่ละศูนย์ไปไหนพิจารณาสิธรรมชาตินี้ศูนย์ไปไหนแล้วน้ำมหาสมุทรทะเลหลวงเวลาแม่น้ำสายต่างๆไหลไปถึงนั้นแล้วแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงศูนย์ไปไหนอันนี้ก็เหมือนกันผู้บำเพ็ญจิตนี่เข้าถึงจุดมหาวิมุตติมหานิพพานแล้วเท่ากับแม่น้ำถึงมหาสมุทรทะเลหลวงแล้วศูนย์ไปไหนนั่นมันเห็นประจักษ์อย่างนั้นล่ะจะศูนย์ไปไหนแล้วพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีจะสงสัยไปไหนมันประจักษ์อยู่งั้นนะผู้ปฏิบัติไม่ได้เหมือนที่เราเรียนท่องบนสังฆวัตยตามคัมภีร์โบราณเรียนไปเท่าไรสงสัยไปเท่านั้นผมเป็นมาแล้วนะผมไม่ใช่เอามาคุยเฉยๆนะ เรียนบาปสงสัยบาปเรียนบุญสงสัยบุญเรียนไปถึงไหนเรียนนรกสงสัยนรกเรียนสวรรค์สงสัยเรียนไปที่ไหนสงสัยไปที่นั่นจนกระทั่งถึงนิพพานก็ไปตั้งเวทีต่อสู้กับนิพพานมีหรือไม่มีนะนี่แหละคือความเรียนเฉยจำได้เฉยไม่ได้เห็นตัวจริงจำได้แต่ชื่อไม่เห็นตัวจริงมีแต่ความสงสัยแบกความสงสัยไปจบพระไตรปิฎกก็แบกแต่ความสงสัยเพราะฉะนั้นผู้เรียนมากเรียนน้อยถ้ายังไม่ได้ปฏิบัติแล้วไม่มีหลักมีเกณฑ์จะเรียนขนาดไหนก็ตามจบพระไตรปิฎกก็จบได้ตั้งแต่ความจำเป็นมรรคผลนิพพานไม่ได้นะต้องเอามาปฏิบัติแยกมาถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับว่ามรรคพระไตรปิฎกนั่นคือแปลนแห่งมรรคผลนิพพานเหมือนกับแปลนบ้านของเราชนิดต่างๆ ถ้ามีแต่แปลนเฉยๆวางไม่เต็มห้องเต็มหับมันก็เป็นแปลนไม่สำเร็จเป็นบ้านเป็นเรือนขึ้นมาถ้าต้องการเป็นบ้านเป็นเรือนตึกขนาดไหนหลังใดแล้วเอาแปลนนั้นออกมากลางแล้วปลูกสร้างประตามแปลนนั้นแล้วนี่จะปรากฏเป็นผลขึ้นมาตั้งแต่เริ่มวางรากฐานก็เห็นแล้วท่านว่าปฏิเวทก็เหมือนกับว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนั่นเองปริยัติได้แก่แบบแปลนแผนผังของมรรคผลนิพพานปฏิบัติได้แก่การก้าวเดินเพื่อจะสร้างตัวจริงขึ้นมาให้เป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาเริ่มตั้งแต่จิตเป็นสมาธิก็เห็นแล้วเนี่ย จิตของเราสงบนี่เริ่มเป็นรากเป็นฐานขึ้นมาแล้วในขั้นของสมาธิร่างสมาธิได้ปรากฏขึ้นแล้วสมาธิประเภทใดหนาแน่นขนาดไหนปรากฏขึ้นมาเหมือนเขาสร้างบ้านว่าตั้งแต่เริ่มวางรากวางฐานขึ้นมาวางคานขึ้นมาจนกระทั่งตึกรามบ้านช่องสำเร็จลงไปแล้วนี่บ้านสมบูรณ์สำเร็จอันสมบูรณ์เนี่ย อันนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่สมาธิศีลแล้วก็ประจักษ์ในตัวของเราแล้วนี่คือภาคปฏิบัตินะศีลก็ปฏิบัติให้มีศีลสิอย่าสักมาเป็นพระหัวโล้นอวดตัวว่ามีศีลนะไม่รักษาไม่มีนะศีลดีไม่ดีสังหารศีลให้ขาดตะบั้นไปศีลไม่ติดหัวโล้นเลยก็มีเยอะนะพระเราอย่าเข้าใจว่าจะมีศีลทุกคนไปนะไอ้พวกเปรตพวกผีพวกสัตว์นรกพวกไม่มียางอายต่อศีลต่อธรรมนั่นแหละพวกทำลายศีลตัวเองแล้วก็เอาผ้าเหลืองครอบหัวโล้นมาประกาศตนว่าเป็นพระนั้นทั้งที่ไม่มีศีลจากตัวเนี่ยเพียงเรียนเฉยไม่ปฏิบัติตามแล้วยังทำลายศีลของตัวเองด้วยเนี่ยมีศีลที่ไหนความจำมีความหมายอะไรใครก็รู้นี่ว่าศีล227แล้วมันทำลายหมดแล้วมันจะเหลืออะไรแม้ตัวเดียวศีลข้อเดียวก็ไม่มีเหลือเนี่ยความจำไม่เฉยมันทำลายได้นะมันไม่เป็นมรรคเป็นผลอะไรนี่ที่นี่เรียนขั้นใดภูมิใดก็ตาม เรียนสมาธิก็มีแต่ความจำเรื่องปัญญาขั้นใดมีแต่ความจำตลอดมรรคผลนิพพานมีแต่ความจำและเต็มไปด้วยความสงสัย
ไม่ได้มีอะไรเป็นเนื้อเป็นหนังของตัวเองนะผู้เรียนมากเรียนน้อยถ้าไม่ได้ปฏิบัติแล้วอย่าอวดว่างั้นเลยนะเราเรียนมาแล้วเราจึงกล้าพูดนี่ว่าเราก็บอกว่าเราเป็นหนอนแทะกระดาษอยู่7 ปีเนี่ยเรียนมาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เรื่องใดแล้วแต่แทะกระดาษนี้ยังมีภาคปฏิบัติอยู่นั้นเราก็ดีปฏิบัติมาเรียนหนังสือเราก็ปฏิบัติหากไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยความสงสัยนั่นแหละเป็นหนอนแทะกระดาษมาตลอดนะจนกระทั่งออกปฏิบัติเริ่มมาตั้งแต่นั่นแหละศีลเราก็บริสุทธิ์เต็มที่แล้วอบอุ่นเนี่ยประจักษ์ในหัวใจของเราเพราะเรารักษาเนี่ยรักษาคือการปฏิบัตินั่นเองปฏิบัติรักษานะสมาธิก็ปรากฏขึ้นมาเมื่อเรา ตั้งใจปฏิบัติแล้วก็เหมือนเขาปลูกบ้านปลูกเรือนสมาร่างสมาธิก็เริ่มปรากฏสมาธิขั้นใดสูงขึ้นขนาดไหนละเอียดขนาดไหนปรากฏขึ้นเรื่อยๆเพราะการสร้างขึ้นเรื่อยๆได้แก่การบำเพ็ญจากนั้นก็เป็นปัญญาขั้นใดก็รู้นี่แหละเรียกว่าสร้างขึ้นเป็นภาพของปัญญาเป็นเรือนร่างของปัญญาขึ้นมาเรื่อยๆเป็นปัญญาขั้นใดมันก็รู้ขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งมหาปัญญาก็รู้ชัดๆนี่สูงขึ้นไปเรียกว่าสร้างมรรคผลนิพพาน สร้างกันไปตั้งแต่สมาธิสมบัติปัญญาสมบัติขึ้นไปเรื่อยๆเป็นบ้านเป็นเรือนขึ้นจนกระทั่งถึงมหาวิมุตติจนกระทั่งถึงมหาสติมหาปัญญานี่จวนเสร็จแล้วนั้นนี่นะมรรคผลนิพพานบ้านอันสมบูรณ์คือสำเร็จถึงมรรคผลนิพพานจวนเสร็จแล้วพอกิเลสขาดสะบั้นลงไปหมดแล้วนี่บ้านอันสมบูรณ์มรรคผลนิพพานเต็มหัวใจแล้วนี่ปฏิเวทความรู้แจ้งมาเป็นลำดับตั้งแต่เริ่มศีลบริสุทธิ์ก็รู้แจ้งในตัวเองสมาธิขั้นใดปรากฏขึ้นมาจากการปฏิบัติของตัวเองก็รู้แจ้งในตัวเองและปัญญาขั้นใดที่เราพิจารณาแยบคายขนาดไหนก็รู้แจ้งในตัวเองจนกระทั่งถึงมหาสติมหาปัญญาก็รู้แจ้งในตัวเองกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นขาดสะบั้นไปหมดกิเลสไม่มีอะไรเหลือประจักษ์แจ้งนี่เรียกว่าครอบโลกธาตุเลยก็รู้ประจักษ์ในตัวเองถามพระพุทธเจ้าทำไมนี่แหละปริยัติปฏิบัติปฏิเวทกลมกลืนกันมาเนี่ยศาสนาถ้ามีแต่ปริยัติศาสนาไม่เต็มบาทเต็มเต็งนะ มีแต่ความจำอย่างเดียวปฏิบัติไม่มีปฏิเวทก็ไม่มีธรรมดาต้องมีทั้ง3อย่างนี้ศาสนาจึงจะสมบูรณ์แบบทรงมรรคผลนิพพานไว้ได้ถ้ามีแต่ความจำไม่ทรงมีแต่ความจำเขากับเราไม่ผิดกันอะไรเลยเรียนมากเรียนน้อยไม่มีไม่เห็นเป็นสาระประโยชน์อะไรดีไม่ดีเรียกว่าหนอนแทะกระดาษไม่ได้มีภาคปฏิบัตินี่นะเรียนเฉยๆพระไตรปิฎกท่านถูกท่านไม่ผิดไปไหนแต่มันผิดที่พูดที่ไปหนอนแทะกระดาษเต็มไปด้วยความสงสัยไม่เชื่อตามหลักความจริงที่ท่านสอนไว้ในหนังสือนั่นเองแล้วเอากิเลสตัณหาก็ไปแทรกสงสัยนั่นนี่สุดท้ายก็เอากิเลสไปโลภจะมาบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกไม่มีทั้งที่ท่านสอนในตำราว่ามีกิเลสมันเข้าไปลบล้างจะหมดว่าไม่มีเนี่ยสุดท้ายก็เป็นโมฆะบุรุษโมฆะภิกษุไปอย่างนั้นเต็มบ้านเต็มเมืองเวลานี้เห็นไหมดูเอาทั้งท่านทั้งเอามันเหมือนกันหมดนั่นแหละพอลงกิเลสมีในหัวใจแล้วเมื่อมีภาคปฏิบัติแล้วจะรู้กันเป็นลำดับลำดาไปนั่นแหละไม่สงสัย ให้พากันตั้งใจปฏิบัตินะผมนี่เป็นห่วงเป็นเพื่อนว่าการเทศนาว่าการต่อหมู่ต่อเพื่อนไม่ว่าสถานที่ใดก็ตามผมไม่ได้สงสัย ไม่ว่าจะเทศแบบไหนขั้นใดภูมิใดถอดออกมาจากหัวใจมาเทศนะไม่ได้ไปหาเอาคัมภีร์สาธุไม่ได้ประมาทคัมภีร์นะแต่คัมภีร์ในนี่มันประจักษ์แจ้งแล้วท่านสอนอยู่คัมภีร์นอกก็สอนเข้ามาหาคัมภีร์ในนี่มันแล้วมันก็เป็นขึ้นในคัมภีร์ในแล้วไปถามที่ไหนอีกเนี่ยการสอนถอดออกมาจากหัวใจมาสอน สอนด้วยตำรับตำราเป็นอันหนึ่งนะผิดกันมากนะสอนเอามาจากตำรับตำราเอามาจากความจำเจ้าของเองก็สงสัยการสอนผู้อื่นก็สงสัยหาความแน่ใจไม่ได้ทีนี้ผู้ฟังจะเอาผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยมาจากไหนทีนี้เมื่อเรารู้เราเห็นภายในจิตใจของเรานี่ถอดออกมานี้ด้วยความเต็มรู้จริงเห็นจริงทุกอย่างไม่ว่าธรรมะขั้นใดภูมิใดถอดออกมาจากหัวใจเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่สงสัยผู้ฟังก็ได้รับประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นสินี่แหละพระพุทธเจ้าสอนโลกท่านเอาถอดออกหัวใจ เอาธรรมออกมาจากหัวใจท่านจริงๆมาสอนโลกพระอรหันต์ท่านถอดเอาธรรมมาจากหัวใจจริงมาสอนโลกพวกเราถอดออกมาจากความจำตามตำรับตำรามาสอนเอาเจ้าของก็งมรูปคำที่สอนคนอื่นก็รู้คำไปตามกันหมดเลยหาหลักหาเกณฑ์มาได้นั่นงูปลาไปอย่างนั้นนะนี่หลักความจริงของธรรมที่เกิดขึ้นศาสนาแท้ๆอยู่ที่หัวใจความจริงทั้งหมดอยู่ที่หัวใจเมื่อรู้ตรงนี้รอบโลกธาตุแล้วสงสัยอะไรในโลกอันนี้ไม่สงสัยประจักษ์นี่ศาสนาของพระเจ้าคือตลาดแห่งพระนิพพานสดๆร้อนๆนะอากาลิโกฟังสิธรรมพระเจ้ามีการสถานที่เวลาที่ไหนอยู่กับผู้ปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติแล้วแม้จะเกาะชาจีวรพระเจ้าดูก็เป็นโมฆะอยู่นั่นแหละถ้าปฏิบัติแล้วพระเจ้าปณิพพานไปไหนก็ตามสวากาธรรมตรัสไว้ชอบแล้วนั่น
นั่นแหละคือทางเดินนั่นแหละคือแบบแผนผังที่ถูกต้องทุกอย่างให้นำมาปฏิบัติในจุดนี้ให้ดีแล้วเราจะเป็นผู้ทรงมรรคทรงผลขึ้นในตัวของเราประหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าตลอดเวลานะถ้าเดินไปตามร่องรอยที่ทรงแสดงแล้วเหมือนกับจับชายจีวรพระพุทธเจ้าไปตลอดนะถ้าปล่อยการปฏิบัติให้เผยไปตามหลักสวดคาถธรรมนี้แล้วอยู่ประทับอยู่กับพระพุทธเจ้าก็ไม่มีความหมายไม่เกิดประโยชน์อะไรโมฆะบุรุษโมฆะภิกษุนั้นให้พากันตั้งใจปฏิบัตินะเอาจริงเอาจังนะนี่ผมก็จวนตายมาแล้วเพราะงั้นธรรมะที่สอนโลกคราวนี้รู้สึกอย่างมันจะเป็นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเป็นดวงชะตาวาสนาของโลกก็อาจเป็นได้หรือเป็นอะไรกับเราไม่ก็เป็นได้เรื่องความเมตตาสำคัญมากที่เราจะให้ไหวตัวออกมาเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลายแต่ก่อนเราไม่เคยคิดว่าธรรมประเภทเหล่านี้ที่เราจะนำมาแสดงให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายเราได้ทราบนะมันก็ออกมาด้วยความบันดาลอย่างที่เห็นนี่แหละออกมาเมื่อออกสนามแล้วมันขึ้นเวทีแล้วมันต้องต่อยสิจะอยู่เฉยๆไม่ต่อยมีความสามารถขนาดไหนมันก็ไม่ต่อยอยู่ในภายในนั้นนี่ความรู้นี่เต็มหัวใจมาแล้วก็เคยได้พูดในหมู่เพื่อนฟังแล้วนี่นะว่า ยกกันทั้งถึงวันสถานที่เดือนปีนู้นนะไม่ใช่ธรรมดาเคลื่อนคาดที่ไหนมาฟาดตั้งแต่วันที่15 พฤษภาคม 2493บนหลังวัดดอยธรรมเจดีย์เวลา 5 ทุ่มนั่นเป็นเวลาเผาศพกิเลสประหนึ่งว่าโลกธาตุสะเทือนสะท้านไปหมดเลยนะเป็นในหัวใจนี่แหละแต่ประหนึ่งว่าหัวใจนี้กับกิเลสพรากจากกันนี้ประหนึ่งว่าโลกธาตุสะเทือนไปหมดนั่นน่ะธรรมดามันก็อยู่อย่างนี้แล้วต้นไม้ภูเขาก็อยู่ธรรมธาตุแต่ระหว่างจิตกับกิเลสกับธรรมฟัดกันขาดสะบั้นจากกันนี่แหละเวลา กิเลสขาดสะบั้นหงายลงไปได้เผาสุกกิเลสนี้เมื่อประหนึ่งว่าโลกธาตุนี้หวั่นไปหมดจริงๆนะจนเกิดความอัศจรรย์โอ้โหน้ำตาร่วงพรากลงทันทีเลยนะโอ้โหหาธรรมหาที่ไหนทำอยู่ที่ไหนนั่นนะอุทานขึ้นมานะเราก็ว่าเราหาธรรมแบกกดสะพายบาตรขึ้นเขาลูกนั่นลูกนี้เราก็ว่าเราหาธรรมทำอยู่ที่ไหนคือเวลามันรู้แล้วมันทำอยู่ที่นี่ที่เราดำเนินนั้นก็ถูกเป็นระยะไปที่เรามาเอาอย่างจังๆว่าทำอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่นี่เห็นแล้วที่นี่อ๋อเราก็มีวาสนา อยู่บ้างพอประมาณนะเราไม่เคยคิดเคยคาดว่าเราจะรู้ได้เห็นแม้นิพพานเราก็เคยคาดว่าเห็นจะเป็นอย่างนั้นนี่ทีนี้เป็นยังไงไม่ได้เรื่องนิพพานกับธรรมชาติอันนี้เข้ากันได้ยังไงหรือไม่นั่นหายสงสัยทันทีธรรมชาติที่เป็นอยู่หัวใจของเรานี่กับคำว่านิพพานนั้นรู้สึกว่าหยาบมากนะธรรมชาตินี้คาดมาได้เลยแต่ก็ต้องเอาชื่อนั้นเอามาใส่หรือมหาวิมุตติมหานิพพานเลยเป็นเรื่องหยาบไปหมดเลยนะถ้าว่าธรรมธาตุมันเข้ากันได้สนิทนะนี่มันประจักษ์ในหัวใจเพราะว่าธรรมธาตุเท่านั้นเข้ากันได้สนิทหมดบรรดาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์สาวกอรหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์พอถึงขั้นนี้แล้วปั๊บนี่เป็นธรรมธาตุด้วยกันหมดแต่ก็ต้องเอาใช้ชื่อเพราะโลกนี้มีสมมติก็ต้องชื่อว่านิพพานหรือมหาวิมุตติมหานิพพาน แต่ข้าว่าธรรมธาตุไม่ค่อยมีใครพูดเราถอดออกมาพูดโดยไม่สงสัยอ๋อนี่ธรรมธาตุแล้ว เป็นอย่างนี้ฮั่นนี่แหละผลของการปฏิบัติตั้งแต่วันนั้นมาแล้วผมไม่เคยปรากฏว่ากิเลสตัวใดเท่าเม็ดหินเม็ดทรายที่จะมาแทรกให้เกิดความสงสัยว่ากิเลสเรานึกว่าเผาศพมาแล้วตั้งแต่วันนั้นมันยังโผล่ให้เราเห็นอยู่นี้ไม่เคยเราก็ไม่เคยสงสัยอีกด้วยเพราะเรื่องสงสัยนี่มันเป็นเรื่องก็มันจะหลุดพ้นยังไงมันสงสัยอยู่นั่นน่ะมันขาดสะบั้นไว้แล้วเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องสมมุติอดีตอนาคตเป็นเรื่องสมมุติธรรมชาตินั้นไม่มีอดีตอนาคตไม่มีสมมุติแล้วจะเอาความเสื่อมของเจริญมาจากไหนเรียกได้คำเดียวว่าธรรมธาตุพอฮั่นประจักษ์ตั้งแต่วันนั้นแล้วจะสงสัยที่ไหนอีกเราไม่เคยปรากฏนี่แหละที่นำมาสอนโลกสอนที่แรกแล้วก็สอนไปเป็นขั้นเป็นตอนธรรมดาเกี่ยวข้องกับหมู่กับเพื่อนก็สอนธรรมดาแต่แล้วไม่ได้บอกออกประกาศเหมือนอย่างที่นำชาติคราวนี้ว่าเราได้รู้ได้เห็นอย่างนี้คราวนี้ได้ออกแล้วนะออกมาให้โลกที่มีหูมีตาอยู่บ้างได้คิดได้อ่านพิจารณาได้เป็นคติเครื่องเตือนใจตนไอ้พวกที่กองทัพกิเลสหูหนาตาทึบนั้นมันก็มีแต่คัดค้านต้านทานอย่าสนใจกับมันคนที่ดียังมีอยู่เราสอนเพื่อคนที่จะเป็นสาระประโยชน์คนที่หมดคุณค่าไร้คุณค่าแล้วเราไม่สนใจปะทะปรมาปล่อยทีเดียวเลยนี่แหละที่เรานำออกมาสอนเนี่ยที่ว่าเปิดเนี่ยบางทีพวกครูบาอาจารย์
ข้างหลายก็มีความวิตกวิจารณ์ว่าเราไม่อยากให้พูดถึงขนาดนั้นไม่พูดยังไงว่างั้นเลยนะเราขึ้นทันทีเลยนะจะมาคือว่าพูดเช่นว่าสำเร็จอรหันต์อย่างที่เขียนไว้นั่นแหละแม้จะถึงจะพูดว่าเราเป็นคือพระอรหันต์องค์หนึ่งนี้จะผิดไปไหนอย่างนี้นะแล้วเหมือนกับเป็นความเสนียดจันไรขอบกิเลสนั่นสิทำนั่นจะเป็นอะไรเขาท่านเป็นอย่างนั้นเนี่ยกิเลสมันตรงข้าศึกของธรรมต่างหากไม่ให้พูดอย่างนั้นนั่นเห็นไหมกิเลสมันว่างั้นนี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ผมก็เคยได้ยินว่าไม่อยากให้ผมพูดอย่างนั้นว่าโอ้ยอย่ามาห้ามนะว่ากิเลสมี3 แดนโลกธาตุให้มาว่างั้นเลยเวลานี้หัวใจเราเต็มด้วยธรรมครอบโลกธาตุแล้วจะไม่ให้เราพูดได้ไงพระพุทธเจ้ารู้ได้เห็นได้พูดได้ทำไมเรารู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเราพูดไม่ได้วะว่างี้เลยเอากิเลสตัวไหนที่มาคัดค้านต้านทานให้มาโบกมือหามันเลยเวลานี้ทำแต่หัวใจครอบโลกธาตุแล้วกิเลสตัวไหนเก่งให้มาว่างั้นเลยฟาดมันหงายหมดทั้งโคตรมันลงทะเลนู่นว่านี่เห็นไหมกล้าหาญไหม นี่เราทำถ้าลงได้ขึ้นเต็มหัวใจแล้วกิเลสหมอบทั้งหมดไม่มีตัวไหนจะมากล้าถึงก็กล้าต้านถึงจะต้านทานก็ลมปากของพวกกิเลสต่างหากเราไม่ได้มีอะไรกับนั่นนะเป็นเรื่องของเขาต่างหากเรื่องของเราไม่มีแต่ความเมตตาสงสารพูดให้เขาอกเข้าใจเพื่อเป็นคติเครื่องเตือนใจได้รับผลประโยชน์ตามการแสดงนี้เท่านั้นไอ้เรื่องความอยากโอ้อยากอวดเอาอยากมาจากไหนนั่นก็มีเท่านั้นเอง เนี่ยถึงได้เปิดปีนี้เปิดออกเรื่อยๆนะกว้างขวางเรื่อยนี้ก็ยังไม่ได้นั่นนะเราจึงได้กล้าพูดไว้ว่าการเทศนาว่าการสั่งสอนโลกมานี่ก็เป็นเวลาที่ออกเปิดเผยอย่างนี้เป็นเวลาร่วม2 ปีมาแล้วนะแล้วคนทั้งหลายบรรดาลูกศิษย์ลูกหาอาจจะคิดว่าเราเทศมานานนี้ธรรมะจะอ่อนลงอย่าเข้าใจผิดนะว่างี้เลยไม่ได้แน่นะว่าแล้วแต่เหตุการณ์เข้ามาผ่าน3 เดือนโลกธาตุนี้เอาตัวไหนเก่งเข้ามาธรรมะจะออกรับกันทันทีเลยดีไม่ดีนิวเคลียร์ตอนลงขาดสะบั้นไปเลยเวลานี้นิวเคลียร์ตอนยังไม่ได้หย่อนนะแล้วว่างี้นะแล้วพูดโกงๆงี้นะสะพายไปไหนนิวเคลียร์ตอนมันก็ติดย่ามดึงออกไม่ยอมออกนะว่ามันไม่ควรที่จะออกมันก็ไม่ออกเนี่ยพอถึงขั้นที่จะออกแล้วเอาไว้ไม่อยู่ขาดสะบั้นลงเลยเหมือนเขาทอดแหนั่นเองกลางแหไปที่จะทอดมองไปที่ไหนมันมีแต่ขี้หมูราขี้มาแห้งอย่างมากก็ปลาซิวกับแหผืนหนึ่งนั้นมันคู่ควรกันหรือทอดลงไป1,000กับขี้หมูขี้หมานั้นแล้วเอาแหมาล้างทั้งวันมันเข้ากันได้ไหมคุณค่าของแหราคาเท่าไหร่แล้วขี้หมูขี้หมามันมีราคาอะไรบ้างควรหรือที่จะไปทอดแหกับขี้หมูขี้หมานี่ธรรมะประเภทนี้เพียงตอนก็อย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมันยังไม่ควรที่จะลงไม่ลงซ้ำยังก็ไม่ลงพอถึงการเวลาที่ควรจะลงแล้วไม่ต้องบอกขาดสะบั้นลงไปทันทีเลยนี่มันก็เป็นอย่างนั้นเราไม่ได้อวดเราพูดเต็มหัวอกของเรา เพราะเราจวนจะตายแล้วให้โลกได้เห็นความของจริงของพระพุทธเจ้าศาสนาเป็นของจริงบ้างมีแต่เอามาพูดงูปลากันจำได้เท่าไหร่แล้วก็มาพูดของจริงไม่ปรากฏในหัวใจไม่พูดมันจะมีน้ำหนักที่ตรงไหนสุดท้ายศาสนาก็กลายเป็นคัมภีร์โบราณกลายเป็นเข้าไปอยู่ในตู้ในหีบล็อกกุญแจไว้ออกมาเพ่นพ่านมาได้นะมีแต่กิเลสตีตลาดแหลกหมดเท่านั้นดิเพราะงั้นทำจึงเอาออกมาบ้างที่เมื่อมันปรากฏในหัวใจแล้วทำเป็นของจริงทำไมออกไม่ได้วะจึงออกมาถอดออกมาจากหัวใจเทศสอนโลกนี่แล้วพูดจริงๆเราเรียนเหมือนกันแต่เราไม่ได้ถอดออกมาจากตำราเราถอดออกมาจากหัวใจของเราออกมาเทศสอนเนี่ยเราจึงไม่เคยตัวกระทานไม่ว่าธรรมะขั้นใดภูมิใดที่เชื่อว่าจะไปติดโลกที่สงสารนี่ใครจะมาถามปัญหาอะไรติดนี้เราไม่เคยคิดถึงที่เขาจะเราจะติดเขาเพราะเราไม่เคยรู้ก็เห็นสิ่งที่เขาเคยผ่านมาเขามาถามเราก็ไม่ได้ติดเราเนี่ยเมื่อเราไม่ติดเราสักอย่างเดียวฉะนั้นเราจะติดอะไรในโลกธาตุนี้นั่นมันก็มีเท่านั้นเอง เราจึงได้พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกอย่างนี่เราจวนจะตายแล้วเปิดให้พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายเราทราบว่านี้ทำของจริงพระพุทธเจ้าคงเส้นคงวาหนาอย่าพากันเป็นบ้าว่ามรรคผลนิพพานสิ้นเขตสิ้นสมัยนะข้าส่งไว้นี่เห็นไหมอย่าว่างั้นนะเต็มหัวใจเนี่ยครอบโลกธาตุนู่นน่ะมันครอบมาได้48-49 ปีตั้ง1493จนกระทั่งป่านนี้แต่ทำไม่เคยหิวโหยนี่นะมีก็เหมือนไม่มีแล้วแต่เหตุการณ์ที่จะมาสัมผัสพอจะเป็นประโยชน์แก่ผู้มาเกี่ยวข้องก็ออกตามขั้นนำภูมิ แต่นี้มันก็มีความจำเป็นชาติไทยของเราจะล่มจะจมอยู่แล้วทำไงทางด้านวัตถุก็จะล่มจะจมอยู่แล้วทางด้านจิตใจยิ่งแล้วทีนี้เวลาออกมันก็ต้องออกทั้งสองด้านน่ะสิทางด้านวัตถุก็อย่างที่เห็นนี่แหละบิณฑบาตจะบรรดาพี่น้องทั้งหลายมาช่วยซ่อมแซมสิ่งที่มันบกพร่องไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่โตแต่ที่มันจำเป็นจริงๆก็คือว่าด้านจิตใจนี่ล้มเหลวมากนะชาวพุทธของเราจึงได้ฟื้นในทางด้านจิตใจไปที่ไหนเทศทางด้านจิตใจนี่มากต่อมากธรรมะเลยกระจายเป็นประโยชน์แก่โลกมากมายเวลานี้ก
ระเทือนทั่วประเทศไทยก็ว่าได้นะธรรมะประเภทเหล่านี้แต่ยังไม่ถึงแบบนี้เคลียร์นีตอนแล้วก็บอกคงนี้แหละถึงขั้นนี้เคลียร์นีตอนมันจะออกมันเองนะว่ามันไม่ได้เคยบ้ากล้าว่ากลัวใครนะสามเดือนโลกธาตุนี่กลัวอะไรมีแต่ถังขยะกลัวอะไรทำเป็นถังขยะเหรอทำเลิศก็ถังขยะแล้วจะมากลัวถังขยะมากล้าต่อถังขยะอะไรเรื่องโลกของโลกมีกิเลสโลกถังขยะทั้งนั้นนี่นะทำท่านเลิศเลอขนาดไหนสายตาของทำมองดูโลกนี่เหมือนมองดูถังขยะนั่นเองแล้วจะมากลัวถังขยะหาอะไรมากล้าถังขยะหาอะไรทำคำเลิศเลอจริงๆแล้ว นั่นเป็นอย่างนั้นนะพากันตั้งอกตั้งใจนะเวลานี้ศาสนาของเรานี่เราสลดสังเวชที่ได้ยินคำผู้ที่มีเจตนาดีต่อเรานั้นเรามาพูดหาที่ต้องถีเขามาได้เขาเป็นผู้มีเจตนาหวังดีอุปถัมภ์ประทานบำรุงศาสนาแล้วมาพูดนะเราสะเทือนใจเรามากนะเขาพูดถึงเรื่องว่าศาสนาก็คือภิกษุนี่เป็นหัวหน้าให้ความร่มเย็นแก่โลกแก่สงสารเฉพาะอย่างยิ่งแก่ชาวพุทธเรามานมนานพวกชาวพุทธทั้งหลายก็ถือเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่อยู่ใต้ร่มโพลมไทรแห่งพระเจ้าพระสงฆ์เขาว่างั้นนะท่านเวลานี้มานี่ดูพระสงฆ์นี่เลยกลายเป็นภัยต่อชาติต่อศาสนาไปมากแล้วนั่นแล้วสุดท้ายก็ย่นออกมาว่าพระนี่เป็นอันหนึ่งในการทำลายศาสนาว่างั้นฟังสินะมันน่าอายเขาไหมพระนี่เป็นอันตรายอันดับหนึ่งในการทำลายชาติศาสนานั่นทำไมฟังพิจารณาสิทำลายแบบเงียบๆว่างี้นะแบบไม่ต้องมีกระโตกกระตากไม่มีปีมีขุยไม่มีปืนผาหน้าไม้แหละ ไม่มีดังเคี้ยวดังกรอบๆแกรบๆล่ะแต่มันกลืนอยู่ภายในกลืนภายในจมอยู่ภายในเนี่ยโสกโปรกอยู่ภายในว่างั้นนะต่างคนต่างทำลายอยู่ภายในเนี่ยเวลานี้ศาสนา นี่จะจมเพราะพระสงฆ์เป็นผู้ทำเป็นผู้พาให้จมเป็นอันดับหนึ่งเขาว่างี้เราสลดสังเวชนะฟังแล้วพิจารณาที่หมู่เพื่อนว่าไงเขาพูดตำหนิเขาไม่ได้นะพระเรามันเป็นอย่างนั้นทั้งเขาทั้งเราเหมือนกันหมดนั่งอยู่เวลานี้มันก็เหมือนกันจะให้ว่าไง ถ้าจะคิดให้คิดถ้าจะแก้ให้แก้นะต่างคนต่างนั้นอย่าเป็นพระหน้าด้านนักศาสนาทำลายศาสนานะพระเรานี่หัวร้อนๆเป็นเพศที่ร่มเย็นท่านทำไมจึงกลายเป็นอันตรายของชาติบ้านเมืองและศาสนาได้ เนี่ยก็เพราะความเหลวแหลกแหวกแนวของกิเลสมันขยี้ขยำหัวใจพระให้แสดงออกเป็นฟืนไฟต่อชาติศาสนานั่นเองท่านหลายมาพิจารณานะข้อนี้ผมฟังแล้วผมสลดสังเวชนะเขาพูดหาที่ตำหนิเขาไม่ได้นะเขาเป็นผู้เคารพนับถือศาสนาเขาเป็นห่วงเป็นใยเขาก็จะเห็นอยู่ทุกแห่งทุกหนนั่นเองเขาจึงมากล้าพูดได้ยังไงเขาไม่เห็นก็มาพูดได้ยังไง เห็นพระเป็นเพ่นผ่านทำลายศาสนาอยู่ทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้านไม่ว่าบ้านนอกในเมืองมันอดไม่ได้มันก็ต้องคิดที่คนเราอัดอั้นตันใจจะตายก็มาระบายกับครูบาอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือนั่นเขาก็มาเล่าให้ฟังไอ้เราก็ฟังแล้วสะดุดเกิกเลยเทียวนะโธ่ขนาดนี้เลยว่าฮั่นพระการพิจารณานะอย่าให้เป็นอันตรายต่อนั่นแหละศาสนาไม่เคยเป็นอันตรายต่อโลกเราเป็นพระเป็นผู้นำของประชาชนอย่าเป็นอันตรายต่อประชาชนเป็นอันตรายต่อชาติต่อศาสนานะให้เป็นที่ดีมงคลเป็นที่ร่มเย็นไปที่ไหน เมืองไทยแล้วเนี่ยบ้านไหนก็ตามไม่มีวัดมีวานี่เหี่ยวแห้งจิตใจนะไปที่ไหนก็ต้องสร้างวัดสร้างวาขึ้นมาเพื่อมีร่มโพร่มไทรเป็นที่อบอุ่นร่มเย็นนั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้นนะแต่พระกลายเป็นโจรเป็นมารเป็นอันตรายต่อชาติบ้านเมืองซะจริงๆแล้วจะให้เขาพึ่งใครให้เราพิจารณาสิเรื่องเหล่านี้น่าพิจารณาเอามากนะศาสนาจะจมไปด้วยพวกเรานี่มันมีอย่างเหรือว่าพวกเราเป็นผู้นำของการบำเพ็ญศาสนาแล้วกลับมาเป็นผู้นำในการทำลายชาติศาสนาของบ้านของเมืองแล้วเป็นมันน่าฟังไหมพี่นาสิ นี่แหละผมสลดสังเวชเนี่ยนะให้พากันพิจารณาตั้งอกตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัตินะนี่ผมยิ่งแก่ลงทุกวันเป็นห่วงเป็นใยโลกห่วงมากทีเดียวเวลานี้เพราะทำการแสดงธรรมจึงมีหนักมีเบาเพราะความห่วงใยเพราะความเมตตาการแสดงธรรมนี้ก็วันนี้รู้สึกเหนื่อยแล้วเอาละพอ พูดไปพูดมาคอแหบไปเท่าไรดูที่นาฬิกาฮะมันดูไม่ออกนั่นน่ะเท่าไร37ครับผมฮะ2:37ครับผม2:37นี่เทศเป็นเวลาเท่าไหร่ประมาณชั่วโมง10 นาทีใช่ไหม15 นาทีเทศวันนี้มีเร่งหน่อย นี่ก็เทศธรรมะนี่แล้วมันหักเป็นน้ำมันเองมันเร่งหน่อยเหนื่อยมีใครบ้างมาแอบฟังดูตามนั่นน่ะ
เทศและพระฟังล้วนๆให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีพวกนี้มาแอบฟังจนได้ล่ะมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยล่ะเทศสอนพระไม่เหมือนสอนฆราวาสนะถ้าสอนพระมันแกงหม้อจิ๋วนั่นสิวันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นหม้อจิ๋วนะเป็นเพียงแกงหม้อเล็กเท่านั้นแหละไม่ได้ขึ้นหม้อจิ๋วแกงหม้อใหญ่มันสเปะสปาไปทั่วประเทศไทยแล้วเวลานี้พระเนี่ยที่มาอยู่ด้วยกันนี้ให้เป็นเหมือนอวัยวะเดียวกันนะใครจะมาดื้อด้านมาทิฏฐิมานะบวชรู้อดฉลาดขวางหมู่ขวางเพื่อนนะเราเป็นเพศของพระให้อภัยกันง่ายที่สุดคือพระเรายอมรับเหตุผลคือพระเรานะถ้ามีทิฏฐิมานะแล้วนี่คือยักษ์ไม่ใช่พระนะอย่าให้มีในวัดนี้นะมีสอนจนแค่เป็นแทบตายแล้วยังผลจะเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วดูไม่ได้นะก็มอง15 นาทีแล้วใช่วันนี้ถึง15แล้วก็มันเรื่องของเรื่องเท่มีเรื่องนะพระธรรมะลงไปมันก็ยิ่งเรื่องข้อวัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างนะผมไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับผมคือให้ทำงานเหล่านี้เข้ากับทำงานกับผมเองอาจารย์ยูเมพันเตโหหินั่นท่านทั้งหลายกล่าวแล้วขอถือเราเป็นครูเป็นอาจารย์และให้แนะนำตักเตือนสั่งสอนภาระของท่านทั้งหลายที่จะปฏิบัติต่อเราก็มีแล้วในคำขอนิสัยให้ทำหน้าที่อย่างนี้ต่างคนต่างสนใจในข้อวัดปฏิบัติของตนนะนั่นแหละคือทำงานเพื่อเราสมกับอาจารย์ยูเมไม่ไปเกี่ยวกับเราให้เกี่ยวกับงานนี้ที่เราสั่งท่านพอพูดคำนี้แล้วผมก็ระลึกที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านว่าอยู่กับท่านก็คือผมนี่แหละติดแนบตลอดเวลาผมต้องเข้าก่อนขนบริขารออกมาให้หมู่ให้เพื่อนคอยอยู่ข้างนอกผมเข้าข้างในขนออกมาที่นานเข้าท่านคงจะคิดของท่านนั่นแหละพระผู้มีพระอายุพรรษามากแล้วก็ไม่ต้องมาทำข้อวัดปฏิบัติของเราอะไรมากนักก็ได้นะวางเพียงอยู่ห่างคอยอยู่ห่างก็ได้ให้พระเรียนที่มาบวชใหม่ๆไม่รู้ภาษีภาษาหรือมาทำข้อวัดเดี๋ยวมันจะไม่มีนิสัยติดหัวมันแหละท่านวางนี่นะผมไม่ลืมนะพระเราพระผู้มีพรรษาแล้วผู้ใหญ่แล้วก็คอยดูอยู่ข้างนอกนะคอยสังเกตดูอยู่ข้างนอกท่านวางก็ได้ให้พวกนี้เข้าไปทำข้อวัดปฏิบัติเดี๋ยวมันจะไม่มีนิสัยติดหัวมันนะพระท่านว่างั้นนะท่านพูดกงไปมาเพราะแม่ครูอาจารย์เราจากนั้นเราก็ไม่เข้าละแต่แนะหมู่เพื่อนไว้ทุกอย่างเข้าบริขารใครจะเป็นคนเข้าแล้วเป็นคนสั่งคนที่ควรจะเข้าห้องท่านได้แล้วให้เข้าแล้วคนออกมาให้พวกนี้รับไปใครรับบริขารอันไหนแล้วอย่าให้ก้าวไก่กันนะนี่เราสั่งขาดใครเคยเอาบริขารอันไหนให้ออกมาอย่าก้าวไก่กันเราก็คอยดูแลอยู่ข้างนอกตลอดมาบางวันเราก็ขึ้นบางวันเราก็มาอยู่บันไดแต่การปัดกวาดข้างล่างนี้เรามาทำทุกวันบางวันเราก็ขึ้นบางวันเราก็ยืนอยู่บันไดคอยดูพระเนรเอาของลงมานั่นแหละขนาดนั้นนะเราเอาใจใส่หมู่เพื่อนพระเนรแล้วครูบาอาจารย์ติดแนบตลอดถ้าไม่เห็นเราขึ้นไปสัก2 หรือ 3 วันแต่ส่วนมากเราจะไม่เลย3 วันแล้วเราจะขึ้นตอนเช้าฉันออกจากห้องที่2 วันเว้นไปวันที่3จะขึ้นบางทีท่านก็ถามพระเนรนะนั่นเห็นไหมเลยได้ท่านจับตลอดกับผมนี่ท่านจับมากจริงๆเลยเด่นมากทีเดียวกับผมถ้าไม่เห็นเราขึ้นไปท่านหามาไหมเนี่ยแต่ท่านเองก็ถามพระท่านนั้นแล้วท่านไม่เกี่ยวข้องกับเราแล้วท่านพูดอะไรนี่พระเนรจะบอกเราหมดเรื่องเกี่ยวกับเราแล้วพระเนรจะบอกหมดท่านหามาไหมมาอยู่ข้างล่างเงียบไปเลยนะนั่นท่านจับแล้วนั่นเหมือนกับว่าปล่อยไปแล้วเลยไม่สนใจกับข้อวัดปฏิบัติท่านความหมายก็ว่างั้นว่าม้าอยู่ข้างล่างท่านก็หายไปแล้วก็สองวันรู้ส่วนมากไม่ค่อยเลย2 วันละแล้วก็ขึ้นอยู่เรื่อยเวลาท่านออกห้องมาแล้วก็ขึ้นไปรออยู่แล้วดูพระดูเนรนะ
ถ้าไม่ขึ้นแล้วก็อยู่ข้างล่างปัดกวาดอะไรแล้วออกเดินจงกรมนี่ผมปกตินิสัยของผมคือใช้กับท่านตลอดเวลาห่างไม่ได้นะเพราะพระเลยมันเสื่อๆซ่าๆอันนี้อันหนึ่งที่ผมหนักมากคืออย่างของผมนะจนอกผมจะแตกผมทนเอาเพื่อพ่อแม่ครูอาจารย์เพราะฉะนั้นผมยังเลยว่ามาอยู่ที่นี่มันก็เหมือนที่นั่นนะว่าไงผู้ที่อกจะแตกก็มีคอยดูแลพ่อเนี่ยไอ้พวกที่เก่งๆกลางๆไม่มากกีดมากขวางมันก็มีนะในวัดเรานี่นะใครจะมันเป็นอย่างนั้นให้ได้หนีเลยนะอย่าเอาไว้นะเพราะสอนกันเต็มไม่เต็มหน่วยแล้วไม่มีอะไรที่จะสอนอารมณ์อยู่แล้วนะตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติหน้าที่ของตนที่มาอยู่เก่งๆกลางๆได้หรือเอาอำนาจมาจากไหนอำนาจประปาเถื่อนกิเลสตัณหาอย่าเอาเข้ามาขวางวัดนี้นะวัดนี้เป็นวัดชำระกิเลสนะมันขวางอยู่สู้ผู้ใดเอาผู้นั้นให้ชำระตัวเองพยายามฝึกจิตแล้วก็หมู่กับเพื่อนอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ผมก็อย่างผมเล่าให้ฟังเลยผมทนเพื่อพ่อแม่ครูอาจารย์อกผมจะแตกผู้ดูแลพระเนรนะความเรียบร้อยนะทุกอย่างนะมันรับเปลี่ยนแล้วกะผมต้องติดต้องแนบต้องสอดส่องดูแลตลอดเวลาองค์ไหนไม่ดีเอามาจี้เลยนะเอาขนาดนั้นนะเพราะนั้นพระเนรต้องกลัวผมตลอดมาใครมาทะลึ่งผมไม่ได้ผมไม่มีอะไรที่จะให้หมู่เพื่อนมาทะลึ่งผมได้การประพฤติปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างผมเต็มเม็ดเต็มหน่วยของผมอยู่แล้วคอยดูแลตั้งแต่หมู่เพื่อนแล้วเกิดแล้วก็เพราะเวลาเราอยู่นั้นท่านก็รู้สึกอย่างหนึ่งนะเราจะทราบได้เวลาเราไปเนี่ยพระเนรคงจะมาแล้วเกิดโอกาสให้ท่านเห็นนะเวลาอยู่นั่นมันก็มีนะท่านหายไปไหนนะนานนะเรื่อยนะถามเลยนะนี่หลายวันแล้วนะมาหาไปเนี่ยหายเงียบไปแล้วเนี่ยรู้ไหมนะแล้วเราไม่เคยยกตนข่มท่านนะองค์อื่นองค์ไหนท่านไม่เห็นท่านถามหาเลยนะแต่ก็ผมนี่เรียกว่าตลอดเลยพระเนรนั่นมาเล่าผมฟังไม่มีใครมาเล่าท่านตั้งเองท่านไม่พูดเฉยเหมือนท่านไม่พูดถึงผมเลยนะแต่ท่านพูดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยพระเนรฟังหมดกันคือแล้วเรื่องเล่าให้ผมฟังหมดกันคือมันแสดงว่าท่านจับเราอยู่ตลอดเวลาไม่พลาดเลยนะปรากฏว่าพ่อแม่ครูอาจารย์กับผมเนี่ยจับจริงๆเนี่ยเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยไม่ให้ท่านรู้ขนาดนี้ท่านรู้จนได้นั่นแหละนั่นท่านมาจับท่านจะรู้เลยเราก็ใช้ปัญญาเต็มภูมิของเราแต่สุดแล้วก็หน้าผากแตกกันละสู้ท่านไม่ได้ปัญญาของเรา ปัญญาของคนตาบอดกับปัญญาของคนตาดี ปัญญาของท่านเป็นสว่างกระจ่างแจ้งปัญญาของเราปัญญาของคนตาบอดใช้เต็มภูมิก็ถูกหน้าผากแตกอยู่นั้นตลอดมาแล้วท่านจับจนได้นั่นแหละจับเอาจนได้นั่นแหละนะแต่เรื่องกับพระเนรท่านรู้สึกจะเบาใจมากแล้วก็ผมเพราะท่านจะรู้นิสัยว่าพระเนรผิดพระวัดหัววัดผมไปตัดคอรองนะเมื่อขนาดนั้นนะผมนะเอาพระเอาเนรไว้นะผิดพระวัดหัววัดผมต้องหาเรื่องของผมเข้าไปแทรกจนได้ละแล้วก็ไปยอมรับกับท่านก็นิ่งเสียพอเป็นเรื่องของผมเข้าไปแล้วท่านก็นิ่งแล้วพระเนรตรงไหนผิดก็ค่อยผ่านไปเพราะผมเข้าไปตัดคอรองเมื่อมาเกี่ยวโยงกับผมจนได้นั่นแหละเอาหาเรื่องเอาไปจนได้แล้วล่ะเข้าไปคอรองท่านเพราะว่าเป็นเรื่องของผมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับผมผิดพลาดบางอะไรอย่างนั้นท่านก็นิ่งไปเสียนานต่อนานเข้าที่นั่นเห็นไหมท่านจับเวลาจะขึ้นผางเลยนะพระเนรผิดท้ายวัดหัววัดก็มาหาองค์ไหนผิดก็ผิดก็จะมาหาหูหนวกตาบอดมาผิดก็มาหาหนูนี่ทำไมจะโง่นักหนานี่นะนั่นเห็นไหมเวลาท่านจะขึ้นเห็นไหมผิดท้ายวัดหัววัดก็มีแต่มาหาทำไมมาหาองค์นี้จะโง่นักหนานี่วะนั่นขนาดนั้นนะเวลาท่านขึ้นผางเลยนะท่านเก็บไว้นานแล้วเนี่ยอย่างนั้นแหละนั่นท่านก็ทราบว่าผมเอาหมู่เอาเพื่อนด้วยความเมตตาสงสารแต่เวลาออกมาแล้วใครผิดอะไรผมจับบิดเอานะทำไมทำงั้นที่อยู่เลยเนี่ยเวลาอยู่นั่นผมไปตัดคอรองผิดพลาดมาโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับผมก็ยังมีแต่ผมก็หาเงื่อนเอาจนได้นั่นแหละเพื่อจะรักษาหมู่เพื่อนนั่นอย่างนั้นนะนั่นก็จับได้แหละที่ว่าผมเอาใจหมู่ใจเพื่อนเป็นคนเอาหมู่เอาเพื่อนท่านก็รู้ว่าเราเป็นคนรับรองทุกอย่างเพื่อหมู่เพื่อนท่านก็รู้สินานขนาดท่านก็ฟาดเอาเลยหนักๆสิถ้าเน้นผิดท้ายวัดหัววัดหูหนวกตาบอดมาก็มาผิดมาหาคนเดียวมาหาองค์นี้จะโง่ขนาดนั้นเท่าเหรอนอนเวลาท่านออกของเล่นมาอะไรวะเราก็นิ่งสิมอบท่านก็ผ่านไปอย่างนั้นนะ
โอ้เอาจริงๆแล้วก็ผมเนี่ยท่านจับจริงๆเลยแล้วถ้าตอนท่านแก่มากเนี่ยท่านดูอัธยาศัยของท่านไม่อยากให้ผมไปไหนนะผมก็รู้ แต่ท่านก็จะห้ามก็ท่านก็เห็นเจตนาของเราเวลาว่างๆก็ประกาศปรึกษาหารือท่านผมไม่เคยลาท่านไปทีเดียวนะท่านต้องกราบปรึกษาหารือซะก่อนเรื่องกิจการงานอะไรเกี่ยวกับพระกับเนรเกี่ยวกับในวัดในวานี่อะไรถ้าท่านว่ามันมีแล้วก็ถ้าว่าไม่มีก็อยากจะกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ลาไปสร้างไปเที่ยววิเวกสักชั่วระยะถ้าไม่ว่าอะไรนะอัธยาศัยท่านไม่อยากให้ไปนะบางครั้งตกลงกันเรียบร้อยแล้วทุกอย่างแล้วเวลาผมจะไปจริงๆผมก็คลองผ้าขึ้นไปหาท่านเลยฮะไม่ไปไหนถ้าอยู่ด้วยกันนี่นะว่าโอ้สะดุ้งเกิ้กเลยผมนี่ถ้าท่านไม่ขายเงื่อนนะผมก็ไปไม่ได้นะไม่พูดถึงเลยละเพราะตกลงกันเรียบร้อยแล้วถึงวาระแล้วจะขึ้นไปกราบลาท่านไปนมัสการไปเที่ยววิเวกนะฮะท่านมหาไม่ไปไหนจะยืนกันนี่นะว่าเห็นเราคลองผ้าขึ้นมานะท่านรู้เพียงเท่านั้นเราก็เกิกแล้วถ้าว่าท่านไม่ไขเงื่อนให้ผมไม่พูดเลยนะผมจะกลับลงไปเลยนี่ท่านไปเวลาท่านจะไขเงื่อนอยู่ก็ได้กำลังไปก็ได้กำลังอยู่ก็ดีเนี่ยถ้าอยู่ไม่ได้กำลังไปได้กำลังไปก็ดีเนี่ยท่านเทียบเป็นระยะไปอย่างนี้แหละถ้าอยู่ก็ได้กำลังไปก็ได้กำลังคืออยู่ก็ดีเนี่ยอยู่นั่นค่ะถ้าทั้งอยู่ทั้งไปก็ได้กำลังเท่ากันอยู่ก็ดีนะถ้าอยู่ไม่ได้กำลังไปได้กำลังไปก็ดีถ้าไปไม่ได้กำลังอยู่ได้กำลังอยู่ก็ดีท่านเน้นกันอยู่อย่างนั้นนะเมื่อท่านพูดอย่างนั้นแล้วเราก็ฟังแล้วเราก็กราบเรียนท่านพอมีเวลาว่างก็อย่างพื้นภาวนาสักระยะแล้วก็วางไปก็ไม่นานแล้วก็กลับมาหาครูบาอาจารย์นี่แล้วก็วางแล้วจะไปทางไหนล่ะคราวนี้คิดว่าจะไปทางนั้นก็ท่านเที่ยวหมดแล้วแถวนั้นนะท่านเคยเที่ยวมาเท่าไหนพูดที่ไหนท่านรู้ทั้งนั้นดีนะตรงนั้นนะแถวนั้นนะดีนะท่านเสริมแล้วนะไม่ไปกี่องค์เนี่ยที่ท่านเด็ดมากนะจะไปกี่องค์แล้วจะไปองค์เดียวถ้ามาหาไปองค์เดียวนะใครจะไปยุ่งท่านนะเนี่ยตรงนี้เด็ดมากนะชี้ไปตามนี่แหละที่นั่งฟังด้วยกันถ้ามาไปองค์เดียวนะใครจะไปยุ่งท่านนะว่าจะไปยุ่งอะไรก็ล้มโพล้มใส่อยู่แล้วเราจนไม่ได้สนใจว่าใครจะมาคิดเกี่ยวข้องกับเราเลยนะเพราะเรามุ่งของเราล้วนๆนี่จะไปยุ่งกับใครถ้ามาไปองค์เดียวนะบางทีท่านก็พูดหยอกเล่นบ้างนะท่านรู้นิสัยอย่างนี้เอาดีนะว่าไปไปเอาดีนะว่าท่านพูดหยอกเล่นก็ท่านรู้แล้วกลับมาท่านทีไรมันอย่างเรียกโครงกระดูกมาที่ไรเป็นอย่างนั้นทุกทีแหละผมมาท่านยังเหลือแต่หนังห่อกระดูกเหมือนคนแก่อายุตั้ง80-90 ปีมันมีเนื้อหนังติดอะไรมามีแต่หนังห่อกระดูกมามันคือฟัดกันเต็มเหนียวแล้วออกจากท่านไปแล้วเอาเลยนะไม่ได้ถอยนะอย่างนั้นเด็ดขนาดนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงมากล้าพูดได้ทุกอย่างเลยสิมาเห็นหมู่เพื่อนนี่อย่างกล้ามันดูไม่ได้นะแต่ทนเอารับหูรับตาดูไปเช่นอย่างเนี้ยผมดูนะผมไปนี่แล้วไปอย่างนี้แหละไปเห็นพระนั่นเอาแปรงสีฟันแล้วก็มาเอาใส่นี่ฟันไปล้างหน้าแล้วก็มาแปรงถูฟันเรามองลงไปโอ้โหสลดสังเวชนะแปรงถูฟันมาถูอยู่นั่นก็เป็นชั่วโมงไม่ทราบว่ามีสติหรือไม่มีก็ไม่รู้นั่นเนี่ยทำแบบเรียกว่าขึ้นเขียงตลอดเวลามันมองดูมันเห็นมันขวางตายพระสมัยปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้เองไม่ทราบว่ามีสติหรือไม่มีสติแปรงถูฟันมาทำแบบโลกเขานะแปรงมาถูฟันมาใส่ยาสีฟันก็มาถูอยู่นั่นแล้วล้างหน้าล้างตาอยู่นั่นอย่างไม่มองหน้ามองหลังนะไม่คิดไม่อ่านอะไรเลยแบบหมูขึ้นเขียงว่ามองลงไปนี่โอ้โหสลดสังเวชนะผมนะโอ้ทำความเพียรแบบนี้ว่ะนั่นเรานี่มันไม่เคยนะบังล้างหน้ากับปึ้งบังล้างสติจับตลอดเวลาอย่างนั้นที่ผมยังว่าผมทุกข์มากที่สุดตรงนรกทั้งเป็นว่ะขนาดนั้นมันถึงผ่านถึง9 ปีถึงผ่านได้ฟังที่นะเอาเป็นเอาตายหนักที่สุดเนี่ยในย่านนี้ผมไม่ได้มีเบานะเรื่องความภาคเพียรเนี่ยเพราะฉะนั้นผมมองเห็นหมู่เพื่อนผมยังดูไม่ได้นะผม
ผมหลับตาดูเอานะทุกวันนี้นะคือมันเข้ากันไม่ได้เลยว่างั้นนะอย่างล้างหน้าเนี่ยโอ้ยล้างตรงนั้นอ่ะกี่ชั่วโมงก็ไม่ได้สนใจกับอะไรเหมือนหมูตัวหนึ่งถูฟันนี่ก็เอาดูโอ้ยสลดใจนะผมนะอ๋อพระสมัยปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้กรรมฐานเราแท้ๆนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องพระนอกจากกรรมฐานเราไปนะดูกรรมฐานเราเนี่ยมันสลดสังเวชแต่ดูอื่นมันจะไม่ทราบให้ดูหาอะไรมันเสียสายตาไม่ดูกรรมฐานเราดูต้องดูถ้าในวงเดียวกันแล้วดูนะพิจารณาแล้วนอกจากนั้นแล้วผมไม่สนใจแล้วเพราะไม่เอาราคาไหนมาให้เราสนใจว่านี่เลยนะมันเลยเถิดไปทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่อะไรจะให้ดูอะไรถ้าเป็นพระเป็นเนรเราดูนี่แหละที่มาเก่งๆกั้งไม่ได้นะในวันนี้นะไปเห็นไล่ออกทันทีเลยนะว่าเราอกจะแตกพอแล้วนะก็อยู่เฉยๆก็ดีแล้วยิ่งมาทะเลาะกันแล้วเด็ดขาดเลยเชียวนะเพราะได้สอนมาพอแล้วเรื่องทิฏฐิมานะเรื่องกิเลสตัณหาเรื่องมูดเรื่องคูดยาเอามาโปะทำนะว่างั้นเลยเด็ดขาดอันนี้ไม่มีอารมณ์เลยนะขนาดนั้นละกระเทือนใจถึงขนาดนั้นนะยาให้มีเป็นขาดในวันนี้นะนักไม่พระไม่เป็นผู้ตั้งใจเสียสละเป็นผู้ตั้งใจชำระกิเลสจะชำระอะไรเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดหยาบๆออกมาแสดงตอนตลาดตะเลมีอย่างเหลือนี่แหละอยากให้เห็นนะเห็นไม่ได้เด็ดขาดเราทนพอแล้วกับหมู่กับเพื่อนที่มาอยู่ด้วยนี่นะการเทศนาว่าการแล้วก็หมดไส้หมดพุงทุกอย่างผมพูดจริงๆว่าผมไม่ได้โศกทานกับสิ่งใดใน3 ใดโลกธาตุนี่ว่าขนาดนั้นนะจะให้กลัวสิ่งนั้นจะให้กล้าสิ่งนี้ผมไม่มีพูดให้มันเต็มยศมันเหนือซะทุกอย่างแล้วจิตคำว่าจิตธรรมชาติอันนี้เราจึงได้ยกข้อเปรียบเทียบมาที่เรื่องของกิเลสนะความสะอาดของกิเลสเรายกมาอย่างนี้เลยนะความสะอาดของกิเลสนี่โอ้ยตกแต่งประดับประดาขัดถูยุ่งไปตลอดเวลาอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ไม่ดีถูจนขึ้นเงาที่นอนหมอนมุ้งตกแต่งวงเฟ้อเพื่อร่างกายอย่างเดียวนะเพื่อความสะดวกการอยู่การกินการใช้การสอยของร่างกายอย่างเดียวเนี่ยปนเปื้อนจริงๆนะโอ้ยเอาใจใส่จริงๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงเรื่องความสะอาดนี่เอาไว้ใครอะไรมาแตะไม่ได้นะร่างกายเนี่ยมันจะสกปรกเห็นไหมกิเลสมันสงวนตัวมันจะสกปรกให้ขัดถูและทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นเงาพับนั่นแหละกิเลสพอใจนี่แหละความสะอาดของกิเลสในสายตาของธรรมนี่ว่าสกปรกสุดยอดคือกิเลสนั่นเห็นไหมเอามาเทียบกันสิทำขนาดไหนจึงได้มาตำหนิที่กิเลสที่ว่ามันสะอาดสุดยอดที่มันทำกับสัตว์โลกเนี่ยให้สัตว์โลกเป็นบ้ากับมันไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยคือความสกปรกสุดยอดของกิเลสนั่นใครมาเห็นแล้วใครมาพูดอย่างนี้วะนี่มันเห็นนี่จะว่าไงเอามาพูดไม่ได้หรือก็มันเห็นอยู่นี่แหละเรื่องกิเลสหลอกสัตว์โลกมันอย่างไม่ลืมหูลืมตานะพากันปลนปื้อร่างกายนี่พลิกพิลั่นนะเวลานี้นะโอ้ยไม่ได้มองดูหัวใจนะหัวใจที่เป็นสาระสำคัญถูกปิดถูกกบไว้โดยกิเลสถูกบีบบังคับไว้โดยกิเลสทั้งนั้นไม่ให้ออกมาแสดงตัวได้นะเรื่องของกิเลสนี่เพ่นพ่านเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ที่เราสลดสังเวชนะมันเห็นอยู่ชัดๆประจักษ์อยู่ของหัวใจเนี่ยมันไม่มีอะไรปิดว่างั้นเลยเวลามันเปิดแล้วมันจ้าไปขนาดนั้นล่ะนอกจากไม่พูดเฉยๆก็มันไม่ใช่ของหิวนี่พูดหาอะไรมีเหมือนไม่มีทำเป็นอย่างนั้นนะทำพอดีตลอดเวลาไม่มีกฎมีดันมีผลักมีใสนะคนสมควรที่จะออกมากน้อยก็ออกถ้าไม่สมควรออกแล้วดึงออกก็ไม่ออกหั่นเรียกว่าธรรมความพอดีอยู่ในธรรมในเรื่องของโลกเวลานี้มันโสกปรกขนาดนั้นนะไปที่ไหนกิเลสเทศย้ำในเรื่องจิตใจขนาดนั้นแหละดูเอาพระเนรเราเดี๋ยวนี้กำลังตีเข้ามาในวัดป่าบ้านตาดนี่นะทางนอกก็หมดแล้วแหละไม่มีอะไรเหลือแล้วแหละเรื่องกิเลสตีตลาดเข้าห้องน้ำห้องส้วมนี่ต้องได้เหยาะได้หยองไปนะไปไม่ระวังไม่ได้นะหัวแตกมันขัดมันสีมันความสะอาดทุกสิ่งยังมีเครื่องประกอบไว้ในห้องน้ำห้องส้วมนี่เต็มไปหมดนะโอ้ยน่าสลดสังเวชจริงมีแต่กางปลือร่างกายเท่านั้นนะไม่ได้สนใจกับหัวใจนี่เลยนะเครื่องอะไรในห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยไปดูที่มีกี่เครื่องอยู่นั่นนะเครื่องตกแต่งการเครื่องอาบน้ำนี่มีกี่เครื่องอยู่นั่นเอาแบบไหนเรื่องทำอะไรที่ไปทำความสะอาดในส้วมในถานี่โอ้ยเกลื่อนไปหมดนะเต็มไปหมดไปดูแล้วดูไม่ได้นะแล้วห้องน้ำนี่ก็ก้าวเข้าไปนี่ไม่ระวังไม่ได้หัวแตกนะ
อย่างหลวงปู่ขาวนี่ไปหกล้มที่กรุงเทพก็ไปห้องน้ำอันนี้แหละจนกระทั่งทำรุดทรุดโทรมมาถึงขนาดตายก็เพราะไปหกล้มที่กรุงเทพในห้องน้ำสะอาดของกิเลสนั่นแหละฟาดหัวแตกของสะอาดยังไงพี่นายสินั่นนี่เข้าไปที่ไหนก็เป็นอย่างนั้นนะจนจะเข้าไม่ได้แล้วเข้าห้องน้ำของกิเลสนะอันนี้แหละกิเลสตีตลาดเห็นไหมดูที่ท่านทั้งหลายดูสินี่พูดมาอย่างจ้าเลยนั่นนี่แหละไม่ได้พูดธรรมดานะเอามาพูดเนี่ยมันจ้าในหัวใจพอแล้วอุบายของกิเลสออกแง่ไหนมันเห็นหมดนี่จะว่าไงไม่งั้นฆ่ามันได้หรือมันถึงขนาดนั้นแล้วทำไมมันจะปิดอยู่วะมันขนาดนั้นนะแล้วมาดูในวงวัดวงวางเหล่านี้เดี๋ยวนี้กำลังคืบคลานเข้ามานั่งเข้ามานะแล้วจะมีอะไรเทเข้าไปในอิฐปูนอะไรเข้าไปหาในวัดเราอีกนะขั้นหนาบเอาแล้วนี่เห็นไหมมันตีเข้ามาเรื่องกิเลสนี่มันของง่ายมาเลยไม่รู้มันนะอย่างในวันนี้ถ้าเราเปิดดูสิที่ไหนมันจะรู้หลายยิ่งกว่าวัดป่าบันตาดกิเลสจะมาตีตลาดหมดไม่มีอะไรเหลือเลยแล้วมีแต่ตลาดส่วมฐานของกิเลสทั้งนั้นนี่ได้ดันเอาไว้นะยังพอได้ดูบ้างในเวลานี้ข้างนอกก็ไม่สนใจละมันเกี่ยวกับประชาชนญาติโยมก็ทำแล้วก็ปล่อยไปเสียแต่ภายในนี้เราก็ปล่อยเท่าที่ปล่อยได้เนี่ยก็อารมณ์อกจะแตกเหมือนกันทนเอามันก็ลุกลามเข้ามาอย่างพวกเก้าอี้โซฟานี่โอ้ยถ้าหากว่าเราปล่อยที่วัดเรานี่มีแต่โซฟาเก้าอี้แล้วเครื่องบำรุงบำเรอพระนั่นแหละนะไปที่นั่นกับเก้าอี้ไปที่นี่กับที่นอนหมอนมุ้งอย่างดิบอย่างดีทั้งฟูกทั้งหมอนทั้งอะไรตกแต่งไว้เรียบหมดเพื่อร่างกายแต่หัวใจมันเป็นยังไงนี่สิหัวใจมันยิ่งกว่าส้วมกว่าฐานนะมันไม่ดูนี่นะมันไม่เปิ้นปื้อตั้งแต่ภายนอกอันนี้ก็รู้หลาฟูฟ้าภายนอกภายในมันลกลุงลังเป็นฟืนไฟเผาหัวมันยังไม่ได้ดูนี่ละนี่ที่มันสลดสังเวชเพราะตัวภัยจริงๆมันอยู่หัวใจนี่นะสิ่งนั้นมันเป็นเครื่องประดับร้านของกิเลสหลอกคนโง่ต่างหากนี่นะแต่มันหลอกคนฉลาดไม่ได้เลยเซหลอกทำไม่ได้กิเลสมันอยู่ใต้อำนาจของธรรมเท่านั้นเห็นหมดนี่ว่าไงรู้หลาฟูฟ้าโอ้ยน่าทุเรศนะจนจะดูไม่ได้จริงๆนะผมพูดจริงๆนะนี่เรามาพูดให้หมู่เพื่อนฟังในนี้ผมไม่เคยพูดที่ไหนนะพูดอย่างนี้เห็นกำตายอย่างนั้นจนจะเป็นจะตายก็ดูเอาเฉยไปจะทำไงโลกมันเป็นอย่างนี้โปร่งลงอนิจจังทุกขังอนัตตาไปแล้วไปจ้ะแต่สำหรับพวกเรานี่มันควรจะพิจารณาให้ได้สติสตังเอาพิจารณานะย้ายกิเลสไม่เหยียบคออยู่ตลอดเวลานะมันสลดสังเวชนั่นนี่นะมีแต่กิเลสเหยียบหัวพระเหยียบหัวพระแล้วตกแต่งโน้นตกแต่งนี่ในวัดนี้มายุ่งนะให้ดูหัวใจเจ้าของตลอดเวลาการภาวนาอย่าปล่อยนี่หลักของวัดนี้ที่เคยปฏิบัติมาเราปฏิบัติมาอย่างนี้เดี๋ยวมาบอกความหมู่เพื่อนก็สอนให้ปฏิบัติอย่างนี้นะอย่ามาเล่นด้านให้เห็นนะไม่มีอะไรเลื่อนเลยในโลกนี้มีแต่เรื่องกลมายาของกิเลสทั้งนั้นเลยเหยียบหัวตัดโลกนี่นะอย่าให้มาเหยียบหัวธรรมของผู้ปฏิบัติได้นะเอาหงายมันไปเลยนี่มันเห็นทุกอย่างที่ว่าไงมันจ้ามันมาไม่ไหนมากิเลสว่างั้นที่จะปิดได้นี่นะว่ามันรู้ทันทีเลยรู้แล้วเหมือนไม่รู้นี่ผมกันเหนื่อยตลอดเพราะช่วยโลกกันเองไม่ใช่ธรรมดานะช่วยโลกการเทศนาว่าการไปพร้อมกันเทศนี่พลิกคัมภีร์ไม่ทันเปิดตำราไม่ทันจะว่าไงไปแต่แห่ง20-30กันที่ไปคราวนี้ก็เท่าไหร่18-19กันหรือไงมี20กันเราฟังสินะเทศถึงเมื่อไหร่พลิกตำราไม่ทันถ้าเอาแบบที่เรียนมานั้นไม่ทันเทศสักวัน1-2 วันแล้วก็หมดแล้วต้องไปเปิดคัมภีร์ใหม่ไปดูหนังสือใหม่ดูโครงการใหม่มาเทศใหม่นี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเอาพูดจริงๆทางปริยัติใต้ผมเทศปริยัติผมเทศมาได้แล้วทุกวันเพราะสัญญาที่จะออกไปคัมภีร์นั้นคัมภีร์นี้บทนั้นบาทนี้อย่างแต่ก่อนมันออกไม่ได้แล้วมันไม่ออกแล้วสัญญาหดเข้ามาไม่ใช่อะไรแล้วเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็เหมือนกับเอากระสอบโยนขึ้นรถนั่นแหละมันรู้อยู่ในกระสอบมันแต่มันไม่ออกใช้ว่าที่นั่นเป็นที่นั่นที่ไปที่ไหนหลงที่นั่นนะเดี๋ยวนี้ไปไหนหลงนั่นหลงนี่ไปหมดนะนี่แหละคือสัญญาไม่ออกดีไม่ดีจะไปกุฏิเจ้าของก็ไม่ถูกมันความจำมันไม่มีแล้วรู้เฉยๆมันจะเอาใช้งานได้ยังไงเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะนี่เทศทุกวันนี้ไม่ได้เทศ
ด้วยความจำนั่นนะเทศด้วยความจริงออกอย่างนี้เลยเปิดออกอย่างนี้ล่ะไม่มีอัดมีอั้นว่ามันโกงๆนี่เลยนะมันจวนตายแล้วเปิดให้หมู่เพื่อนฟังนะจ๊ะการเทศการนี่ถ้าหาว่าการสอนโลกนี่นับตั้งเท้ามหาพรหมลงมาว่างั้นเลยไม่มีอัดมีอั้นแล้วเหตุใดเทศสอนถังขยะมนุษย์เหล่านี้จะอัดจะอั้นติดข้องติดคาเทศไปไม่ได้มีอย่างหรือจะว่างั้นนะเทศถังขยะไม่ได้มีอย่างหรือนะอินพรหมเทศมาได้นี่วะเทวบุตรเทวดาได้ทั้งนั้นไม่จนกรอกเนี่ยสูงกว่านี้ขนาดไหนยังเทศได้เทศมนุษย์เรานี่เทศมาได้มีเหรอนั่นเทศเพราะว่ามันเปิดเจ้าแล้วพูดถึงเลยว่าตั้งแต่นี้ผ่านมานี่เอามาถามมาว่างั้นเลยนู่นน่ะขนาดนั้นนะเวลามันกล้าจริงนะก็จิตดวงนี้มันเป็นทำทั้งแท่งทำเป็นธรรมธาตุครอบโลกธาตุมันจนกรอกที่ไหนไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีเขตมีแดนมหาสมุทรยังมีฝั่งมีฝาว่าความสูงความต่ำของมันวัดได้มันลึกขนาดไหนมหาสมุทรทะเลความกว้างความแคบของมันขนาดไหนมันวัดได้นะแต่ธรรมธาตุนี้วัดไม่ได้เลยครอบโลกธาตุไม่มีขอบมีเขตไม่มีหลักมีเกณฑ์ครอบไปหมดเลยเนี่ยจึงว่าวิมุตติละสิเลยสมมุติไปแล้วไม่มีขอบเขตหัวใจมันเป็นอย่างนั้นที่ว่าไงมันเปิดโล่งขนาดนั้นเป็นแต่เพียงว่าไม่พูดเฉยๆเพราะไม่ใช่ของหิวถึงการเวลาที่จะพูดกับพูดนี่มันจวนตายแล้วก็มาเปิดให้หมู่เพื่อนฟังเทศสอนนั้นถอดออกมาจากหัวใจทั้งนั้นมาเทศนี่เราไม่ได้เอามาจากตำรับตำรามาสาธุตำรับตำราเราก็เรียนแต่เวลาจะเทศจริงไม่ทันกับเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้ทันขนาดไหนเอาเลยผางเอาเลยปั๊บนี่ออกเลยพุ่งเลยมันเต็มอยู่ในนี้แล้วเอาอะไรมาจนกรอกว่างี้เลยนะนอกจากไม่พูดการถามเหมือนกันถามภาพรับกันแล้วออกแล้วรับแล้วนอกจากจะสมควรจะพูดหนักเบามากน้อยเพียงไรก็พูดตามนั้นตอบตามนั้นเวลาออกนี่มันจะรับออก 100% เลยเป็นคำตอบออกมา 100% ตอนนั้นถามมาพับขึ้นปุ๊บแล้วนั่นก็มันมีอยู่นี่เต็มหัวใจแล้วอัดอั้นที่ไหนวะถ้ามันไม่ควรตอบก็ไม่ตอบหรือควรผู้ที่ถามนั้นจะควรรับได้ขนาดไหนสมมติว่าออก 100% ออกที่แรก 100% เลยละออกเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยได้ผู้รับมันครอบขนาดไหนรับขนาดไหนก็แบ่งให้จากขนาดนั้นควรจะตอบ 50% ก็ตอบเสียควรจะตอบ 70% ก็ตอบเสียไอ้ 100% ไม่ค่อยมีแล้วส่วนมากมันจะเดียว 20-30% ถ้าต่ำถ้าลงมา 20-30% แล้วไม่ตอบนะเหนื่อยไม่เอาเฉยไปเสียนั่นแบ่งตอบอย่างนั้นถ้าไม่ควรตอบก็นิ่งเสียเฉยทางนี้ขึ้นแล้วนะแต่ให้ตอบให้เกิดประโยชน์เราเล็งอีกทีเพราะปัญหาขึ้นพับต้องพิจารณาไข้ควรผู้รับซะก่อนว่าปัญหานี้จะออกรับขนาดไหนพอดีกันนั่นมันเป็นของมันเองนี่นะไม่ต้องไปหาคุยเขี่ยวคุยค้นที่ไหนมาตอบแล้วพอถามพับขึ้นแล้วฟังให้ชัดต้นนะนี่แหละทำอยู่กับใจเป็นอันเดียวกันแล้วเป็นอย่างนั้นจนตอบยังมุมที่ไหนวะนอกจากไม่ตอบไม่พูดเฉยๆไม่เกิดประโยชน์ก็เฉยๆมันคือถ้ามันพอมาถามแล้วผมต้องมาสร้างเรื่องทางก็ขู่ก็บ้างนะเป็นอย่างนั้นดูโลกมันจะดูไม่ได้นะมาเทียบกันสิความสะอาดของกิเลสกับความสะอาดของธรรมที่พูดจริงความสะอาดของกิเลสคือความสกปรกสุดยอดในสายตาของธรรมนู่นฟังสิแล้วธรรมจะสะอาดขนาดไหนเอามาพิจารณาสิถึงจะมาตำหนิกิเลสที่ว่ามันสะอาดสุดยอดแล้วกลายเป็นความสกปรกสุดยอดในสายตาของธรรมมาเทียบสิท่านเหนือกันขนาดไหนวะเหนือพูดไม่ได้คาดไม่ได้เลยเอาละพี่ไม่พอแล้วนะวันท่านอาจารย์มั่นมรณภาพผลได้เกิดความสลดสังเวชอย่างเต็มที่จากความรู้สึกว่าเราหมดที่พึ่งทางใจแล้วเพราะเวลานั้นใจของผมยังมีอะไรอยู่และเป็นความรู้ที่ไม่ยอมจะเชื่ออุบายของใครอย่างง่ายๆด้วยเมื่อไม่ชี้ถูกจุดสำคัญที่เรากำลังติดและพิจารณาอยู่อย่างท่านอาจารย์มั่นเคยชี้ได้รับผลจากท่านมาแล้วทั้งเป็นเวลาเร่งความเพียรอย่างเต็มที่ด้วยฉะนั้นเมื่อท่านอาจารย์มั่นมรณภาพแล้วจึงอยู่กับหมู่คณะไม่ติดคิดแต่จะอยู่คนเดียวเท่านั้นจึงพยายามหาอยู่โดยลำพังตนเองและตัดสินใจว่าจะอยู่คนเดียว
จนกว่าปัญหาหัวใจทุกชนิดจะสิ้นสุดลงจากใจโดยสิ้นเชิงจึงจะยอมรับและอยู่กับหมู่เพื่อนเมื่อการมรณภาพของท่านอาจารย์มั่นผ่านไปแล้วไม่นานผมเข้าไปกราบเท้าท่านแล้วนั่งรำพึงรำพันปรงความสลดสังเวชน้ำตาไหลนองอยู่ปลายเท้าท่านเกือบ2 ชั่วโมงพร้อมทั้งพิจารณาธรรมในใจของตนกับโอวาทที่ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาอุตส่าห์สั่งสอนเรามาเป็นเวลา8 ปีที่เรามาอาศัยอยู่กับท่านเวลานานถึงเพียงนี้แม้คู่สามีภรรยาซึ่งเป็นที่รักยิ่งต่อกันและลูกๆผู้เป็นที่รักของพ่อแม่อยู่ด้วยกันก็คงจะมีข้อข้องใจกันอยู่บ้างในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจไม่ลงรอยกันก็ได้ในบางสมัยแต่ท่านอาจารย์มั่นกับเราที่มาพึ่งร่มเงาของท่านเป็นเวลานานถึงเพียงนี้ไม่เคยมีเรื่องใดๆเกิดขึ้นยิ่งอยู่นานก็ยิ่งเป็นที่เคารพรักและเลื่อมใสหาประมาณไม่ได้ท่านก็ได้จากเราและหมู่เพื่อนผู้หวังดีทั้งหลายไปเสียแล้วในวันนี้อนิจจาวัฏสังขาราเรือนร่างของท่านที่นอนสงบนิ่งอยู่ด้วยอาการอันเลื่อมใสและอาลัยยิ่งกว่าชีวิตจิตใจซึ่งสามารถสละแทนได้ด้วยความรักของเรากับเรือนร่างของเราที่นั่งสงบกายแต่ใจหวั่นไหวอยู่ด้วยความหมดหวังและหมดที่พึ่งต่อท่านผู้จะให้ความร่มเย็นต่อไปทั้ง2 เรือนร่างนี้รวมลงในหลักธรรมคืออนิจจาอันเดียวกันต่างก็เดินไปตามหลักธรรมคืออุปัชชิตวานิรุชชันติเกิดแล้วต้องตายจะให้เป็นอื่นไปไม่ได้ส่วนท่านอาจารย์มั่นท่านเดินแยกทางสมมุติทั่วๆไปตามหลักธรรมบทว่าเตสร้างบุปสโมสุขโขท่านตายในชาติที่นอนสงบให้จิตทั้งหลายปรงความสลดสังเวชอยู่ชั่วขณะเท่านั้นต่อไปท่านจะไม่มาเป็นบ่อแห่งน้ำตาเหมือนสมมุติทั่วๆไปอีกแล้วเพราะจิตของท่านที่ขาดจากภพชาติเช่นเดียวกับหินที่หักขาดจากกันคนละชิ้นจะต่อให้ติดกันอย่างสนิทอีกนั้นเป็นไปไม่ได้ผมนั่งรำพึงอยู่ด้วยความหมดหวังและปัญหาทั้งหมดภายในใจที่เคยปลดเปลื้องกับท่านบัดนี้เราจะปลดเปลื้องกับใครและใครจะมารับปลดเปลื้องปัญหาของเราให้สิ้นซากไปได้เหมือนอย่างท่านอาจารย์มั่นไม่มีแล้ว